สวัสดีครับนี่เดี๋ยวเราก็มาคุยเรื่องทั่วๆไปก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวตอบคำถามบางอย่างเพิ่มเติมนะครับพอดีวันนี้ก็ไม่ได้มีคลิปอะไรลงนะเดี๋ยวรอไว้อีกทีหนึ่งค่อยลงนะครับอ่าเป็นไงบ้างเมื่อวานลงคลิปเรื่องที่ผมอ่านคำพิพากษาของศาลไปนะครับผมเข้าใจนะว่ามันเป็นภาษากฎหมายแล้วมันก็อ่านยากจริงๆสำหรับผมเนี่ยมันเป็นภาษาที่ผมไม่ค่อยใช้เนาะเอ่อ จะได้ยินอยู่ที่เดียวก็คือตอนดูพวกซีรีส์ที่มันมีการขึ้นศาลอะไรเงี้ยที่มันเป็นซีรีส์ทนายอะไรพวกเนี้ยอย่างเงี้ยเคยได้ยินคำศัพท์พวกนั้นอยู่บ้างแต่ว่าในชีวิตจริงก็คือไม่เคยใช้เลยคำศัพท์แปลกๆพวกเนี้ยนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากเกินความเข้าใจนะครับมันสามารถอ่านได้ถ้าเกิดว่ามีคนไหนบังเอิญคิดจะตามไปอ่านเรื่องหมายสารนะครับหรือคำพิพากษาของศาลที่ผมอ่านไปเมื่อวานของภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ วิธีอ่านของมันนะมันมันมักจะเอาประโยคที่มีการขยายหลายๆครั้งมาซ้อนกันไว้ในประโยคอันเดียวนะครับทำให้อ่านแล้วมันงงนะครับดังนั้นวิธีอ่านเนี่ยคือเราต้องตีประโยคพวกเนี้ยแบ่งออกเป็นช่วงๆเสียก่อนนะครับคือแต่งอย่างเมื่อวานประโยคแรกของมันเนี่ยก็ยาวหนึ่งย่อหน้าเลยนะครับงั้นเวลาที่เราอ่านเนี่ยเราให้อ่านช่วงแรกของมันแล้วก็ช่วงท้ายมันจะเป็นการต่อกันชัดเจนนะครับไอ้ส่วนในตรงกลางมันเป็นประโยคขยาย ขยายแล้วขยายอีกขยายซ้ำนะครับมันทำให้เราถ้าอ่านแล้วสมาธิไม่ดีหลุดแล้วมันก็ไม่เข้าใจไปเลยทั้งอันนะครับดังนั้นอ่านตรงที่แรกๆนะครับ2-3คำแรกก็2-3คำสุดท้ายมันมักจะต่อกันเป็นแบบนี้นะครับเสมอเลยนะครับเท่าที่ลองอ่านมานะแต่นอกเหนือจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่มันลำบากยากเย็นก็อาจจะมีคำศัพท์บางคนบางอย่างที่คนไทยถ้าไม่ใช่คนที่เรียนกฎหมายอะคงไม่คุ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดคนไทยที่มาอยู่ต่างประเทศนานๆแล้วดูหนังบ่อยๆนะครับดูข่าวดูอะไรเงี้ยก็เคยได้ยินคำศัพท์พวกนั้นบ้างนะครับนี่แหละก็เลยเอามาอ่านให้ฟังดูนะครับแต่ทีนี้ผมก็เห็นเหมือนกันอ่าหมอเจ้าเดิมน่ะคนเดิมเลยนะครับที่ลงเรื่องเนี่ย White Cloth แล้วก็ตอนหลังเปลี่ยนเป็นแท่งย้วยสีขาวแกก็เอาเรื่องนี้ไปลงเหมือนกันนะครับอ่าจะบอกว่าไงดีคือสมัยก่อนน่ะเคยมีเพื่อนแกนะครับหรือว่าคนที่แกรู้จักเนี่ยบอกว่าผมไปว่าแกว่าอ่านงานวิจัยไม่เป็นนะครับอ่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ คือถ้าเป็นเรื่องงานวิจัยคงจะอ่านเป็นแหละ แต่การตีความมันจะเข้าข้างตัวเองหรือเปล่ามันอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเป็นเรื่องของคำพิพากษาเนี่ยแล้วแกไปเอามาจากข่าวอีกแหล่งหนึ่งซึ่งมันแชร์กันใน LINE นะแชร์กันใน LINE เยอะเลยนะครับแล้วก็คงจะไปฟังจากแหล่งข่าวดีมาเพราะผมดูแล้วคนที่เขียนข้อมูลใน LINE ที่เขาให้เครดิตกันมาเนี่ยอยู่ที่หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งนะครับแล้วในกลุ่มฉบับเนี้ย หลายคนทีเดียวนะครับมีปัญหากับวัคซีนแล้วก็ออกมาพูดอะไรไม่ค่อยดีเท่าไรนะน่าจะมาจากพวกเดียวกันนี่แหละทีนี้ในเมื่อเขาไปเอาข่าวมาจากแหล่งนี้เนี่ยด้วยความที่ตัวเองเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไม่ได้ตรวจสอบได้ยังไงนะครับเพราะว่าผมก็เอาคำพิพากษาของศาลมาอ่านให้ทุกคนฟังตรงๆเลยนะตรงๆแล้วมันเจออะไรบ้างอย่างแรกก็คือเจอว่าสิ่งที่เขาแชร์มามันผิดส่วนคนที่อยู่สำนักพิมพ์หรือนักข่าวอันนั้นเนี่ย ที่เขียนข้อมูลให้เครดิตซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเครดิตจริงหรือว่าเครดิตปลอมหรือว่าเป็นIO เป็นคนพิมพ์ออกมาแล้วก็อ้างชื่อเขานะอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับดังนั้นผมก็เลยปิดชื่อนามสกุลเขาไว้หน่อยปิดเปิดไว้แต่ชื่อนามสกุลเนี่ยปิดไว้หน่อยนะครับเพราะผมเชื่อว่าเอ๊ะมันอาจจะใช่เขาก็ได้หรืออาจจะเป็นคนอื่นไปสวมอ้างเนาะดังนั้นเนี่ยข้อแรกคือคนที่เขียนข้อมูลทาง LINE เนี่ยจงใจบิดเบือนคำพิพากษาแบบชัดเจน คือเขียนแล้วก็ต่อเติมความคิดตัวเองแบบจับแพะจนแกะโม้ยหมดลงไปในนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยคือเรื่องพวกนี้มันเถียงกันไม่ได้นะครับก็หมายศาลเขาเขียนมาว่าอย่างนั้นนะใช่ไหมคำพิพากษาศาลเขาเขียนตรงๆแบบนั้นนะครับดังนั้นนี่ก็เถียงกันไม่ได้นะครับส่วนคนที่ไปเอาข้อมูลตรงนี้มาพูดต่อคือไปแปลของคนที่เขาจับแพะชนแกะมาพูดต่อมาโพสต์ต่อเช่นอ่าหมอคนหนึ่งเนี่ยหรือหมอ2-3คนเนี่ยนะครับ ก็แปลว่าท่านไม่ได้ไปอ่านเลยนะข้อแรกคือไม่ได้ไปอ่านเลยข้อที่2คืออ่านไม่ออกนะครับเพราะผมบอกไว้ก่อนภาษาอังกฤษในทางกฎหมายมันยากนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านอ่านไม่ออกเนี่ยผมไม่แปลกใจนะเออถ้าไม่แปลกใจนะแต่อย่างน้อยมันต้องไปอ่านแล้วตีความมาบ้างแหละนะครับอย่างที่3ท่านอ่านออกเก่งอ่านออกแต่มั่วนะครับมั่ว แค่นั้นเลยมันไม่มีไม่กี่อย่างอย่างแรกคือไม่ได้อ่านแล้วไปเอาเขาเชื่อมาตามอย่างงั้นซึ่ง
ถ้าไปถ้าไม่อ่านแล้วเชื่อแล้วเอามาแชร์เนี่ยนะอันนี้ผิดวิสัยของคนที่เป็นมีตำแหน่งสูงๆแล้วเพราะว่าคนที่มีตำแหน่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยหรือเป็นหมอระดับใหญ่ๆเนี่ยจะไม่มีการเอาข้อมูลที่ตัวเองไม่ได้ตรวจสอบก่อนมาลงเด็ดขาดนะครับยิ่งถ้าเกิดตำแหน่งมีตำแหน่งทางวิชาการผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ศาสตราจารย์กิตติคุณศาสตราจารย์พิเศษหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเป็นตำแหน่งพวกเนี้ยนะครับแล้วเอาอะไรมาลงโดยที่ไม่ตรวจสอบข้อมูลให้ดีเนี่ยอันเนี้ยเสียหมาเลยนะครับเสียหมาเลยนะครับตำแหน่งเนี่ยมันไร้ประโยชน์เลยนะครับอันนี้อันดับแรกนะอันที่2ถ้าไปอ่านแล้วอ่านไม่รู้เรื่องนะครับแต่ยังไปเอามาลงอันนี้ก็ผิดอีกทำไมครับเพราะท่านอ่านไม่รู้เรื่องคุณจะต้องไปถามคนที่เขาอ่านรู้เรื่องสิถูกไหมครับไม่งั้นก็เอามาลงทำไมข้อที่3อ่านรู้เรื่องแต่จงใจเอามาลงแล้วเขียนผิดอย่างงั้นไอ้เนี่ยเลวที่สุดเลยนะอันนี้เลวของแท้เลยนะครับคือแบบจงใจแบบสร้างข่าวที่มันผิดๆอย่างเงี้ย แล้ววันนี้ก็มาอีกแล้วพ่อผมก็ส่งมาบอกว่ามาอีกแล้วมีคนส่งมาเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูคร่าวๆนะเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวอาจจะคิดดูก่อนว่าถ้าว่างทำก็อาจจะทำวิดีโอขึ้นมาอีกทีหนึ่งเนี่ยเขาพูดถึงในกรณีที่บอกว่า Pfizer ถูกฟ้องนะครับบอกว่าฉีดวัคซีนแล้วมันติดเพิ่มขึ้นนะครับมีข้อมูลต่างๆเต็มไปหมดนะครับแล้วก็มีการอ้างงานวิจัยอยู่2-3อันนะครับอ่า ซึ่งจริงๆงานวิจัยมันไม่ได้พูดอย่างนั้นเลย แต่เขาแปะมาเพื่อให้คนแบบรู้สึกว่ามันมีที่มาที่ไปเท่านั้นเองนะครับอย่างอันหนึ่งบอกพูดถึงเรื่องของ excess death หรือ excess mortality การตายที่มันมากกว่าที่มันเพิ่มมากกว่าปกติ แต่นั่นเขาไปศึกษาในช่วงที่โควิดระบาดหนักครับปีรู้สึกปี2020ถึง2022เนี่ยศึกษาแค่ตอนนั้นครับเพราะตัวอื่นไม่ได้เก็บผลอ้าวตอนนั้นโควิดระบาดอยู่การตายมันก็ต้องเพิ่มกว่าปกติไม่เห็นจะแปลกอะไรเลยนี่ใช่ไหมจะมาทำเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรนักหนาเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ต่อให้คุณมีการisolation นะครับคือการที่ล็อกดาวน์หรือมาตรการต่างๆทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เป็นมาตรการอะไรที่มันป้องกันการตายได้100%อยู่แล้วเพราะคุณก็เห็นนี่ในช่วงที่โควิดระบาดมันมีพวกที่เพี้ยนๆน่ะใช่ไหมออกไปแล้วก็ไม่ได้ป้องกันตัวเองเลยนะครับสิทธิเสรีภาพเป็นของข้าพเจ้าไม่ต้องใส่หน้ากากจะไปทำอะไรก็ทำคนพวกนี้มันก็ติดกันไม่แปลกนะครับแล้วแน่นอนถ้าติดเยอะมันก็ต้องมีคนตายเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวดังนั้นเนี่ยการที่มี excess death หรือการตายที่เพิ่มขึ้นในช่วงเวลาที่โควิดระบาด ไม่เห็นจะเป็นอะไรที่แปลกใจอะไรเลยถูกไหมครับจะไปโทษว่าเฮ้ยก็มีวัคซีนมียารักษาแล้วทำไมมันถึงเพิ่มเติมมากขึ้นทำไมถึงตายมากขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวมันระบาดนะต่อให้คุณมีมาตรการป้องกันยังไงคนมันก็ตายนะครับเหมือนกับขับรถเนี่ยถ้าเกิดว่าผมให้คนขับรถมันยังไงก็ต้องเกิดอุบัติเหตุต่อให้คุณป้องกันยังไงมันก็เกิดอุบัติเหตุได้ถูกไหมครับมันจะไม่ใช่บอกว่าถ้าผมพูดว่าเฮ้ยโลกเนี้ยไม่ต้องให้คนขับรถเลยมันไม่มีทางเกิดอุบัติเหตุทางถนนแน่นอน100%ถูกไหม แต่ในเมื่อมันมีคนขับรถอะมันก็ต้องเกิดอุบัติเหตุต่อให้คุณป้องกันยังไงมันก็เกิดอุบัติเหตุอยู่ดีนั่นเป็นเรื่องง่ายๆนะครับไม่เห็นจะมีอะไรที่จำเป็นจะต้องแบบลงไปดูรายละเอียดเลยแค่เราคิดพิจารณาง่ายๆเหมือนกับเด็กทั่วไปเนี่ยก็ทราบอยู่แล้วนะครับเนี่ยแล้วก็พูดถึงแล้วก็ไปอ้างอิงแหล่งต่างๆที่มันมีการต่อต้านวัคซีนอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับพวกนี้ก็คือแบบผมมองนะคือไร้สาระคนหนึ่งเนี่ยดันบังเอิญเป็นรุ่นพี่โรงเรียนผมด้วยนะครับ ที่มาสนับสนุนคุณลุงแก่คนเนี้ยนะครับก็เป็นรุ่นพี่โรงเรียนผมแต่บังเอิญก็คือเรื่องเนี้ยคงเห็นไม่ตรงกับแกแหละแต่ผมรู้ว่าแกเป็นคนแรงๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็แรงในทางของแกแล้วกันในช่องผมก็ไม่เห็นด้วยแกนะครับซึ่งช่องนี้ก็เราเรียกอะไรดีมีคนหลายๆทางบอกว่าทำไมผมถึงปกป้องวัคซีนนักหนานะครับผมเป็นอะไรกับวัคซีนหรือไงนะต้องบอกอย่างงี้ครับผมปกป้องข้อมูลที่มันถูกต้องครับ ถ้าท่านจะเอาอะไรมาเถียงเนี่ยก็ต้องเอาข้อมูลที่มันถูกต้องไม่ใช่ข้อมูลถูกต้องเพียงธรรมดานะต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแล้ววิเคราะห์ได้ถูกต้องเช่นกันไม่ใช่วิเคราะห์เข้าข้างตัวเองเหมือนคนที่เขาส่งมาอย่างเงี้ยก็เพราะว่าแบบเนี้ยที่คนที่ต่อต้านวัคซีนเขาจับแพะชนแกะแล้วไปเอางานวิจัยอะไรมาก็ไม่รู้แล้วก็ตีความมั่วๆไปเข้าข้างตัวเองมันถึงโดนด่าอยู่ทุกวันนี้ครับถึงโดนด่าโดนว่าโดนคอรหาต่างๆจนถึงทุกวันเนี้ยนะครับ ใช่ไหมเพราะว่าในวงการวิทยาศาสตร์เราต้องเชื่อข้อมูลที่มันถูกต้องเราดูกันที่ข้อมูลอย่างเงี้ยมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับหรือบางทีพอผมเอางานวิจัยมาอ่านให้ฟังผมสังเกตเลยนะในเรื่องที่ผมอ่านวิจัยเกี่ยวข้องกับวัคซีนโควิดให้ฟังต่างๆเนี่ยสักพักหนึ่งก็จะมีคนเอาเรื่องที่มันไม่เกี่ยวข้องกันเลยมาพูด
เช่นสมมติพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพในการอ่าประสิทธิภาพในการป้องกันการเกิดการรุนแรงของวัคซีนนะว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างงี้สักพักก็จะมีคนมาพูดแต่ทำไมฉีดแล้วมีปัญหาอย่างงั้นแต่ทำไมฉีดอย่างงี้ทำไมเขาถึงบอกว่ามีการฟ้องร้องทำไมเฮ้ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ผมพูดเลยดังนั้นคนที่ต่อต้านวัคซีนเนี่ยเป็นพวกที่แบบแถอะเฉยไฉเปลี่ยนเรื่องบ่อยนะครับคือมันเป็นลักษณะของคนที่แพ้อะเวลาคนแพ้แล้วเนี่ย สู้ทางตรงไม่ได้มันก็จะสู้ทางอ้อมเอาโน่นเอานี่มาหยิบรวมๆกันมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าผมยิ่งด้อยค่าคนพวกนี้เข้าไปใหญ่เลยนะคือเหมือนโอ้ไร้สาระมากเลยนะครับนี่แหละอันนี้ก็เป็นบ่นเล่นๆคร่าวๆนะครับว่าเราเจอบ่อยนะครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับพี่ชนคนแรกเลยสมรสเท่าเทียมผ่านสวแล้วนะครับก็ดีครับอันนี้ผมเห็นด้วยเนาะแต่คงต้องมีรายละเอียดข้างในที่มากกว่านั้นหน่อยนะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยนะ คุณลองคิดดูถ้าเกิดว่าคุณมีคนคนหนึ่งที่เหมือนผู้ชายแบบ100%เปอร์เซ็นต์เลยนะครับเหมือนผู้ชาย100%แล้วคุณจะไปแต่งงานกับเขาอย่างเงี้ยนะครับเขาใช้คำนำหน้าว่านางเอ๊ยนายนะครับแล้วแต่งงานกับคุณแต่คุณไม่รู้ว่าเขาเป็นเพศทางเลือกสมรสเท่าเทียมใช่ไหมก็จดนายกับนางแล้วเกิดอะไรขึ้น คุณอาจจะไปรู้ทีหลังก็ได้เพราะว่าอะไรมีลูกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นการสมรสเท่าเทียมผมมองว่าข้อแรกเลยนะควรต้องมีการเปิดเผยให้คู่สมรสรู้ว่าคนที่ตัวเองแต่งงานด้วยเนี่ยเป็นอีกเพศหนึ่งนะครับนั้นแต่จริงๆแน่นอนว่ามันควรจะเปิดเผยตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วตั้งแต่ตอนคบกันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายนะครับไปชอบผู้หญิงข้ามเพศผู้หญิงไปชอบผู้ชายข้ามเพศอันเนี้ยต้องเปิดเผยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นะครับอันนี้มองว่ามันเป็นเรื่องปกติสมควรจะต้องรู้ไม่ใช่ว่าเราปกปิดไว้นะครับแล้วก็ในทางกฎหมายเวลาจดทะเบียนมันควรต้องบอกอยู่แล้วไม่อย่างนั้นมันไม่ยุติธรรมต่อคู่อีกฝ่ายหนึ่งถูกไหมแล้วก็ทีนี้ในทางการแพทย์นี่ก็วุ่นวายแล้วผมเคยพูดไปแล้วนะครับแล้วจริงๆผมเคยเจอเคสด้วยว่ามันมีทอมนะครับที่ผมเคยตรวจสมัยเป็นแพทย์ใช้ทุน ทอมแบบทอมจ๋าเลยคือคนทุกคนรู้เลยมองเห็นหน้าแบบโอ้โฮนี่ดูเขาเรียกอะไรอะกำยำดูเป็นทอมแมนมากเลยนะงั้นน่ะมาด้วยปวดท้องน้อยสรุปว่าไปเจอว่าเป็นท้องนอกมดลูกอาอีกคนหนึ่งเป็นอุ้งเชิงกรานอักเสบแล้วไอ้2อย่างเนี่ยท้องนอกมดลูกกับอุ้งเชิงกรานอักเสบเนี่ยมันเกิดขึ้นได้กรณีเดียวคือต้องมีเพศสัมพันธ์โดยการสอดใส่แล้วต้องเป็นผู้ถูกสอดใส่เท่านั้นถึงจะเกิดแบบนี้ขึ้นมาได้แล้วคุณลองคิดดูข้อแรกนะ ถ้าคุณไม่รู้ว่าคนคนนั้นเป็นทอมคุณคิดว่าเขาเป็นผู้ชายจริงๆจะมีใครในโลกนี้ไหมที่ไปตรวจหาการตั้งครรภ์ของเขาไม่มีนะครับจะมีใครไหมไปตรวจภายในของเขาก็ไม่มีเช่นกันแล้วทีนี้สมมุติว่าคุณคิดว่าเขาคุณมองออกว่าโอเคคนนี้เป็นทอมแล้วทอมที่แมนมากๆจะมีคนสักคนไหมที่คิดว่าเขาจะท้องหรือจะมีสักคนไหมที่คิดว่าเขาเป็นอุ้งเชิงกรานอักเสบเพราะว่าการมีเพศสัมพันธ์ ไม่มีหรือมีมันก็ไม่กี่คนผมอะโชคดีที่ตอนนั้นไม่รู้คิดยังไงเหมือนกันที่ไปตรวจเขาแล้วก็เจอว่าเป็นแบบนั้นนะครับก็เลยโชคดีผ่านไป2เคสถ้าผมวันนั้นไม่ตรวจเขานะคุณรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นคนคนนั้นน่ะจะตายนะครับท้องน่องมดลูกถ้ามันแตกเสียเลือดตายเลยนะครับแล้วตอนนั้นจริงๆก็แตกแล้วด้วยนะครับต้องรีบผ่าตัดด่วนนะครับอีกคนหนึ่งคือคนที่อุ้งเชิงกรานอักเสบถ้าผมไม่ให้ยาเขาเชื้อโรคมันไปไหนล่ะ ลามจากอุ้งเชิงกรานเข้าช่องท้องเข้าไปกระแสเลือดก็บ๊ายบายลาโลกเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยในทางการแพทย์ผมยังมองว่าต่อให้คุณมีการสมรสเท่าเทียมนะครับแล้วอยากเปลี่ยนชื่อตัวเองไปตามเพศที่ตัวเองต้องการนะครับเช่นเปลี่ยนคำนำหน้าสมมุติเราแปลงเพศเป็นเพศหญิงเราอยากจะได้เป็นนางสาวแต่ตอนที่คุณไปหาหมอเนี่ยคุณต้องบอกหมอนะ เออต้องบอกหมอต้องมีบัตรอะไรสักอย่างอะเพราะว่าปัญหามันจะอยู่อย่างงี้เลยปัญหามีซับซ้อนหลายอย่างอย่างแรกนะเวลาคนพวกเนี้ยไปหาหมอก็อาจจะไม่อยากบอกหมออาไม่คิดว่ามันจำเป็นนะครับต้องบอกหมอเฮ้ยเรามาหาด้วยอาการนี้เราไม่เห็นจำเป็นต้องบอกหมอเลยนี่มันไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับเพศเลยคุณจะรู้ได้ไงว่ามันไม่เกี่ยวล่ะนะครับคุณไม่ใช่หมอที่เรียนมาทางนี้นี่ถูกไหมงั้นถ้าคุณไม่ใช่หมอที่เรียนมาทางนี้ไม่มีทางรู้หรอกครับว่ามันเกี่ยวหรือมันไม่เกี่ยว นะครับไม่มีทางรู้เลยฮอร์โมนที่คุณกินอยู่อาจจะมีส่วนอะไรก็ได้ฮอร์โมนที่คุณฉีดอยู่เพื่อให้เปลี่ยนเพศเป็นอีกเพศหนึ่งอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับโรคที่คุณเป็นอยู่ก็ได้ถ้าคุณไม่บอกหมอเขาจะไปรู้ได้ไงถูกไหมงั้นต้องบอกเสมออันที่2องอันนี้แหละที่วุ่นวายมากคืออะไร
สมมุติคุณเป็นคนข้ามเพศแปลงเพศเรียบร้อยแล้วบังเอิญคุณเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์หรือคุณไปหมดสติที่ไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วตามญาติไม่ได้ตามคนรู้จักไม่ได้แล้วเป็นยังไงเขาพาคุณไปหาหมอที่ห้องฉุกเฉินเออแล้วหมอที่ห้องฉุกเฉินเขาเห็นคุณเป็นยังไงล่ะเขาอาจจะเห็นคุณเป็นผู้ชายนะครับเพราะว่าลักษณะคุณเป็นเหมือนผู้ชายเลยหรือเขาอาจจะเห็นคุณเป็นผู้หญิงเพราะว่าลักษณะของคุณเหมือนผู้หญิงแต่บังเอิญข้างในคุณไม่ใช่ แล้วเขารักษาไปตามเพศสภาพแบบนั้นคุณคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะเอาบัตรประจำตัวประชาชนมาดูเออเขียนว่านายอะไรสักอย่างแต่จริงๆคือจริงๆเป็นนางสาวอยู่ข้างในเป็นนายบัตรประชาชนอีกคนหนึ่งบอกว่าตัวเองเป็นนางสาวแต่จริงๆข้างในเป็นนายอ้าวแล้วรักษาไปโดยที่แบบไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าจะมีข้อถกเถียงอะไรขึ้นมาเรื่องพวกนี้นะผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้ามันเกิดการรักษาผิดพลาดขึ้นมาเพราะเพศสภาพเนี้ยคุณไปโทษหมอที่เขาไม่ถามไม่ได้นะ เพราะบางกรณีมันถามไม่ได้บางกรณีหมอก็ไม่ทันคิดถึงมันไม่มีหมอคนไหนหรอกครับที่จะถามอย่างเงี้ยได้ตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจะต้องการเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อโดยไม่มีข้อกำหนดกฎเกณฑ์ใดๆสักอย่างมันก็จะต้องเจอกรณีแบบเนี้ยที่มีคนมีปัญหาเพราะว่าหมอรักษาไม่ตรงกับเพศสภาพที่เป็นโดยกำเนิดอย่างจริงๆจังๆนะครับก็ต้องระวังตรงนี้ไว้ผมก็หวังว่าผมไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์กรณีอะไรในอนาคตนะครับ ที่มันเกี่ยวข้องกับการที่เราลืมวินิจฉัยเพศสภาพแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวคงจะต้องมีการบ่นแบ่งเป็นทัวร์2ฝ่ายนะครับฝ่ายแรกก็เห็นด้วยกับบอกว่านี่ทำไมหมอถึงไม่เช็กว่าเขาเป็นนายเป็นนางที่แท้จริงอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าอ้าวหมอก็ถูกแล้วนี่เขาเขียนบัตรประชาชนมาอย่างงั้นเนี่ยเขาบอกอย่างงั้นเราก็ต้องเชื่อไปอย่างงั้นใครจะไปซักไซ้ได้เลียงล่ะนะครับบางคนก็บอกหมอตรวจร่างกายก็ต้องรู้แล้ว มันมีหมอกี่คนที่ตรวจร่างกายแล้วแบบรู้ขนาดนั้นคุณตรวจร่างกายเองคุณยังไม่รู้เลยบางทีนะครับบางคนแต่งงานกันไปยังไม่รู้เลยว่าอีกอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเพศตรงข้ามเหมือนเปี๊ยบเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อย่าหวังนะครับว่าหมอเขาจะรู้แล้วถ้าเกิดว่ามีทัวร์แบบนั้นขึ้นมาในอนาคตนะถ้าสมมุติมีเคสอย่างงี้ขึ้นมาจริงๆนะผมได้เตือนคุณแล้วนะครับได้เตือนคุณเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าผมเคยเจอเคสอย่างงี้มาจริงๆด้วยนะครับเราเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับว่ามันมีปัญหา ในแง่นี้ได้ดังนั้นถ้าเราจะทำกฎหมายทำทุกอย่างให้มันเป็นตามทำนองคลองธรรมในทางการแพทย์เราต้องยกเว้นไว้สักหน่อยนะครับมิฉะนั้นอาจจะเกิดปัญหาต่างๆตามมาได้นะครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับวิธีลดอาการตาแห้งแบบยั่งยืนนอกจากหยอดตาตลอดมีไหมครับไม่มีแบบทำครั้งเดียวแล้วหายตลอดชีวิตครับถ้าคุณกะว่าครั้งเดียวแล้วตลอดชีวิตไม่มีปัญหาตาแห้งอีกเลยนี่ไม่มีทางทำได้นะครับส่วนทำยังไงให้ตามันหายแห้งนะผมเคยทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับไปดูในคลิปนั้นเพราะว่าหลายๆคนเอาไปทำแล้วมันก็หายนะครับอืมมันทำได้ด้วยตัวเองไม่ต้องเสียตังค์ด้วยนะครับที่สำคัญทำที่บ้านได้แล้วไม่ได้อันตรายอะไรนะลองไปดูคลิปนั้นดูนะครับฟังเสียงเป็นหวัดนิดหน่อยหรือเปล่าไม่นี่ครับอาจจะหูเราฟังแล้วผิดเพี้ยนนิดหน่อยก็ได้นะครับ มีเส้นเลือดขอดที่ขามันนูนออกมาแล้วคราวนี้อยากวิ่งออกกำลังกายมีผลเส้นเลือดขอดขยายตัวหรือเปล่าไม่มีอาการเจ็บใดๆมันอาจจะขยายตัวได้บ้างครับอืมข่าวที่ลืมผ้าก๊อซพันแผลไว้ในช่องคลอดคนไข้อีกแล้วมันก็มีเรื่อยๆเนาะแล้วพวกนี้มันจะติดเชื้อรุนแรงได้เนาะคือที่ประเทศไทยเนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจว่าการใช้ผ้าอนามัยแบบสอดเข้าช่องคลอดเนี่ยมันเป็นอะไรที่คนไทยใช้กันเยอะแค่ไหนนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมไปดูตามร้านก็มีแต่คนแบบเห็นผ้าอนามัยแบบพกปกติอะนะครับไม่ได้มีแบบแผ่นสอดแต่ที่อเมริกาเนี่ยคนใช้แบบแผ่นสอดอะค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ เยอะเยอะพอสมควรเลย แล้วก็มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้าลืมทิ้งไว้ข้างในไม่ว่าเราจะลืมผ้าก๊อซหรือลืมผ้าอนามัยทิ้งไว้ข้างในนานๆเนี่ยมันอาจจะมีการติดเชื้อชนิดรุนแรงที่เราเรียกว่า Staphylococcus toxic shock syndrome ได้คือเป็นเชื้อโรคตัวหนึ่งชื่อ Staphylococcus นี่แหละนะครับตัวมันกลมๆเล็กๆเนี่ยแต่มันมีพิษนะชื่อไอ้ตัวเนี้ยแหละ Staphylococcus toxic shock syndrome คือคนที่เป็นเนี่ย จะมีไข้สูงผิวแดงเลยนะครับแล้วก็ความดันตกอย่างรวดเร็วเลยนะครับรวดเร็วมากๆวิธีการรักษาเนี่ยต้องรีบเอาไอ้ตัวtampon หรือว่าผ้าอนามัยแบบสอดออกหรือเอาของทุกอย่างออกให้หมดนะครับให้ยาฆ่าเชื้อและยาฆ่าเชื้ออย่างเดียวไม่พอต้องให้ยาไป
ยับยั้งการทำงานของพิษยับยั้งการสร้างพิษด้วยนะครับอืมเช่นพวก Clindamycin เงี้ยยับยั้งการสร้างพิษ Linezolid เงี้ยหรือ IVIG อะไรเงี้ยไปยับยั้งการสร้างพิษถ้าเกิดคุณไม่ให้นะมีโอกาสตายค่อนข้างเยอะนะอืมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ตรวจ ATK 3วันแรกไม่บวกมาวันที่4อาการหมูกไม่ได้กลิ่นเป็นเชื้อรุ่นไหนเราไม่จำเป็นต้องสนใจว่าเชื้อรุ่นไหนครับผมบอกมาตั้งแต่4ปีที่แล้วแล้วว่าเราไม่มีความจำเป็นจะต้องรู้ว่าเราเป็นเชื้ออะไรเพราะว่าการรักษาการป้องกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ให้เดาตอนนี้คงจะเป็น KP2 อะที่เมืองไทยใช่ไหมครับอืม ก็ไม่ต้องทำอะไรปกติเนี่ยเรานับตั้งแต่วันแรกที่เริ่มมีอาการไปทั้งหมด10วันเราก็จะไม่แพร่เชื้อแล้วในระหว่าง5วันแรกเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราต้องใส่หน้ากากให้แบบดีเลยอะช่วง5วันแรกเนี่ยจะแพร่ให้คนอื่นได้ง่ายมากนะครับ5วันหลังก็จะแพร่ได้ลดลงนะครับดังนั้นในช่วงเวลา10วันนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะทำงานอยากจะไปพบปะเจอผู้คนคุณต้องใส่หน้ากากไว้ตลอดเวลาคุณจะถอดไม่ได้นะครับถ้าจะกินข้าวก็ต้องไปแยกไปกินคนเดียวนะครับ เหงื่อออกทั่วตัวเท้ามือเยอะเป็นมาสักเดือนก็ไม่เป็นไรครับปกติเหงื่อออกทั่วตัวมันไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยนะนานๆทีมันจะมีสักโรคหนึ่งเช่นไทรอยด์เป็นพิษอย่างเงี้ยแต่พวกนั้นก็คือมักจะต้องเป็นคนที่มีน้ำหนักลดนะครับขี้ร้อนหิวบ่อยนะครับถ่ายท้องหลายๆครั้งต่อวันอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มือสั่นใจสั่นง่ายพวกนี้ก็จะต้องไปตรวจนะถ้าคนไหนดันมีน้ำหนักลดเยอะๆแล้วมีอาการแบบนี้เนี่ย คุณต้องไปดูด้วยว่าคุณมีมะเร็งอะไรสักอย่างในร่างกายหรือถ้าคนอายุน้อยก็อาจจะเป็นวัณโรคที่มันทำให้เป็นอาการแบบนั้นนะครับถ้าคุณมีแค่เหงื่อออกอย่างเดียวทั่วตัวทั้งแขนและขาทั้งมือโดยไม่มีอาการอะไรอย่างอื่นเลยแม้แต่น้อยเดียวนะครับคุณนอนหลับปกติออกกำลังกายได้กินข้าวได้ไม่มีปัญหาขับถ่ายทุกอย่างปกติหมดเลยอันเนี้ยส่วนใหญ่ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นมันมักจะเกี่ยวข้องกับอาหารที่คุณกินเข้าไปนั่นแหละที่ทำให้มีอาการนะครับตัดผมเหรอใช่แล้วครับ ได้ Vibrant Leather มาแล้วหอมมากเลยดีครับราคา1,000ใช่ไหมที่เมืองไทยน่าจะประมาณนั้นเนาะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะตีตามค่าเงินบาทหรือเปล่านะครับถ้าค่าเงินบาท30 เหรียญที่นี่มันก็อาจจะแพงกว่า1,000นิดหนึ่งเนาะเมื่อไหร่แพทย์จะวินิจฉัยว่าสิ้นสุดการรักษาอืมมันเหมือนกับเราพูดว่าระวังกำลังสิ้นสุดทางเลื่อนยังไงพิกลเนาะคำนี้นะครับ แพทย์จะพิจารณาว่าแบบนั้นก็ต่อเมื่อการรักษามันไม่ได้ช่วยทำให้อะไรดีขึ้นมาเลยครับแล้วแพทย์บางคนก็จะเห็นไม่ตรงกับแพทย์อีกคนหนึ่งก็ได้นะครับที่สำคัญจะเห็นไม่ตรงกับญาติก็ได้เช่นกันนะครับแต่โดยทั่วไปถ้าแพทย์2 คนขึ้นไปวินิจฉัยอย่างเดียวกันว่าการรักษาเนี่ยไม่ได้ช่วยทำให้อะไรดีขึ้นนะครับแพทย์ก็จะสามารถบอกได้เลยว่าเนี่ยสุดแล้วทำอะไรไม่ได้อีกแล้วในการที่ทำให้คนไข้ดีขึ้นถึงแม้ว่าญาติจะแบบขอปาฏิหาริย์ขอโน่นขอนี่ อันนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับทางการแพทย์ที่อเมริกาเนี่ยเราสามารถหยุดการรักษาได้ทันทีถ้ามีแพทย์มากกว่า2 คนขึ้นไปบอกว่ารักษาไปแล้วไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเราสามารถหยุดการช่วยชีวิตคนไข้ได้และเราก็ไม่มีปัญหาด้วยฟ้องก็ไม่ได้ด้วยนะครับนั้นนี่คือเป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจแต่มันก็มีรายละเอียดเยอะแยะนะขึ้นกับโรคที่เรากำลังดูอยู่ว่ามันเป็นอะไรเช่นสมมุติว่าคุณเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายมันแพร่กระจายไปหมดแล้วในขณะนี้ก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงไอ้อย่างเงี้ยรักษาไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับอา ก็อาจจะแปลว่าสุดทางแล้วถ้าสุดทางหมอก็จะเปลี่ยนเป้าหมายจากการที่รักษาให้หายซึ่งมันเป็นไปไม่ได้มาเป็นรักษาเพื่อประคับประคองอาการให้มันทรมานน้อยที่สุดเหมือนกรณีของคุณชูวิทย์นี่แหละถูกไหมคุณชูวิทย์เนี่ยเป็นมะเร็งตับที่มันแพร่กระจายแล้วแล้วก็เท่าที่ดูในข่าวเนี่ยก็บังเอิญเป็นเอ่อเป็นอะไรที่เขาบอกว่าใช้การรักษาแบบประคับประคองนั่นแปลว่าสุดท้ายแล้วนะแต่ตอนนั้นผมจำได้ผมวิเคราะห์มาแกบอกว่าอยู่ได้เท่าไร8 เดือนใช่ไหมครับตอนนั้นน่ะแต่นี่ก็เลย8 เดือนมาแล้วเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับโอเคอยู่ อย่างไรก็ตามระยะสุดท้ายของชีวิตมันอยู่ที่จิตใจเลยนะครับการดูแลจิตใจเนี่ยสำคัญที่สุดถ้าจิตใจของเขาไม่พร้อมหรือยังมีความกลัวความกังวลอะไรสักอย่างอยู่เนี่ยไม่มีความสุขความเจ็บปวดทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาก็จะจากไปด้วยความรู้สึกแบบนั้นนี่แหละนะครับคิดว่าเขาจงใจทุกอย่างแต่จงใจปล่อยข้อมูลให้ประชาชนที่ไม่รู้เรื่องตีความเข้าใจกันมาที่เขาต้องการสร้างความสับสนวุ่นวายได้ดีนักแหละผมก็ว่างั้นเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นแบบนั้น เสียหมอกับเสียหมาอย่างไหนแย่กว่ากัน
ผมว่ามันอาจจะแย่เท่ากันนะคือถ้าผมมีหมาตัวหนึ่งแล้วหมาผมเสียผมก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะหรือถ้าผมมีหมอประจำตัวแล้วหมอผมเสียไปอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะผมจะไปรักษาใครใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดบังเอิญมันเป็นหมอที่ผมไม่ได้อยากจะมีปฏิสัมพันธ์ด้วยแล้วก็เป็นหมอที่แบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเสียเข้าไปผมจะรู้สึกดีใจเนาะส่วนหมาเนี่ยผมก็รู้สึกเสียใจเสมอนะหมาเนี่ยเออเนาะใช่ไหมครับภาษากฎหมายอ่านภาษาไทยยังงงภาษาอังกฤษยิ่งงง นั่นแหละใช้ ChatGPT สรุปง่ายดีนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะแปลความเหมือนที่ผมทำให้คุณแปลดูเป็นอันนั้นต้องอ่านเองแล้วเพราะใช้ ChatGPT ไม่ได้นะคุณอาจจะพอใช้ได้เหมือนกันคือก๊อบไอ้ตรงนั้นไปแล้วให้ ChatGPT มันแปลให้เป็นช่วงๆว่านี่หมายความว่าอะไรนะครับเอ่อแต่มันก็เสียเวลาหน่อยเนาะเสียเวลาหน่อยแล้วสุดท้ายมันก็จะทำให้เราอ่านไม่เป็นนะครับแต่อันเนี้ยมันสำหรับคนที่ผมแบ่งคนเป็น2ระดับนะระดับแรกคือแบบ ไม่ได้อยากไปรู้อะไรมันมากหรอกอยากจะอ่านให้มันเข้าใจเท่านั้นแหละนะครับว่ามันคืออะไรอันเนี้ยใช้ ChatGPT สรุปแปลทั้งอันเลยหรือใช้ Gemini หรือใช้อะไร Claude เอไออะไรก็ได้แล้วแต่ชอบว่าชอบอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะอ่านให้เป็นด้วยตัวเองอยากจะเพิ่มความสามารถอย่างเงี้ยคุณต้องอ่านด้วยตัวเองแหละนะครับและเทคนิคในการอ่านอย่างที่ผมบอกไปภาษากฎหมายในไทยนี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นยังไงแต่ที่อเมริกาเนี่ยมันจะเป็นคำซ้อนคำซ้อนคำไปเรื่อยซ้อนแบบขยายหลายๆรอบอะ โดยปกติถ้าเราเขียนภาษาทั่วไปของภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะมีการขยายแค่อย่างมากก็ครั้ง2ครั้งอะไม่เยอะอะแล้วครั้งหนึ่งก็สั้นๆด้วยแบบเอ่อกระดาษใบนี้สีแดงอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นภาษากฎหมายมันจะบอกว่ากระดาษใบเก่าใบนี้สีแดงเลือดหมูที่มีการเอามาจากหมูที่ย้อมพิเศษอะไรอย่างเงี้ยหมูก็ต้องเป็นหมูยูคาทาน ออกมาจากพระเจ้าส่งมาจากดวงดาวอะไรอย่างเงี้ยมันขยายไปเรื่อยๆจนเกิดงูงงตกลงมันจะพูดอะไรกันแน่ใช่ไหมครับเนี่ยคือภาษากฎหมายในที่เขาอ่านแต่ถ้าเราไปดูข้อแรกกับข้อสุดท้ายมันก็สรุปได้ว่าหมูตัวนี้สีแดงจบเลยแต่ตรงกลางคืออะไรไม่ต้องสนใจมันนะเอาไปอ่านทีหลังนะครับการไม่มั่นใจการไม่ใจสั่นสามารถเป็น panic ได้หรือเปล่าได้ครับเพราะบางคนเวลาเป็น panic มันไม่ได้รู้สึกใจสั่นมันรู้สึกเหมือนจะตายนะครับ เหมือนกับเหมือนกับมีความรู้สึกจะตายจริงๆอะนะถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกว่ามี sense of doom นะครับ sense of doom doom เนี่ย DOOM doom เนี่ยแหละนะครับมันจะเหมือนกับรู้สึกจะตายเลยอะยังไงก็ได้นะเหมือนจะหายใจไม่ออกภาพมันเริ่มพร่าๆมัวๆนะครับเริ่มรู้สึกแขนขาไม่ค่อยมีแรงนะหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นแบบนั้น ผมวินิจฉัยโรค MGRS ย่อมาจากอะไรครับกรุณาเขียนตัวเต็มด้วยครับเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าคุณกำลังหมายถึงอะไรและมีอาการเลือดจางมีธาตุเหล็กเสริมแล้วมีอาการข้างเคียงเยอะควรฉีดทุก6เดือนแค่นั้นหรือดูแลอย่างอื่นนอกจาก follow up กับหมอถ้าเลือดจางของคุณเป็นจากการขาดธาตุเหล็กวิธีในการกินธาตุเหล็กผมเคยสอนคุณไปแล้วนะกิน1เม็ดวันเว้นวันจะดีที่สุดแต่ถ้าเกิดคุณกินอย่างนั้นก็ไม่ได้หรือว่ามันซีดมากจนเกินไปเนี่ยก็จำเป็นจะต้องฉีดเข้าไปเลยนะครับอย่างนั้นจะเร็วที่สุดนะครับ ส่วน MGRS เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันย่อมาจากอะไรนะครับดังนั้นเขียนตัวเต็มมานะครับเพราะคำนี้เนี่ยมันไม่น่าใช่ในทางที่ผมใช้อยู่เรื่อยๆนะครับแว่นอันนี้เป็นแว่นสายตาไหมน่าจะใช่นะครับใส่บ่อยช่วงนั้นก็ใส่บ่อยเหมือนกันนะครับ Magnesium และ Centrum 50สามารถทานต่อเนื่องได้ครับตอนนี้เป็น Extern ถ้าจบ Intern ใช้ทุนแล้วอยากสอบไปเป็นแพทย์ที่อเมริกาต้องเตรียมสอบยังไงบ้าง เออันนี้เนี่ยก่อนอื่นนะครับลองไปเข้ากลุ่มในเฟซบุ๊กมันจะมีนี่แหละแพทย์ไทยใน US อะเป็นกลุ่ม USMLE เลยในนั้นจะมีบทความหลายๆอย่างพูดถึงแง่ของการเตรียมตัวสอบอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานานะครับผมว่าลองไปดูอันนั้นก่อนแล้วมันก็จะมีรุ่นพี่มาแนะแนวในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการจัดตามโรงพยาบาลต่างๆมีรุ่นพี่ที่เขาสอบจบไปแล้วหรือกำลังสอบใหม่ๆเลยเนี่ย มาให้ข้อมูลทั้งหมดอย่างนั้นก็จะละเอียดมากเลยนะครับแต่ถ้าถามผมเอาแบบง่ายๆเลยก็แน่นอนว่ามันควรจะต้องเริ่มอ่านตั้งแต่ตอนนี้นะครับอ่านทั้งหมดเลยนะครับ USMLE คือเริ่มอ่านเร็วยิ่งดีนะครับมันจะได้ทำให้มันผ่านเสียนะครับแล้วระหว่างเนี้ยก็พยายามเพิ่มพลังของพอร์ตโฟลิโอของตัวเองนะครับว่าตัวเองมีอะไรที่พอจะเอามาเป็น
สิ่งที่เขียนพอร์ตได้หรือเปล่านะครับตรงนั้นก็ต้องรีบทำเหมือนกันถ้าเป็นไปได้ก็ต้องลองติดต่อทางอเมริกาดูซิว่ามีที่ไหนที่เราสามารถไปทำงานร่วมด้วยได้ในช่วงนี้เพื่อหาประสบการณ์เพิ่มเติมอันนี้ก็อาจจะพอช่วยได้นะครับแต่ของผมไม่ได้แล้วนะตอนนี้เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับเต็มเรียบร้อยแล้วผมก็รับเพิ่มไม่ได้แล้วนะ นั่งสมาธิมา8วันขาข้างซขาชาข้างซ้ายมากแต่ฝั่งขวาก็ชาเหมือนกัน1สัปดาห์แล้วยังไม่หายแนะนำด้วยต้องทำยังไงทำอะไรไม่ได้ครับต้องรอเวลาอย่างเดียวแล้วก็อย่าไปทำท่าที่มันชาเท่านั้นเองอาการชาเนี่ยมันจะไม่หายได้ง่ายๆนะคือมันเกิดจากการที่เราไปกดทับอะไรอย่างงี้นานๆนะถ้าคุณนั่งสมาธิแบบทั้งวันเลยแน่นอนมันต้องมีปัญหาแน่ๆนะครับต้องรอเวลาเท่านั้นเองนะครับ ทอมควรผ่ามดลูกออกปกติหมอจะตัดให้เลยได้หรือเปล่าเอ่อไม่ไม่ได้อยู่ๆตัดได้นะก็ต้องเหมือนการแปลงเพศจากชายเป็นหญิงคือต้องมีการประเมินพฤติกรรมประเมินจิตใจประเมินทุกอย่างเนี่ยอย่างน้อยก็ปีหนึ่งก่อนหมอเขาจะตัดสินใจผ่าตัดแปลงเพศให้นะครับอืม ทอมเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะคือมันยากกว่าของผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงพอสมควรเพราะว่าหลังจากประเมินจิตใจทุกอย่างเสร็จครบ1ปีคุณตั้งใจจะเป็นทอมแล้วชัวร์ๆแล้วอยากจะแปลงเพศมันไม่ได้มีขั้นตอนเดียวจบนะมันอาจจะมีหลายขั้นตอนนะครับเช่นคุณอาจจะผ่าหน้าอกแล้วก็ผ่ามดลูกพร้อมกันหรือบางทีอาจจะแยกกันก็ได้นะครับมดลูกแล้วก็ผ่าเย็บปิดช่องคลอดนะครับ แต่ทุกคนก็ต้องอยากได้อวัยวะเพศเทียมถูกเปล่าแต่ไอ้การทำอวัยวะเพศเทียมเนี่ยมันไม่ใช่เสร็จในการผ่าครั้งนั้นครั้งเดียวนะครับผมเคยเล่าไปในคลิปไม่นานนี้เองที่ผมพูดถึงเรื่องของการใช้ฮอร์โมนผมก็พูดถึงการผ่าตัดไว้นิดหน่อยด้วยเหมือนกันเพราะว่าการผ่าตัดทุกอย่างอะคุณอาจจะสำเร็จได้ในตอนนั้นผ่าตัดทุกอย่างเตรียมท่อปัสสาวะยืดออกมาอะไรเรียบร้อยแต่อวัยวะเพศคุณจะสามารถสร้างได้เนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อย3-6เดือน แล้วมันก็ต้องปลูกไว้ที่แขนคุณด้วยดังนั้นก็คุณจะมีท่ออยู่ตรงเนี้ยอันหนึ่งนะครับแล้วก็มีการเอาเนื้อมาหุ้มเอาอะไรมาหุ้มอยู่ตรงบริเวณแขนตรงเนี้ยคุณจะต้องถือสรุปง่ายๆเหมือนคุณมีอวัยวะเพศติดแขนไว้อะ3-6เดือนน่ะแล้วคุณก็ต้องอยู่กับมันอย่างเงี้ยแล้วต้องดูแลมันด้วยนะถ้าดูแลไม่ดีมันติดเชื้อก็ใช้ไม่ได้อีกนะครับแล้วพอครบ3-6เดือนโอเคมันดีแล้วมันเจริญเติบโตเต็มที่มันมีเลือดมาเลี้ยงค่อยเอาเนี่ยไปปลูกถ่ายเป็นอวัยวะเพศเทียม ดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แบบรวดเดียวจบนะครับอืมแล้วก็โดยทั่วไปทอมเนี่ยเวลาที่เขาผ่ามดลูกออกเขาจะเอารังไข่ออกไปด้วยเพราะว่ารังไข่เนี่ยมันสร้างฮอร์โมน Estrogen ถูกไหมแล้วทอมเนี่ยเราไม่ต้องการ Estrogen เราต้องการให้มีฮอร์โมนเพศชายดังนั้นเอาฮอร์โมนเพศหญิงออกไปก็ดีแต่หมายความว่าคุณจะต้องใช้ฮอร์โมนเพศชายไปตลอดชีวิตนะครับคนเราเนี่ยมันเหมือนเป็นเรียกอะไรเป็นภาชนะว่างเปล่าอันหนึ่ง ถ้าในเรื่องเพศนะคุณต้องมีฮอร์โมนไม่เพศชายก็เพศหญิงหรืออย่างน้อยก็ต้องมีการผสมผสานกันทั้ง2ฮอร์โมนคุณจะอยู่โดยคุณไม่มีฮอร์โมนสักเพศเดียวเลยเนี่ยมันอยู่ไม่ได้นะครับถ้าสมมุติคุณจะไปเป็นเพศชายคุณก็ต้องมีฮอร์โมนเพศชายอยู่ในนั้นตลอดชาติถ้าร่างกายคุณสร้างไม่ได้คุณก็ต้องเอาเข้าไปเสริมด้วยวิธีอะไรต่างๆนานาเช่นกินเอาแผ่นแปะเจลหรือฉีดสักอย่างหนึ่งอะนะครับแล้วตลอดชีวิตด้วยไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราใช้มานานแล้วเราพอใจแล้วเราเสียงก็เข้มนะครับ กล้ามเนื้อก็มีทุกอย่างเราพอใจขอขอหยุดได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ครับไม่ได้เลยด้วยถ้าหยุดปุ๊บทุกอย่างมันจะแย่หมดเลยเช่นเดียวกับผู้ชายไปเป็นผู้หญิงนะครับถ้าตราบใดก็แล้วแต่ที่คุณยังไม่ได้ตัดอัณฑะออกเนี่ยมันก็จะมีการผลิตฮอร์โมนเพศชายอยู่เรื่อยๆแล้วในขณะที่คุณมีการผลิตฮอร์โมนเพศชายอยู่เรื่อยๆถ้าคุณต้องการเป็นข้ามเพศแบบ100%เต็มคุณต้องไปกดมันไว้แต่ถ้าตัดออกไปแล้วไอ้พวกฮอร์โมนต่างๆยาต่างๆที่ใช้กดฮอร์โมนเพศชายไม่ต้องกินเลยสักตัว ผมยังเคยเห็นแบบมีคนแนะนำตามเพจแบบเฮ้ยตัดอัณฑะไปแล้วทำไมมาขอกินไอ้ตัวนี้ต่อเฮ้ยอันนี้มั่วแล้วนะครับอันนี้คือแบบนี่แหละที่ไปรับความรู้ผิดๆมาบอกเฮ้ยเราตัดอัณฑะไปแล้วจะกิน Androcure ให้มันแบบรู้สึกว่ากล้ามมันลดลงแขนมันดูละมุนขึ้นได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ครับกินไปแล้วเสียผลประโยชน์ได้โทษขึ้นมาแทนนะครับมันต้องระวังพวกนี้นะเวลาที่เราไปฟังความรู้อะไรแปลกๆมานะครับ Video about how to read scientific papers อืไม่น่าจะทำได้นะครับ เพราะว่าดูแล้วมันน่าจะยากอยู่เหมือนกันไม่รู้จะเริ่มยังไงแต่ถ้าคร่าวๆคือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าเรื่องนั้นเขาทำเกี่ยวกับอะไรนะครับอ่านหลักการเหตุผลที่เขาจะทำให้ชัดเจนหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปอ่านวิธีในการทำ methodology ให้เข้าใจเลยว่าเขาทำแบบไหนหลังจากนั้นถึงไปดูผล
ของมันหรือ result ดูผลเสร็จแล้วให้คุณตีความด้วยตัวเองอย่าไปอ่าน discussion อย่าไปอ่านสรุปใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องสนใจสรุปโยนทิ้งไปเลยตีความด้วยตัวเองแล้วจับผิดให้ได้ทุกงานวิจัยเนี่ยไม่ว่าจะดีขนาดไหนมันมีข้อที่มันเป็นข้อผิดพลาดอยู่แล้วไม่มีทางที่จะทำให้มันดี100%ได้ถ้าดี100%นะคิดไว้ก่อนเลยว่างานวิจัยนั้นน่ะมันเมกขึ้นมามันโกหกขึ้นมานะครับมันไม่มีทางที่จะดีทุกอย่างถูกต้องเป๊ะ100%ไม่มีทางนะครับ มันต้องมีอะไรสักอย่างแล้วถ้าเกิดคุณหาอะไรสักอย่างที่เป็นข้อผิดพลาดข้อจำกัดของงานวิจัยไม่ได้นะแปลว่าคุณอ่านไม่รู้เรื่องให้เริ่มอ่านใหม่หาจนได้ถ้าหาให้ได้แล้วให้เจอนะโอเควิธีอ่านงานวิจัยอันหนึ่งเนี่ยคิดไว้ในหัวเสมอเลยว่าคุณทำยังไงก็ได้ให้คุณจับผิดมันให้ได้อะถ้าคุณถ้าคุณจับผิดมันได้นะแปลว่าคุณอ่านรู้เรื่องจับผิดในที่นี้ไม่ใช่แบบจับผิดว่าเอ๊ยสะกดผิดคำอะไรเงี้ยนะแต่ต้องจับผิดที่เนื้อหาแล้วก็ผลของมันว่าเอ๊ะ เขาทำได้ถูกต้องหรือเปล่าวิธีการมันโอเคไหมนะครับและแบบนี้แหละที่ทำให้คุณสามารถอ่านงานวิจัยพวกนี้ได้นะครับอืมจำเป็นเรื่องเพศต้องให้หมอที่รักษาทราบนะครับต้องทราบแบบเสมอเลยด้วยไม่ใช่แบบเฮ้ยต้องมีอาการเท่านี้ถึงจะบอกไม่งั้นมันจะแบบมีเขาเรียกว่าอะไรเงื่อนไขหลายๆอย่างมีอันนี้ถึงบอกมีอันนี้ถึงถามแล้วแบบใครจะไปนั่งจำอะใช่ไหมถ้าบอกทุกครั้งถามทุกครั้งได้จบเรื่องจบราวนะครับ แม่มีเส้นเลือดติดที่ปอดอาการเส้นเลือดติดที่ปอดรักษาให้หายขาดได้หรือไม่แล้วแต่กรณีครับส่วนใหญ่จะไม่ครับยกเว้นว่าเราใส่ stent เข้าไปในนั้นก็ต้องมาดูแลอย่างอื่นซึ่งมันก็ไม่ได้ถือว่าหายขาดอยู่ดีเนาะเพราะมันต้องกินยาบางอย่างไปตลอดชีวิตเหมือนกันเทกแบบหนัง Ghost in a Shell เป็นอันนี้ผมไม่ได้ดู Ghost in a Shell ครับดังนั้นต้องเล่าให้ผมฟังว่ามันคืออะไรนะครับไม่ได้ดู ทอมท้องน้องมดลูกไม่เกี่ยวอะไรกับฮอร์โมนผิดปกติครับท้องน้องมดลูกเนี่ยคือบางทีมันเป็นดวงเลยเป็นดวงนะครับบางคนมันก็จะท้องนอกมดลูกอยู่แล้วนะครับบางคนมีการเกิดอุ้งเชิงกรานอักเสบบ่อยๆอย่างเงี้ยทำให้ตัวท่อนำไข่มันมีความผิดปกติดังนั้นแทนที่ไข่มันผสมเสร็จปุ๊บมันจะเข้ามาในมดลูกได้มันเข้ามาไม่ถึงมดลูกมันก็ท้องอยู่ข้างนอกนั่นแหละครับ ตอนเอาฟันคุดออกเอาออกรอบละกี่ซี่ผมเอาออกรอบละ2ซี่ครับผมจะได้เคี้ยวอีกข้างหนึ่งได้แต่มันมีเพื่อนผมเอาออกทีเดียว4ซี่ไปเลยนะครับก็หน้าบวมเป็นเหมือนโดนผึ้งต่อยหน้านะครับผมออกข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งแล้วหมอที่ผ่าให้ผมเนี่ยเป็นพ่อเพื่อนเก่งมากเลยคือคนอื่นน่ะผ่าแล้วมาบวมใช่ไหมผมผ่าแล้วไม่มีอาการบวมอะไรเลยไม่มีเลยช้ำก็ไม่มีรอยช้ำบางคนอะเห็นเขียวเป็นเขียวเป็นเหลืองอยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมไม่มีอะไรเลยนะ คือปกติแล้วของเคสผมมันไม่ได้แบบเป็นเคสง่ายเหมือนกับบางคนที่บางคนก็จะถามเอ๊ะที่ผมไม่บวมเนี่ยมันง่ายหรือเปล่าหมอเขาผ่าปุ๊บก็เจอก็ดึงออกมาเลยจบเรื่องเปล่าของผมก็ต้องโดนผ่าโดนแงะโดนแบ่งฟันอะไรเงี้ยแบ่งเป็น2ซี่เอาออกมาทีละซีกอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่บวมเออเขาทำไงไม่รู้เหมือนกันนะครับเพิ่ม policy ว่าต้องซักเพศสภาพเหมือนวัดความดันได้หรือเปล่าไม่น่าได้ครับมันต้องมีคนพลาดแน่นอนยิ่งคุณให้หมอเขาทำอะไรเพิ่มขึ้นก็จะมีโอกาสเพิ่มที่โอกาสพลาดเพิ่มมากขึ้นน่ะครับ หมอสู่อยู่ยากในอนาคตก็ไม่แน่เหมือนกันนะทำไมคนเป็นมะเร็งบริจาคหายมะเร็งแล้วห้ามบริจาคเลือดตลอดชีวิตเพราะมีโอกาสที่มะเร็งจะกลับมาครับแล้วเราบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ด้วยแล้วก็คนไหนด้วยนะครับไม่งั้นเราก็ต้องทำสร้างข้อยกเว้นเป็นกรณีไปซึ่งมันเสียเวลามากนะครับแล้วมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้เมื่อไหร่มีข้อยกเว้นเมื่อนั้นมีข้อผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นได้เสมอครับกล้ามเนื้อคนเราจะเริ่มหายไปเมื่ออายุเท่าไรหลังจาก25เป็นต้นไปอะมันจะเริ่มลดลงแล้วแต่บางคนอาจจะให้ได้ถึงกับประมาณสัก30-35ปีนะครับ ดังนั้นคุณจะเริ่มเห็นว่านักมวยที่อายุต่ำกว่าสูงเกิน35มันจะเริ่มแบบRetire แล้วนะครับทำไมเวตหนักมากๆบางคลิปที่ผู้ชายพกเวตเนี่ยพอปล่อยมือแล้วถึงวูบลงบางคนอาเจียนออกกำลังกายหนักๆก็ไม่ได้แปลกใจอะไรครับคืออันนั้นเนี่ยยกน้ำหนักหนักมากๆมันจะมีการกลั้นหายใจและการเบ่งการทำแบบเนี้ยจะเรียกว่าเป็นการทำ Valsalva Maneuver นะครับเบ่งมากๆเนี่ยนะครับมันจะเกิดหัวใจเต้นช้าลงอืม อันเนี้ยหัวใจเต้นช้าลงแล้วก็เลือดไปเลี้ยงสมองได้ลดลงนะครับแล้วเมื่อคุณปล่อยทันทีอะคือตอนที่คุณเกร็งกล้ามเนื้ออยู่เนี่ยมันก็เป็นการบีบเอาเลือดที่อยู่ตามที่ต่างๆกลับมาที่หัวใจแล้วขึ้นไปสมองได้ถูกไหมแต่ถ้าคุณปล่อยทันทีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
โอ้กล้ามเนื้อมันไม่มีอะไรบีบเลยมันคลายหมดทุกอย่างแล้วเลือดมันก็ยังอยู่ข้างนอกไม่มีอะไรตัวไหนเข้ามาที่หัวใจดังนั้นเลือดไปเลี้ยงสมองก็จะลดลงดังนั้นบางคนเนี่ยก็จะเป็นลมไปบางคนก็ชักด้วยนะครับบางคนก็อ้วกอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นถึงบอกว่าเวลาออกกำลังกายแล้วอย่าหยุดทันทีมันจะมีปัญหาได้นะครับคนที่ยกหนักๆก็ต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าคนไหนที่แบบอืดบีบเบ่งอย่างเงี้ยก็จะเป็นได้นะครับ โรคลำไส้ขี้เกียจหมอบอกว่ารักษาสุดท้ายคือต้องตัดลำไส้ออกเป็นก่อนออกกำลังกายกินผักผลไม้เยอะแต่ไม่ถ่ายต้องกินยาถ่ายจำนวนมากขึ้นมีอาการดื้อยาด้วยไม่เป็นไรครับในกรณีแบบนี้เราต้องค่อยๆเพิ่มยาเข้าไปนั่นแหละถูกต้องแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปถึงขั้นเพิ่มยาคุณต้องแน่ใจก่อนว่าคุณปฏิบัติตัวทุกอย่างอย่างดีเช่นคุณกินผักไฟเบอร์เยอะแล้วในแต่ละวันคุณกินน้ำ3ลิตรต่อวันหรือมากกว่านะครับถ้าคุณยังไม่เคยกินหรือไม่เคยนับหรือบอกว่าตัวเองกินน้ำเยอะแล้วแต่ไม่เคยนับ คุณต้องกลับไปนับก่อนนะครับอันนี้คืออันแรกเลยนอกเหนือจากนั้นคือคุณต้องฝึกถ่ายให้มันตรงเวลาที่เดิมนะครับ8โมงเช้าก็8โมงเช้าตลอดเวลานะครับทำยังไงก็ได้ให้ถ่ายที่8โมงเช้านะครับคือคุณกินยาถ่ายเข้าไปคืนก่อนหน้านั้นเพื่อให้ถ่าย8โมงเช้าทำอย่างเงี้ยซ้ำๆๆๆเรื่อยๆยาถ่ายต้องอย่าไปกลัวมันบางคนกลัวว่าจะติดยาถ่ายจะยาถ่ายไม่ได้ผลหรือเปล่าไม่ต้องสนใจครับถ้ามันไม่ถ่ายนั่นแหละอันตรายมากกว่านะ ถ้าจำเป็นจะต้องถ่ายให้ได้8โมงเช้าคุณเพิ่มยาเข้าไปเลยนะครับอย่างบางเคสของผมที่ผมเจอแล้วท้องผูดแล้วเขาให้ยาถ่ายแล้วไม่ออกใช่ไหมผมก็จะบอกว่าทุก2ชั่วโมงผมจะให้คุณกินยาถ่ายจนกว่าคุณจะถ่ายออกไม่ฉะนั้นเนี่ยไม่ได้นะครับวันนั้นต้องเอาให้ออกนะครับไม่งั้นมันอยู่ข้างในเยอะๆแล้วมีปัญหาได้แล้วนอกเหนือจากนั้นก็ต้องไปดูด้วยว่าคุณมีโรคอะไรอย่างอื่นที่ทำให้ถ่ายไม่ออกไหมยาบางตัวก็ทำให้ถ่ายไม่ออกนะครับ เวตเทรนนิงยกท่าละกี่เซตกี่ครั้งอืไม่มีกำหนดครับผมยกจนกว่าผมจะพอใจครับเออผมเอามันเข้าไว้นะครับเมื่อไหร่ที่มันสนุกมันก็ทำให้เราเล่นต่อเนื่องได้นะครับแล้วก็เวลาผมยกเวตก็อืเขาเรียกอะไรอะถ้ายกแล้วผมจะเน้นที่ Mind Muscle Connection มากกว่าอะครับมันจะทำให้เรารู้ว่ากล้ามเนื้อตรงนั้นได้ถูกใช้งานเรียบร้อยแล้วมันจะได้ผลมากกว่านะครับก็ตั้งแต่ผมรู้จัก Mind Muscle Connection ด้วยตัวเองเนี่ยมันทำให้การเล่นก้าวหน้าขึ้นเยอะเลยแต่ก่อนคือแบบเราค่อยๆยกหนักขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันไม่รู้จัก Mind Muscle Connection มันก็แบบก็ได้แค่ยกหนักขึ้นเรื่อยๆแต่มันไม่ได้รู้ว่ายกไปทำไมแล้วกล้ามเนื้อก็ไม่รู้ว่ามันจะโตได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอหลังจากนั้นรู้จักว่าว่ะมันต้องเป็นแบบนี้แค่ยกเบามันก็ขึ้นแล้วครับนะ แล้วบางทีถ้ายกเบาๆดีๆแล้วกล้ามเนื้อเรามี Mind Muscle Connection ดีๆเนี่ยเรายกของหนักได้ด้วยนะไม่น่าเชื่อเลิกสูบบุหรี่ยังมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคถุงลมโป่งพองอยู่ไหมมีครับมันจะไม่กลับไปเป็นศูนย์นะครับคือคนที่เลิกสูบบุหรี่ไปแล้วเนี่ยมันจะยังมีโอกาสเป็นโรคที่เกิดจากบุหรี่ได้อยู่แต่มันจะน้อยกว่าคนที่ยังสูบอยู่นะครับจะไม่ได้กลับมาเป็นศูนย์นะ บอกไว้ก่อนสูบมา3ปีแต่ถ้าสูบมา3ปีโอกาสที่จะกลับไปเป็นถุงลมโป่งพองเนี่ยจะน้อยนะน้อยมากยกเว้นว่าคุณมีความผิดปกติทางพันธุกรรมบางอย่างยกตัวอย่างเช่นคุณมีโรคอันหนึ่งชื่อว่า Alpha-1 Antitrypsin Deficiency นะครับชื่อประหลาดๆแต่ว่ามันเป็นการที่เราขาดเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อว่าAntitrypsin นะครับ Nasonex กับ Avamys แตกต่างกันยังไงชื่อก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เคยไปดูว่าข้างในนั้นมันมียาตัวไหนอยู่นะครับคาดว่าน่าจะเป็นสเตียรอยด์ Avamys เนี่ยผมจำไม่ได้ต้องไปลองค้นดูนะครับถ้าเป็นสเตียรอยด์คนละประเภทเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันในแง่ของความแรงถ้ามันเป็นสเตียรอยด์ประเภทเดียวกันความแรงเปอร์เซ็นต์เท่ากันอันนี้ก็เหมือนกันเลยครับนะนั้นจริงๆถ้าถามผมต้องถามเป็นยี่ห้อของอเมริกาเนี่ยผมจะตอบได้แต่เป็นยี่ห้อของเมืองไทยเนี่ย แล้วผมไม่เคยใช้มาผมจะไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในนั้นแล้วต้องถามมาเป็นอย่างนั้นนะครับเด็ก7ปีติดเป็นไข้หวัดสายพันธุ์ A แล้วเป็นไวรัสขึ้นสมองนอนไอซียูงั้นการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่สำคัญมากใช่ครับป้องกัน Primary TB Infection ยังไง Primary TB Infection เนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอะไรเท่าไรนะคือมันหายเองแต่ว่าเรากลัวเป็น Secondary TB Infection มากกว่านะ Primary ขึ้นไปเสร็จปุ๊บมันจะเหมือนแบบบางคนจะกลายไปเป็นไอ้เนี่ย Gone Complex นะ GOHN Complex อยู่ที่ปอดส่วนกลางๆล่างๆตรงเนี้ยนะแล้วมันเป็นแล้วมันก็หายไปเองไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นคุณไม่ต้องกินยามันหายเองแต่มันจะอยู่ในร่างกายของคุณไปตลอดนั่นแหละรอเมื่อไหร่ที่คุณภูมิต้านทานอ่อนแอมันจะกลายเป็น secondary complex ซึ่งตอนเนี้ยมันจะไม่อยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างบนแล้วนะครับวิธีในการป้องกันก็คือคุณต้องไปอยู่ห่างจากคนที่เป็น TB
คนไหนก็แล้วแต่ที่เป็น TB หรือบริเวณไหนที่มีการตรวจเสมหะบ่อยๆคุณต้องเลี่ยงบริเวณนั้นถ้าคุณต้องทำงานในบริเวณนั้นคุณต้องใส่ N95 เสมอนะครับไม่งั้นก็จะมีโอกาสติดงานวิจัย Non-tuberculous Mycobacterium ตอนนี้มีอะไรที่น่าสนใจที่อยากจะแนะนำปัจจุบันยังไม่มีเลยครับผมยังไม่เห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงการรักษาไปจากเดิมแต่อย่างใดเลยนะ NTM เนี่ยมันมีหลากหลายชนิดนะครับแต่ละชนิดก็มีการดูแลรักษาไม่เหมือนกันอาการก็ไม่เหมือนกันยาก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับดังนั้นต้องขึ้นอยู่กับว่า NTM ที่คุณกำลังพูดถึงนั้นมันเป็นตัวไหนนะครับที่ประเทศไทยที่เจอบ่อยๆก็อาจจะมีMAC นะครับ Mycobacterium avium complex หรือ Mycobacterium avium intracellulare นะครับกับMycobacterium kansasii พวกเนี้ยจะเจอบ่อยแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ถ้าพวกไปจับปลาอย่างเงี้ยก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งMycobacterium marinum นะMycobacterium cheiloni ไม่ค่อยเจอ Fortunatum ก็ไม่ค่อยเจอแต่ตัวที่เจอบ่อยๆอีกอันหนึ่งก็คือเป็นMycobacterium abscessus ตัวเนี้ยน่ากลัวสุดๆเลยนะครับเพราะมันรักษายากมากๆมากถึงมากที่สุดนะบางคนเป็น NTM แต่ไม่ต้องกินยาก็ได้รอดูเฉยๆก็ได้แต่บางกรณีต้องกินยาไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องกินยานะครับ ท้องนอกมดลูกเป็นยังไงแล้วเด็กไปอยู่ตรงไหนมักจะอยู่ที่ปีกมดลูกครับปกติมดลูกมันกลมๆอยู่อย่างงี้ใช่ไหมมีปีกยื่นออกมา2ข้างไปแปะอยู่ในรังไข่ใช่ไหมรังไข่เราเนี่ยมันก็จะมีไข่ออกมาแล้วก็สเปิร์มเข้ามดลูกมันก็วิ่งไปตอมท่อรังไข่ไปถึงตรงนี้ผสมเสร็จปุ๊บไอ้เนี่ยก้อนที่มันผสมต้องวิ่งเข้าท่อนำไข่เข้ามาอยู่ที่ตัวมดลูกถ้าระหว่างทางมันมีการอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มันมาไม่ได้เนี่ยแล้วมันติดอยู่ตรงนั้นน่ะ เช่นติดอยู่ตรงปีกมดลูกแล้วมันก็เจริญเติบโตกลายเป็นเด็กอย่างเงี้ยนะครับนั่นเรียกว่าการท้องนอกมดลูกนะครับมันจะเกิดกับคนที่ไอ้ตัวท่อนำไข่เนี่ยมีปัญหามันขรุขระหรือมันมีการอักเสบหรืออะไรก็แล้วแต่น่ะทำให้มันนำมาไม่ได้มันก็อยู่ตรงบริเวณนั้นนะครับแล้วแบบเนี้ยมันไม่ใช่ที่ที่มันควรจะอยู่ดังนั้นเส้นเลือดเส้นประสาทเส้นทุกอย่างมันต้องไปดึงออกจากข้างๆแล้วเนื่องจากว่ามันไม่ใช่ผนังมดลูกที่มันหนาๆแล้วมันหนาตัวได้มันก็อยู่ตรงนั้นมันแตกได้แต่แน่นอน มันเคยมีรายงานว่าไอ้ท้องนอกมดลูกมันเคยท้องจนกระทั่งมันเป็นเด็กใหญ่ๆได้เหมือนกันนะครับแต่ยากมากที่จะเป็นแบบนั้นแล้วก็บางกรณีเป็นท้องนอกมดลูกเป็นอย่างนั้นแล้วมันฝ่อไปเองฝ่อไปแล้วมันกลายไปเป็นเป็นก้อนที่มันไม่มีเลือดไม่มีอะไรไปเลี้ยงแล้วมันกลายเป็นหินอยู่ในนั้นผมจำไม่ได้มันเรียกว่าอะไรน่าจะเรียกว่า Lithopidian หรืออะไรสักอย่างเนี่ยถ้าต้องถามหมอสูแล้วผมลืมไปแล้วไม่ได้ใช้คำนี้มานานนะ คือมันจะเป็นเด็กหินอยู่ในท้องเนี่ยอยู่กับเราโน่นแบบป้าอายุ60-70อย่างเงี้ยยังมีหินอยู่ในท้องน่ะไปเจอเด็กแบบนี้ได้นะครับเอ่อไม่ใช่เจอไสยศาสตร์เล่นนะมันเป็นของมันเองนะครับนมโอ๊ตกินได้หรือเปล่าเห็นช่วงนี้มีกระแสลบนี่เลยครับกาแฟใส่นมโอ๊ตอืมอร่อยกระแสบวกครับกระแสลบมาช่างมันไม่รู้อะกินแหลก ผ้าอนามัยแบบสอนนักกีฬาใช้กันเยอะบางคนพูดว่าผู้หญิงที่ออกกำลังกายหนักแล้วมีประจำเดือนผ้าอนามัยแบบสอนแล้วจะเวิร์กเอาท์ได้คล่องอ๋ออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมยังไม่เคยไปถามนักกีฬาผู้หญิงเท่าไรนะครับกรดไหลย้อนกิน PPI ประจำขณะที่เป็นกระดูกพรุนฉีดโปรเลียอยากทราบว่ากระดูกพรุนจะดีขึ้นเปล่าในขณะที่ PPI เกิดกระดูกพรุนสับสนรู้สึกยับยั้งกันไปหมดเอฟเฟกต์ในการทำให้กระดูกมันพรุนจาก PPI เนี่ยน้อยแต่เอฟเฟกต์ในการที่เราจะเสริมสร้างกระดูกจากโปรเลียมันเยอะดังนั้นน่ะคุณแบบน้อยเจอเยอะคุณคิดว่าอะไรชนะโปรเลียชนะแง่ๆนะครับแต่นี้คุณต้องมั่นใจด้วยว่าระดับวิตามินดีของคุณปกตินะและแคลเซียมของคุณก็ต้องปกติด้วยที่สำคัญคือมีอีกอย่างหนึ่ง PPI ทำให้แมกนีเซียมต่ำแมกนีเซียมต่ำทำให้กระดูกพรุนนะครับตอนแรกคุณจะไม่มีแมกนีเซียมต่ำในเลือดไปเจาะมันก็จะปกติแต่ที่มันปกติเพราะว่ามันไปดึงออกมาจากกระดูกไงครับ มันไม่มีการวัดแมกนีเซียมในกระดูกครับ มันมีแต่การวัดแมกนีเซียมในเลือดหรือไม่ก็ในฉี่แค่นั้นเองดังนั้นคุณต้องระวังว่าถ้ามันไปดึงมาเรื่อยๆเนี่ยคุณอาจจะได้ผลประโยชน์จากโปรเลียไม่เต็มที่ก็ได้ดังนั้นคุณอาจต้องกรณีแบบนี้คุณกินเยอะๆคุณต้องกินเสริมแมกนีเซียมเข้าไปนะครับประเทศไทยเฉพาะทางเหนือจะมี PM 2.5ประมาณ3เดือนวิธีป้องกันตัวเองจากฝุ่นควันดังกล่าวด้วย จริงๆผมก็เคยพูดไปแล้วนะมันทำอะไรมากไม่ได้อย่างดีถ้าวันไหนที่ฝุ่นเยอะเนี่ย AQI เกิน100คุณต้องใส่ N95 ออกนอกบ้านนะครับจะดีที่สุดมันก็ต้องยอมลำบากหน่อยส่วนในบ้านเนี่ยโอเค
ตอนที่คุณไม่อยู่คุณก็อาจจะต้องมีบางช่วงที่เปิดให้อากาศถ่ายเทแต่พอคุณมาอยู่แล้วเนี่ยก็แทนที่คุณจะถอด N95 ออกตอนแรกคุณก็ต้องเปิดเครื่องดักฝุ่นให้เรียบร้อยก่อนนะครับเอาฝุ่นไปกรองให้เกลี้ยงจนกระทั่งมันไม่มีแล้วคุณถึงเข้ามาในห้องได้แค่นั้นเลยไม่มีวิธีอื่นเลยวันไหนที่ฝุ่นเยอะคุณจะไปออกกำลังกายข้างนอกก็ N95 ครับมันก็ต้องยอมเหนื่อยยอมทนนะเพราะว่ามันไม่มีวิธีอื่นการฉีดน้ำละอองฝอยเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรทั้งสิ้นเลยเปลืองน้ำเปล่าๆนะครับ เคยเป็นทรายเป็นพิษสามารถบริจาคเลือดได้หรือเปล่า ถ้ารักษาหายแล้วที่อเมริกาได้แต่ที่ไทยผมไม่แน่ใจนะครับรอบนี้ต้องผ่าเนื้องอกสมองครั้งที่3แล้วแต่บริเวณนี้ติดกะโหลกใกล้เส้นเลือดก้อน 2.2 ระหว่างฉายแสงกับผ่าอะไรน่าจะดีกว่าอันเนี้ยผมว่าต้องถามคุณหมอเขาก่อนดีกว่าว่าเขามั่นใจในกรณีแบบไหนนะครับถ้ามันใกล้เส้นเลือดเขาอาจจะตัดออกได้แค่บางส่วนแล้วบางส่วนมันตัดออกไม่ได้นะครับ หรือบางทีเขาอาจจะทำไอ้นี่ก็ได้ใช้ Gamma Knife นะครับคุณลองไปคุยกับคุณหมอดูว่าของกรณีคุณใช้ Gamma Knife ได้หรือเปล่าแต่จริงๆ Gamma Knife ถ้าใกล้เส้นเลือดมันก็ทำไม่ได้อยู่ดีนะครับก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยยังไงแล้วแต่เป็นกำลังใจให้นะครับอันนี้ต้องปรึกษาคุณหมอเป็นเคสไปเลยผมก็ไม่สามารถตอบแทนได้เหมือนกันนะครับช่วงนี้ผมนอนวันละกี่ชั่วโมงเมื่อวานนอน5ชั่วโมงครับคือจริงๆจะนอนนานกว่านั้นแหละแต่ Rosie มันปลุกนะครับบอกว่าเฮ้ยหิวข้าวแล้วเอาอาหารมาให้ข้าพเจ้าเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องตื่นมาเอาอาหารให้มันนะครับแล้วก็ตื่นแล้วก็ตื่นเลย หลังผ่าตัดเอาเนื้อปอดออกบางส่วนกี่วันจะนั่งเครื่องได้ตอนนี้ไม่มีอาการอะไรเอาที่เย็บแผลออกแล้วส่วนใหญ่ผมจะให้รอประมาณสัก2อาทิตย์ยกเว้นถ้าเป็นคนที่มีภาวะทุพโภชนาการด้วยนะครับผอมๆข้าวไม่ค่อยกินไอ้พวกเนี้ยกว่ามันจะหายบางทีใช้เดือนหนึ่งนะครับถ้าคุณอยากมั่นใจก็เดือนหนึ่งแต่ถ้าแบบเฮ้ยข้าพเจ้าแข็งแรงกล้ามล่ำแข็งแรงอื้อฮือสุดยอดมากเลยก็สักประมาณ2อาทิตย์นะครับ ตรวจโควิดเมื่อวานแล้วต้องใช้เวลารักษานานถึงจะไปโรงเรียนได้โดยทั่วไปถ้าจะไม่ให้มันแพร่เนี่ยก็ต้องรวมทั้งหมด10วันนับตั้งแต่ที่เรามีอาการนะครับหรือถ้าเราไม่มีอาการแล้วดันไปตรวจเจอตอนแรกก็นับตั้งแต่วันที่ตรวจเจอนะครับ10วันถึงจะไม่แพร่นะระหว่างนั้นถ้าอยากจะไปเจอเพื่อนต้องใส่หน้ากากแบบ100%นะห้ามถอดด้วยนะครับเจาะเลือดมาแล้วตอนนี้เหมือนโดนเส้นอะไรสักอย่างเหมือนไฟช็อตเลยหยุดก่อนไปเจาะอีกข้างแทนแต่ข้างนี้บางทีเอื้อมหยิบของแล้วเหมือนไฟช็อตแป๊บๆบางมา1อาทิตย์แล้วอันตรายไหมไม่อันตรายอะไรครับพวกนี้มันมักจะหายเองนะครับ มะเร็งปอดระยะที่1หมอบอกแค่เอาบางส่วนออกแล้วคิดว่าติดตามผลไม่ต้องคีโมก็ดีแล้วครับอันนี้ถือว่าโชคดีเป็นฤทธิ์สีดวงคือเจ็บรอบทวารได้ยา Naproxen Tramadol กินแล้วเริ่มดีขึ้นแต่ว่าเหงื่อออกมากง่วงซึมขึ้นไส้จริงถือว่าผลข้างเคียงรุนแรงหรือเปล่า Tramadol นี่แหละที่ทำให้คุณคลื่นไส้นะครับแล้วมันก็ทำให้คุณทำให้ง่วงซึมได้ด้วยนะครับอันนี้ถือว่าผลข้างเคียงไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะแต่ว่าถ้าเป็นผมจะแนะนำว่าคุณหยุด Tramadol ไปดีกว่านะครับ นักกีฬาว่ายน้ำใช้ผ้าอนามัยแบบสอดก็ใช่นะครับขอบคุณคุณชนนะครับที่สนับสนุนมาเนาะผ่าตัดช็อกโกแลตซีสต์มาหลายปีแล้วแต่รู้สึกเจ็บเสียวแป๊บๆบริเวณแผลบางครั้งถือว่าปกติไหมไม่ผิดปกติครับขึ้นเวที TED Talk ไม่เอาครับขี้เกียจเป็นเส้นเลือดในสมองตีบไม่ควรกินไข่แดงเยอะๆเราควรกินพอประมาณครับไม่มีการคือไม่ว่าใครก็แล้วแต่มันไม่ควรกินไข่แดงเยอะทั้งนั้นอะถ้าเกิดมาถึงแบบคุณอยากจะทำแบบนักกล้ามกินทีเดียว20ฟองอันนี้ก็มันก็เยอะเกินนะมันไม่ควรทำนะครับ ควรหลีกเลี่ยงอาหารประเภทไหนอีกบ้างอาหารประเภทที่มีโซเดียมเยอะครับอาหารประเภทที่มันมีการแปรรูปปรุงอะไรพวกเนี้ยนะครับถ้าคุณจะกินอะไรคุณต้องเอามันมาทำเองเช่นซื้อเนื้อมาทำเองซื้อปลาซื้อผักมาทำเองแต่อย่าไปเอาแบบไส้กรอกเพราะว่ามันคือเนื้อที่ทำมาแล้วนะครับหรืออะไรที่มันบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยเขาทำมาแล้วคุณมาทำเพิ่มเติมอันนี้คือการแปรรูปการแปรรูปเนี่ยมักจะมีอะไรที่เราไม่อยากจะให้คุณกินเข้าไปปนอยู่ในนั้นนะครับ เช่นมีโซเดียมเยอะเกินมีผงชูรสมีอะไรพวกนี้เยอะเกินนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณห้ามกิน100%นต์นะคือถ้านานๆคุณกินทีก็ได้นะครับได้โลหิตจางอันตรายไหมสำหรับหมอที่รักษาแม่อยู่ให้กินยาเม็ดสีเหลืองๆเรียวๆต้องไปจำชื่อมานะครับว่าเม็ดเหลืองๆเรียวๆมันชื่อว่าอะไรนะครับนี่คือร่างกายของคุณแม่คุณเองดังนั้นเราต้องรู้หน่อยว่าเขาเป็นโรคอะไรกันแน่
โลหิตจางเนี่ยมีหลายสาเหตุผมเคยเล่าแล้วสาเหตุของโลหิตจางไปแล้วแต่ละสาเหตุก็รักษาดูแลไม่เหมือนกันเลยนะครับถ้ามันไม่เหมือนกันดังนั้นเราจะไม่สามารถบอกได้ว่ามันอันตรายหรือไม่อันตรายเพราะมันขึ้นอยู่กับชนิดแล้วก็ความรุนแรงของแต่ละโลหิตจางเช่นถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีเลือดจางมากเช่นถ้าเราตรวจค่าฮีโมโกลบินออกมาได้แบบ5อย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยถือว่าต่ำมากคุณก็อาจจะมีการหัวใจวายจากการที่ขาดเลือดก็ได้นะครับถือว่าอันตราย อย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณตรวจ Hemoglobin ออกมาแล้วได้9อย่างเงี้ยมันก็จางนะแต่มันไม่ได้อันตรายอะไรนะครับไม่ถือว่าจางจนถึงขั้นเราต้องโอ้โฮตกใจต้องรีบทำอะไรตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นนะครับงั้นข้อแรกต้องไปสอบถามก่อนว่าโลหิตจางที่เป็นเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรชื่อภาษาทางการแพทย์เรียกว่าอะไรให้จดชื่อมาคุณจำไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เราจดได้จดแล้วมันจะได้ไปค้นได้ถึงแม้ว่าเราเอ๊ะมันมีอะไรเป็นโรคอะไรยังไงนะครับ แล้วยาเม็ดเหลืองๆเรียวๆเนี่ยมันคืออะไรใช่ Folic Acid หรือเปล่าอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับมื้อเย็นเอาแมวส้มไปพ่น Put to sleep แล้วเหรอครับก็เสียใจด้วยนะครับมีน้ำในช่องท้องค่าอะไรก็แย่หมดอืมก็เป็นกำลังใจให้เนาะยังไงเราก็ได้มีเวลาดีๆอยู่กับเขาช่วงหนึ่งแล้วกันนะครับแมวส้มตัวนี้นะครับลองลองวาดรูปเขาเก็บไว้สิครับอย่างน้อยก็เป็นความทรงจำเนาะอืม ใช้ CPAP แล้วต้องหายใจทางจมูกอย่างเดียวหรือเปล่าหรือเลือกหน้ากากอย่างไรถ้าเป็นหน้ากากที่มันครอบตรงจมูกหรือว่าเป็น nasal pillow แปะตรงจมูกคุณต้องหายใจทางจมูกอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นหน้ากากอันใหญ่ที่ครอบทั้งปากและจมูกคุณจะหายใจทางไหนก็ได้ทั้งนั้นนะครับเลือกอย่างไรแล้วแต่คุณเลยครับแล้วแต่ว่าเราสะดวกแล้วก็ใส่แบบไหนที่มันพอใจมากกว่านะครับขอบคุณพี่ทริปนะครับที่สนับสนุนมาเช่นกันนะครับ ทำไมนอนแล้วตื่นตอนกลางคืนโอ้มันมีหลายสาเหตุมากเลยเช่นคุณตกใจตื่นก็ได้คุณมีโรคน้ำท่วมปอดตื่นก็ได้คุณตื่นมาปัสสาวะกลางคืนเพราะมีโรคบางอย่างที่ทำให้ปัสสาวะกลางคืนก็ได้คุณกังวลอะไรก็ได้นะครับอากาศมันร้อนไปมีเสียงรบกวนได้หมดเลยนะครับดังนั้นตอบไม่ได้นะครับมันต้องแล้วแต่คนว่าคุณเป็นเพราะอะไรนะครับกินยาลดความดันคู่กับ Simvastatin ในระยะยาวควรระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างครับ ไม่มีอะไรที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับยาที่มันกินคู่กันครับแต่มันต้องมีความระมัดระวังว่าถ้าโรคที่คุณเป็นอยู่มันคุมไม่ได้อันนั่นแหละที่ต้องระวังนะดังนั้นต้องไปคุมตรงนั้นให้ได้นะครับอยากให้มาไลฟ์ตอบคำถามบ่อยๆก็หาคำถามเจ๋งๆมาถามผมแล้วกันนะครับเสาร์นี้ที่จะไลฟ์กับ Emuno ใช่ครับกี่โมงทุ่มหนึ่งครับหัวข้อไหมไม่มีครับ ไม่มีเราจะไปด้นสดกันตอนนั้นเลยแล้วเดี๋ยวก็จะดูว่ามีคนถามคำถามอะไรที่อยากจะให้คุยก็ยกมาคุยกันตอนนั้นนะครับน่าจะเป็นการคุยเล่นกันเสียมากกว่าเนาะแลกเปลี่ยนทัศนคติว่าแบบของเราสมัยเราเรียนเราไปเรียนหมอได้ยังไงทำไมเราถึงเลือกเรียนแล้วเรียนมันลำบากขนาดนี้นะครับสมัยนั้นกับสมัยนี้มันเรียนแตกต่างกันยังไงนะครับทำไมเราถึงทำยูทูบทำไปแล้วเจอปัญหาอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับคงคุยเล่นๆกันมากกว่านะครับอืม เข็มแรกเป็นยาชาเข็ม2ทำให้หัวใจหยุดเต้นเปิดเพลงที่มันชอบอันนี้ดีแหละครับชาย75วิ่ง40นาทีความเร็ว5กิโลเมตรต่อชั่วโมง3วันต่ออาทิตย์ก็ดีนะครับพอวิ่ง20นาทีเต้น117นาทีหยุดวิ่งก็คือ71มีผลเสียไหมครับมีแต่ผลดีครับอันนี้ทำไปเถอะนะครับดี16สูงแค่155เองยังสูงได้อีกเล่นกีฬาทุกวันสูงได้อีกครับแต่นอกเหนือจากเล่นกีฬาทุกวันแล้วเนี่ยมันต้องนอนให้พอด้วยครับวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่มันชอบไม่นอนนะชอบนอนดึกๆอะไรอย่างเงี้ยหรือเดี๋ยวก็ตื่นไปโรงเรียนตื่นไปอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่ามันต้องตื่นใช่ไหมแต่มันสำคัญมากนะที่กีฬาก็ต้องออกอาหารก็ต้องกินให้พอแล้วมันยังต้องนอนให้พออีกต่างหากเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่มันไม่ครบ3อย่างเนี่ยมันจะไม่สูงนะครับมีอาการ Perimenopause Menstruation Syndrome เป็นระหว่างประจำเดือนกิน Ponstan ไม่ดีขึ้นเวียนหัวอ้วกจะปวดกินยาอะไรดีคือ PMS ในกรณีนี้คือปวดหรือเปล่าบางคน PMS คืออาการซึมเศร้าอาการหงุดหงิดอาการหิวบ่อยแต่ถ้าเป็นกรณีปวดนะครับเวียนหัวกับเหนื่อยเนี่ยมันมันกิน Ponstan ไม่น่าดีขึ้นนะเพ
ราะว่า Ponstan มันแก้ปวดมันไม่ได้แก้เวียนหัวแล้วมันไม่ได้แก้เหนื่อยไม่ได้แก้อ้วกด้วยนะครับอืม ดังนั้นต้องรู้ก่อนว่าเรากินอะไรยังไงนะครับถ้าสมมุติว่ากินแก้ปวดแล้ว Ponstan มันไม่ดีขึ้นคุณก็สามารถปรับยาขนาดให้มันสูงขึ้นได้เช่น Ponstan แล้วเพิ่มขนาดเข้าไปนะครับหรือจะลองเปลี่ยนไปกิน NSAID ตัวอื่นนะครับเช่น Etoricoxib หรือ Arcoxia ที่คนเขากินกันก็ได้90มิลลิกรัมถึง120มิลลิกรัมต่อวันก็ได้ก็ลองดูว่าตัวนั้นช่วยคุณได้มากกว่านี้หรือเปล่านะครับ ส่วนเวียนหัว ถ้าเวียนหัวเนี่ยอาจจะต้องไปใช้ยาแก้เวียนหัวโดยตรงนะครับแต่ว่ายาแก้เวียนหัวส่วนใหญ่มันกินแล้วมันง่วงนอน เช่นกลุ่ม Dramamine อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับอืมก็ต้องไปใช้พวกนั้นนะครับอ้วกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเพราะว่าคุณเวียนหัวแล้วคุณถึงอ้วกหรือเปล่า ถ้าเวียนหัวแล้วอ้วก Dramamine อาจจะช่วยได้ แต่ถ้าเกิดคุณอ้วกไม่เกี่ยวอะไรกับเวียนหัวเลย ต้องไปกินยาแก้อาเจียนตรงๆ เช่น Motillium Domperidone หรือเมืองไทยตัวหนึ่งชื่อ Plasil นะครับ Metoclopramide นะครับตัวใดตัวหนึ่งถ้าไม่เกี่ยวอะไรกับเวียนหัวนะถ้ามันเกี่ยวกับเวียนหัวเป็นเอา Dramamine ถ้าไม่เกี่ยวก็ต้องเป็นตัวนี้นะครับถ้าคุณไม่แน่ใจฟังแล้วงงไปปรึกษาหมอเลยครับนะเขาจะช่วยคุณได้สนับสนุนช่องผมโอ้ก็ดีแหละครับผมก็อยากอืมได้ก็ดีนะครับ ข่าวหมอที่รักษาคนหูหนวกตาบอดเป็นใบ้ด้วยพลังพระเยซูอะไรที่รักษาไม่ได้จริงครับมั่วแล้วครับก็เป็นเสียอย่างงี้นะเมืองไทยนี่คือมีอะไรแปลกๆก็ยกมาเป็นประเด็นกันหมดเมืองนอกเนี่ยไม่เห็นมีเลยใช่ไหมครับเมืองไทยมีแล้วมีมีสัตว์ที่มันมี2หัวนะครับเป็น conjoined twin ก็แบบโอ้ไปแห่ขอเลขใช่ไหมคนนี้ใช้พลังอะไรพิเศษก็แบบเชื่อเขาไปหมดอันเนี้ยมันถึงไม่เจริญเนี่ยแหละนะครับแต่ก็ไม่แน่นะคุณอาจจะทำให้มันกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทยไปเลยก็ได้ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาทัวร์ของขลังนะทัวร์ผู้วิเศษของประเทศไทยเอาให้มันสุดไปเลยไหนๆก็จะมีแล้วใช่ไหมเอาให้มันเนี่ยแล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็เป็นคนจีนไงคนจีนฮ่องกงไต้หวันพวกเนี้ย นะครับสายมูอยู่แล้วเนี่ยก็เชิญมาเลยนะครับอืมแข่งกับเขมรเนาะขอบคุณคุณโทนี่นะครับที่สนับสนุนมานะครับดูใน TikTok น่ากลัวเข้าเนื้อจากแขนก็ไม่ได้น่ากลัวหรอกครับมันก็เป็นปกติเนาะเอ่ออันนี้อะไรช่วยน้องติวสอบ USMILE ในพาร์ตตรวจคนไข้บ้างหรือเปล่าไม่แล้วครับขี้เกียจแล้วคิดยังไงกับกฎหมายการุญยฆาตคิดว่าเมืองไทยยังไม่พร้อมในการมีการุญยฆาตครับ เพราะผมเคยทำคลิปเรื่องของการรุญฆาตทั้งในกรณีเห็นด้วยแล้วกรณีที่ไม่เห็นด้วยทั้งคู่ดังนั้นคุณไปดูให้ครบทั้ง2อันแล้วคุณจะเข้าใจว่าในคลิปที่ผมเห็นด้วยกับการรุญฆาตนั้นน่ะมันมีข้อแม้อะไรบ้างนั่นแหละที่เมืองไทยจะต้องมีก่อนที่จะมีการรุญฆาตเกิดขึ้นครับออกกำลังกายหนักจำเป็นต้องได้รับวิตามินและแร่ธาตุมากกว่าปกติไหมครับมักจะครับแต่ไม่มีเกลือแร่ธาตุอะไรที่เฉพาะเจาะจงเลยนะตัวหนึ่งที่มันชัวร์ๆเลยก็คือแมกนีเซียมเนี่ยน่าจะต้องได้มากกว่า ยาไล่ยุงมันอันตรายต่อปอดไหมสูดดมเข้าไปถ้าบ่อยๆก็มีนะครับดังนั้นเขาไม่ให้จุดในที่ปิดไงครับเขาต้องจุดในที่เปิดทำไมผู้หญิงสามารถชมผู้หญิงด้วยกันว่าคนนั้นสวยคนนี้น่ารักไม่แปลกแต่ผู้ชายไม่ค่อยชมคนอื่นว่าหล่อจังอืมไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ถ้าเกิดคุณชนอยากจะไปชมคนอื่นก็ได้นะครับก็ลองดูว่าเขามีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับ เทียบแพทย์แผนจีนกับแพทย์แผนไทยได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ผมสมควรทำด้วยซ้ำไปเพราะว่าข้อแรกนะครับผมไม่รู้ลึกในเรื่องของศาสตร์การแพทย์ทั้ง2แผนเลยทั้งไทยทั้งจีนนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้ไปศึกษาด้วยตัวเองดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะบอกมันก็อาจจะมีคล้ายๆกันคือในแง่ของสิ่งที่เขาทำต่อๆกันมาประเทศไทยก็มีสมุนไพรไทยของจีนก็สมุนไพรจีนนวดไทยนี่ก็มีนวดจีนนะครับไทยไม่มีฝังเข็มจีนมีฝังเข็มนะครับ ไทยมีนวดประคบประเทศจีนไม่มีลูกประคบอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันแล้วแต่ความความเชื่อความศรัทธาแล้วก็ข้อมูลที่ตัวเองเคยทำมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับดังนั้นผมไม่สามารถเปรียบเทียบมันเป๊ะๆได้เพราะผมรู้แค่นี้นะครับแต่ที่แน่ๆก็คือว่าถ้ามันไม่มีการทำงานวิจัยออกมาแบบเฉพาะเจาะจงชัดเจนเดี๋ยวเนี้ยมันก็เชื่อไม่ได้แล้วนะครับมันก็เลยมี
โรงพยาบาลต่างๆทางการแพทย์เนี่ยพยายามที่จะผลักดันให้มีงานวิจัยของพวกสมุนไพรพวกนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ศาสตร์ทางการแพทย์ต่างๆเพื่อให้เป็นที่ยอมรับนะครับอันเนี้ยถึงจะเป็นวิธีที่ถูกต้องในปัจจุบันไม่ใช่บอกว่าเขาก็ทำกันมาเป็นปีมาหลายสิบปีหลายหมื่นปีเราถึงต้องเชื่อตามนั้นนะครับอันนี้คือมั่วนะครับไม่สามารถใช้เป็นเหตุผลในยุคปัจจุบันได้นะครับ คนไข้เป็นคนยาปูไทยแต่เป็นคนข้ามเพศกินฮอร์โมนอยู่ไม่ได้ครับถ้าเรากินฮอร์โมนอยู่เราจะไม่สามารถปลูกถ่ายปอดได้เพราะว่ามันจะตายเอานะครับฮอร์โมนพวกเนี้ยมันทำให้เกิดริ่มเลือดได้แล้วคนปลูกถ่ายปอดเนี่ยโอกาสเกิดริ่มเลือดจะสูงกว่าคนทั่วไปประมาณสัก50%ซึ่งเยอะมากนะครับถ้าคุณกินฮอร์โมนพวกนี้เข้าไปด้วยก็เตรียมตัวได้เลยครับมันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับบางวันผายลมบ่อยแล้วมีกลิ่นเหม็นจะมีความเสี่ยงเป็นอะไรไหมครับไม่มีครับส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งที่คุณกินเข้าไปนี่แหละ ยากลุ่มย้อนวัยกระตุ้นการทำงานของเซลล์มีอะไรที่ดูน่าสนใจไหมครับไม่มีครับ MK677 จะสูงขึ้นหรือเปล่าอายุ16ไม่สูงขึ้นครับเพราะว่าอันนั้นมันเป็นการทำให้เราหลั่งฮอร์โมน growth ฮอร์โมนออกมาแต่ว่าอายุ16นี่คือ growth ฮอร์โมนมันสุดยอดอยู่แล้วการกินเข้าไปเพิ่มมันก็ไม่ได้อะไรถ้าจะใช้อะมันต้องฉีดเข้าไปเลยโน่นแล้วถ้าจะฉีดคุณไปตรวจเลยดีกว่าว่าระดับ growth ฮอร์โมนของคุณมันต่ำหรือเปล่านะครับถ้าต่ำฉีดมีผลนะครับ ตาเหลืองเกิดจากอะไรอืมถ้าตาสีขาวของเราอะมันเหลืองทั้งอันเลยอันนี้คุณต้องไปหาหมอแล้วมันคือดีซ่านเกิดจากมีปัญหาของถ้าไม่ตับก็ต้องมีเม็ดเลือดแดงแตกอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันถึงเป็นสีเหลืองนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันตาแบบเหลืองบางตอนบางตอนไม่เหลืองไอ้ซึ่งพวกเนี้ยส่วนใหญ่จะเกิดจากการระคายเคืองที่ตาเราเรียกว่าต้อลมนะครับทำให้ตามันออกเหลืองๆดังนั้นถ้าคุณไม่แน่ใจว่าของคุณมันเหลืองเพราะอะไรไปตรวจดีกว่านะครับ โอเมก้า7มีความจำเป็นต่อร่างกายหรือเปล่าทำไมถึงไม่นิยมเท่าโอเมก้า3โอเมก้า3มีงานวิจัยมากกว่าโอเมก้า7ไม่ได้มีงานวิจัยไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องไปหามันมากินครับพูดถึงข่าวที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ลืมผ้าก๊อซไว้ในช่องคลอดยังไม่ได้พูดเลยครับแต่มีคนมาบอกให้ฟังตอนต้นไลฟ์แล้วนะครับกดหัวซี่ขวาตรงกลางรู้สึกปวดเป็นอะไรได้บ้างครับไม่ทราบเหมือนกันเลยครับต้องไปตรวจดูนะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยมันก็มักจะเป็นกล้ามเนื้อตรงบริเวณนั้นน่ะมันเกร็งจากเหตุผลต่างๆนะครับแต่ถ้านอกเหนือจากนั้นแล้วเช่นมันมีการปูดอยู่ข้างในมีกดแล้วมันเจ็บมันมีแบบมีแผลมีอะไรอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งอาจต้องไปตรวจดูนะครับหมอฉีด Cannulone Silocaine รักษาเอ็นข้อมืออักเสบให้ผ่านมา2เดือนเกิดกล้ามเนื้อบริเวณที่ฉีดฝ่อเซลล์เม็ดสีอยู่ทำงานเป็นด่างขาวมีทางแก้หรือเปล่าอันนี้ไม่มีทางแก้เลยครับอืม จริงๆ Cannulone ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับด่างขาวนะนี่ผมไม่แน่ใจมันเกี่ยวอะไรหรือเปล่าแต่ถ้ากล้ามเนื้อมันฝ่อเนี่ยมันมีโอกาสได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าฉีดเข้าตัวกล้ามเนื้อเพราะว่าสเตียรอยด์แบบชนิดอย่างเงี้ยมันทำให้กล้ามเนื้อมันทำงานไม่ค่อยได้เราก็ต้องหยุดไปนะครับแล้วที่สำคัญคือต้องไปดูด้วยว่าเส้นประสาทตรงนั้นมันมีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่านะครับถึงทำให้กล้ามเนื้อมันฝ่อเพราะว่าบางทีมันเป็นที่เส้นประสาทเสียแล้วมันถึงฝ่อนะครับก็ต้องไปตรวจร่างกายดูนะครับ บอก3เดือนจะดีขึ้นเองผ่านมา1เดือนแล้วยังเหมือนเดิมยังไม่3เดือนเลยนะครับถ้ากังวลมากเนี่ยเราควรจะต้องไปตรวจซ้ำหรือมิฉะนั้นก็ลองหาหมออีกท่านหนึ่งให้เขาดูว่ามันมีอะไรอย่างอื่นที่เขามีความเห็นแตกต่างกันไปหรือเปล่านะครับประจำเดือนวันแรกท้องเสียวันต่อมาท้องผูกปกติไหมครับปกติได้บางคนก็เป็นแบบนั้นนะครับคนปกติทานไข่เป็ดวันละ3ฟองคิดว่าสามารถทำให้เสี่ยงคอเลสเตอรอลสูงได้หรือเปล่าได้ครับอืม ผู้ชายเขาจะไม่ชอบให้ใครดีกว่าเขาโดยเฉพาะต่อหน้าแฟนตัวเองเวลาคุยกับเพื่อนต่างเพศเขาจะออกลูกหึงหน่อยๆเวลาเราไปชมผู้ชายคนอื่นไม่ได้ด้วยเขาจะงอนก็ชมได้นะไม่ได้มีอะไรนะครับเหมือนอย่างถ้าเกิดสมมุติว่าเอ่อมีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งมานะครับแล้วภรรยาเขาชมโอ้โฮ Keanu Reeves อย่างเท่เลยอย่างเงี้ย ผมว่าสามีก็น่าจะคุณลีมันเท่น่าชมถูกไหมอืมอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าจะแปลกใจอะไรแต่ถ้าแบบชมแล้วแบบอิจฉาเขาขนาดนั้นทำไมถึงต้องไปชมเขาด้วยก็ไม่เห็นจะดีเลยแสดงอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็ว่ามันก็เยอะไปหน่อยเนาะ29ปีเป็นมะเร็งกระดูก Osteosarcoma ผ่านมา10ปีแล้วเป็นมะเร็งเต้านมเมื่อ3ปีพ่วงความดันสูงน่าจะมีรอบที่3ที่4ที่5แน่ๆเลยอือันนี้ผมว่าน่าจะต้องไปตรวจยีนแล้วแหละนะครับ เพราะว่าโดยทั่วไปมันไม่ควรจะเจอมะเร็ง2องอย่างในคนอายุน้อยขนาดนี้นะครับอันนี้ต้องไปหายีนเลยนะ
ผมอะจำไม่ได้ว่ามียีนอะไรที่ทำให้เป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับต้องไปถามคุณหมอทางด้านของพวก genetics เนี่ยอ่ายีนมะเร็งกระดูกอันนี้ไม่รู้จริงๆเลยมะเร็งเต้านมนี่มี BRCA อ่มันจะมียีนที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งลำไส้ใหญ่อันหนึ่งซึ่งทำให้เป็นมะเร็งกระดูกได้แล้วก็มะเร็งเต้านมได้แต่ผมจำมันไม่ได้แล้วว่าอะไรคือศาสตร์ทางด้านพวกเนี้ยมันก้าวหน้าไปเยอะแยะไปหมดแล้วอย่างถ้าตรวจมะเร็งมะเร็งลำไส้เนี่ยมันมียีนทั้งหมดประมาณ10ตัวมั้งที่ต้องตรวจนะครับหรือมากกว่านั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับที่ต้องไปหานะแต่ที่แน่ๆอันเนี้ยถ้ายังไม่เคยหาหมอทางพันธุกรรมนะแนะนำมากๆเลยว่าควรจะไปหาตอนนี้นะครับ แล้วเล่าประวัติอย่างนี้ให้เขาฟังแล้วดูว่าเขาจะตรวจยีนอะไรให้เราบ้างเพราะว่าผมมั่นใจ100%ว่ามันต้องตรวจนะครับเรื่องการผ่าตัดกระเพาะอาหารสนใจลังเลเรื่องผลลัพธ์อยู่ผ่าทำไมครับผ่าตัดออกไปเพื่อลดความอ้วนอย่างนั้นหรือเปล่าถ้าผ่าเพื่อลดความอ้วนเนี่ยไม่แนะนำนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยจะดีเท่าไรมันมักจะมีผลข้างเคียงอะไรตามมาแล้วเดี๋ยวนี้ถ้าจะผ่าลดความอ้วนผมว่าคุณไปฉีดยาลดความอ้วนยังจะปลอดภัยกว่าเลยนะครับ เพราะว่าฉีดแล้วมันมีผลข้างเคียงมันหยุดได้แต่ผ่ามันมีผลข้างเคียงมันถอยหลังกลับไม่ได้แล้วครับนะออกกำลังกายที่จำเป็นออกแค่กล้ามเนื้อได้ไหมหรือต้องวิ่งด้วยมันต้องทั้งคู่ครับเพราะถ้าออกแค่กล้ามเนื้อเราแข็งแรงแล้วหัวใจกับหลอดเลือดเราล่ะครับก็ไม่แข็งแรงถูกไหมวิตามินที่บอกช่วยเพิ่ม NK Cell ช่วยได้จริงหรือเปล่าไม่จริงครับตัดทอนซิลออกเพื่อรักษาการนอนกรนมีผลต่อสุขภาพระยะยาวไม่มีครับผมเคยพูดเรื่องต่อมทอนซิลโตแล้วนะครับลองไปฟังคลิปนั้นดูนะครับ วิตามินที่ช่วยผิวสวยในส้มก็น่าจะพอมีครับอย่างน้อยก็วิตามินซีถ้าเราขาดมันก็จะผิวไม่ค่อยสวยนะครับ Bell palsy อธิบายยังไง Bell palsy คือมันมีการอักเสบของเส้นประสาทสมองคู่ที่7ที่มันเอาไปเลี้ยงกล้ามเนื้อใบหน้าแต่เหตุที่มันอักเสบเนี่ยไม่แน่ไม่นอนบางทีก็เป็นเพราะภูมิต่อต้านตัวเองบางทีก็เป็นเพราะการติดเชื้อไวรัสนะครับถ้าเป็นติดเชื้อไวรัสแล้วก็มันก็ต้องมีไวรัสบางชนิดรักษาได้ไวรัสบางชนิดรักษาไม่ได้นะครับพวกที่รักษาได้ก็จะยกตัวอย่างเช่นไวรัสงูสวัดอย่างเงี้ยรักษาได้ให้ยามันก็หายนะครับ ที่เหลือการรักษาไวรัสไม่ได้แปลว่า Bell palsy มันจะหายนะครับบางคนหายบางคนไม่หายก็ต้องไปทำการกระตุ้นไฟฟ้าที่หน้าเพื่อที่จะให้เส้นประสาทตรงนั้นมันทำงานได้นะครับก็ไม่ได้การันตีผลอีกเช่นกันแต่ว่ามันก็ต้องทำแบบนั้นนะครับ Bell palsy คือหน้ามันจะเบี้ยวไปข้างหนึ่งผมทำไม่ได้มันเบี้ยวคือแบบถ้าปากเบี้ยวน้ำลายไหลข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับตาก็แบบมันก็จะมีปัญหาลืมไม่ปิดไม่ค่อยสนิทอย่างเงี้ยนะครับข้างนั้นหน้าก็จะไม่แสดงสีหน้าไปข้างหนึ่งนะครับ โรคกระเพาะเคยปวดมากๆกินยาแล้วดีขึ้นต้องเฝ้าระวังนานแค่ไหนต้องเฝ้าระวังตลอดไปครับเพราะมันต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตเลยนะครับถ้าเป็นโรคกระเพาะแล้วมันเกิดจาก H. pylori ต้องไปให้ยาฆ่าเชื้อนะครับถ้าไม่เคยตรวจมันต้องไปตรวจครับเพราะไม่ฉะนั้นมันจะเป็นอีกนะครับผ่าข้อมือหักดามเหล็กผ่านมา6เดือนเกิดอาการติดเชื้อบวมที่แผลแจ้งว่าเป็นเชื้อหรือยาตอนนี้อยู่ใต้แผ่นเหล็กร่างกายจะอ่อน แล้วเกิดฝีแนะนำให้ผ่าเอาเหล็กออกจะมีวิธีอื่นหรือเปล่าอันเนี้ยแนะนำว่าผ่าเอาเหล็กออกก่อนเลยนะครับเอาเหล็กออกเราก็ต้องใส่ท่อระบายพวกเชื้อพวกนี้ออกก่อนนะครับถ้าผ่าได้นะแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเชื้อหรือยาในกรณีเนี้ยคืออะไรเพราะบางทีอะมันสามารถไม่ผ่าได้แต่ต้องกินยาบางอย่างกดไว้ตลอดชีวิต ตลอดชีวิตนะผมบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้ามันลามไปการติดเชื้อกระดูกด้วยแล้วเนี่ยมันยากมากเลยบางทีมันเป็นเชื้อที่มันสร้างเขาเรียกสารเมือกอย่างหนึ่งทำให้ตัวมันเองอะเกาะติดอยู่กับไอ้ตัวเหล็กตัวนั้นมันออกไปไม่ได้นะครับเออมันก็เลยทำให้มันไม่มีทางหายด้วยยาฆ่าเชื้อทั่วๆไปที่เราให้กันนะครับ ดังนั้นพอเราให้เสร็จปุ๊บเชื้อมันลดจำนวนลงแต่มันไม่หายเราต้องกินยาบางอย่างกดมันไว้ตลอดไปนะครับเช่นอย่างติดเชื้อพวก Staphylococcus เนี่ยบางคนอาจจะต้องกิน Rifampin ต่อเนื่องเพื่อไม่ให้มันออกมาอีกหรือกิน Doxycycline แบบไปตลอดชีวิตอะไรเงี้ยก็มีนะครับอย่างเคสบุกถ่ายปอดผมก็เคยมีเคสอย่างงี้คือมันมีเหล็กไว้แล้วมันติดเชื้อในเหล็กแต่เราไปถอดมันออกไม่ได้เราก็ต้องกินยากดไว้ตลอดชาติหยุดไม่ได้ด้วยเหมือนกันหยุดแล้วมันก็ออกมาอีกนะครับ เส้นเลือดสมองตีบรักษาหายไหมทำไมบางคนบอกว่าจะดีขึ้นทุกวันแต่บางคนรักษาไม่หาย
ตกลงอย่างไรกันแน่ก็เหมือนกับถ้ารถชนแล้วรถมันบุบบิบบู้บี้อะนะครับเละเทะไปหมดคุณว่ามันทำให้เหมือนเดิมได้ไหมใช่ไหมง่ายๆเลยบางทีก็บอกว่าโอ้อันนี้มันพังทั้งคันไม่มีทางที่ซ่อมได้ต้องโยนทิ้งอันนี้บุบนิดหนึ่งเดี๋ยวไปแก้ก็หายบุบอันนี้โอ้โฮโครงมันเสียเลยนะซ่อมได้แต่มันไม่100%นี่ก็เหมือนกันเส้นเลือดสมองตีบอาการมันมากแค่ไหนล่ะถ้ามันมากโอเคมันไม่มีทางหายเป็นปกติแน่นอนนะครับปานกลางมันหายแต่ก็อาจอยู่ที่ไม่100%น้อยก็อาจจะหายสนิทนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงอย่างอื่นที่เรามีด้วยดังนั้นอันนี้ไม่แปลกใจอะไรนะครับอืมไปกลีนบ้านก่อนก็ดีแล้วครับ กินน้อยลงกล้ามเนื้อเราจะเล็กลงดูตัวผอมลงหรือไม่ก็มีส่วนครับแต่ต้องออกกำลังกายด้วยนะถ้าเรากินน้อยลงบางทีแล้วเราออกกำลังกายดีกล้ามเนื้อมันก็จะโอเคถ้ากินน้อยลงคือโปรตีนต้องถึงเนาะผู้ชายอายุ80สามารถมีลูกได้เมื่อเขาไม่มีวัยทองผู้ชายสามารถมีลูกได้ตลอดชาตินะครับตลอดชาติเลยนะตราบใดที่ยังมีฮอร์โมนอยู่นะครับทำไมเวลากัดขนมปังหรือโดนัตคำแรกจะรู้สึกเสียวกระพุ้งแก้ม อืมผมว่าอันนั้นมันเป็นเพราะว่าน้ำลายออกมามากกว่าเนาะแต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไมต้องเป็นกับโดนัตหรือขนมปังมันน่าจะเป็นกับของเปรี้ยวที่น้ำลายมันต้องออกมามากกว่าบางคนมีการอักเสบต่อมน้ำลายบางคนมีนิ่วในต่อมน้ำลายก็จะมีอาการคล้ายๆแบบนั้นได้แต่โดยทั่วไปถ้าเป็นแค่เพราะคำแรกก็ไม่มีปัญหาครับกินคำต่อไปมันก็หายไม่งั้นแทนที่คุณจะกัดคำแรกใช่เปล่าคุณก็แบ่งโดนัตเป็น2ชิ้นกัดแม่ง2คำพร้อมกันเลยคราวนี้แหละ จะมีคำที่2แล้วมันไม่มีคำที่แรกคำที่1นะครับดังนั้นคุณจะไม่มีปัญหาแฟนเป็น Beta ทานสเตียรอยด์สูงมานานจนต่อมหมวกไทฟอยด์ตอนนี้ควบคุมโรคได้ดีเหลือ1.5เม็ดตอนนี้มีอาการความดันต่ำชอบมีอาการตอนคืนมวนท้องขึ้นไส้ผะอืดผะอมลูกเหนื่อยง่ายต้องทำยังไงดีอันเนี้ยจะเป็นอาการที่ฮอร์โมนมันไม่เพียงพอคุณอาจจะต้องไปถามคุณหมอว่าปรับยาขึ้นมากกว่านั้นได้หรือเปล่านะครับ สะเก็ดเงินอยากหายขาดต้องทำยังไงครับอืมอันเนี้ยจะต้องไปเกิดใหม่ที่จักรวาลที่มันไม่มีสะเก็ดเงินแล้วล่ะครับสะเก็ดเงินต้องขอบอกเลยครับว่ามันไม่มีทางหายขาดนะมันมีแต่คุมโรคได้หรือไม่ได้ถ้าอยากคุมโรคได้เนี่ยแน่นอนว่าบางอย่างต้องใช้ยาถ้าบางกรณีที่มันไม่รุนแรงมากเนี่ยเราต้องรู้ว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นนะครับซึ่งตัวกระตุ้นแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยบางคนกินไอ้นี่แล้วมันมีอาการบางคนต้องกินอีกอย่างหนึ่งถึงมีอาการบางคนกินยาตัวนี้มีอาการบางคนกินยาตัวนี้ไม่เป็นอะไร เราต้องศึกษาร่างกายตัวเองว่าเจออะไรแล้วมันเป็นนะครับที่สำคัญคือเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเครียดนอนไม่พอมันยิ่งเป็นดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเครียดคุณนอนไม่พอคุณไม่ออกกำลังกายคุณแก้ตรงนี้ก่อนถ้าคุณไม่แก้แล้วหวังว่ามันจะหายขาดฝันไปเถอะครับไม่มีทางหรอกมันอาจยิ่งโผล่ขึ้นมาตรงนู้นตรงนี้ด้วยซ้ำไปนะครับมันต้องระวังตรงนี้บางคนกินเหล้ามันก็ขึ้นถ้าคุณเป็นคนกินเหล้าสูบบุหรี่อันนี้แน่นอนว่าต้องเลิกไปก่อนเนาะนะครับบางคนบอกว่าขอต่อรอง เฮ้ยถ้าแบบเนี่ยวันศุกร์สังสรรค์กับเพื่อนนิดหนึ่งได้ไหมสักนิดหนึ่งอะจิบหนึ่งแก้วหนึ่งขวดหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับเป็นอะไรไหมก็ถ้าเกิดว่าร่างกายคุณมันไวกับแอลกอฮอล์มากเดี๋ยวมันก็เป็นครับกินแค่นั้นมันก็เป็นคุณต้องหักดิบขาดไปเลย0ไปเลยนะครับถึงจะโอเคก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับมีวิธีจดจำคำศัพท์ยังไงต้องพูดบ่อยๆครับต้องพูดบ่อยๆนะใช่ต้องพูดบ่อยๆมันไม่มีวิธีอื่นเลยนะครับ นมโอ๊ตกินทุกวันได้ไหมได้สิครับเคยเห็นเด็กกินหินในท้องคุณยายท่านหนึ่งเด็กหินในท้องคุณยายท่านหนึ่งอยู่ในท้องก็ไม่แปลกปลอมแปลกดีก็ใช่ครับไม่แปลกหรอกครับอาการคันหายจากงูสวัสด์รักษายังไงถ้าอาการคันเนี่ยเป็นตรงบริเวณที่งูสวัสด์คุณเอาน้ำแข็งแปะมันจะทุเลาลงนะครับอืมถ้าไม่มากนะแต่ถ้ามันมากๆเนี่ยอาจจะต้องไปกินยาแก้คันอย่างหนึ่งเช่นยา Atarax อย่างเงี้ย Hydroxyzine ก็ตัวนั้นจะช่วยเรื่องแก้คันได้ ใช้ไมค์ไหมครับไมค์มันอยู่ในตัวคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยนะครับไม่ได้ใช้ไมค์แยกออกมานะครับผู้หญิงชมผู้ชายคนอื่นต่อหน้าแฟนเขาจะงอนแต่ถ้าเขาชมผู้หญิงต่อหน้าเรามีเรื่องแน่ก็นั่นสิครับเนาะถ้ารับประทานอาหารแต่จริงๆผมเคยชมหมาตัวอื่นต่อหน้า Rosie ไม่เห็นมันบ่นอะไรเลยเนาะเนาะใช่ไหม ถ้ารับประทานหรือน้ำที่มีเชื้อ E. coli ควรทานยาฆ่าเชื้อตัวไหนทานไม่ได้ครับปกติเราไม่ได้ให้ยาฆ่าเชื้อถ้าคนไข้ไม่มีอาการอะไรใดๆทั้งสิ้นเพ
ราะมันทำอะไรไม่ได้ไม่มียาตัวไหนกินเข้าไปแล้วป้องกันครับ E. coli เนี่ยบางทีมันต้องใช้ยาฉีดนะครับคืนตอนเย็นรู้สึกเพลียเพราะเหตุใดทำงานช่วงกลางวันทั้งวันก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณพักผ่อนไม่พอตอนคืนก่อนหน้านั้นก็ได้ครับคุณกินอาหารไม่พอน้ำกินไม่พอก็มีปัญหาเรื่องนั้นได้เหมือนกันนะครับหรือคุณมีการหยุดหายใจในขณะหลับโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็เป็นได้นะครับต้องไปตรวจดูไม่รู้เหมือนกันนะครับ หูข้างขวามีขี้หูออกมาเยอะมากเป็นก้อนเหนียวนะครับต้องไปแคะทุก2-3วันไม่งั้นรู้จะรู้สึกหูอื้อเป็นอะไรไหมครับไม่ได้เป็นอะไรครับแต่คุณต้องบอกไว้ก่อนนะอย่าไปแคะยิ่งแคะยิ่งมีนะครับยิ่งแคะยิ่งมีคุณไปหาหมอให้เขาเอาออกไปรอดเดียวเลยดีกว่ามันจะได้ไม่เป็นอีกนะครับหายใจไม่อิ่มไปหาหมอบอกปกติเลยให้ไปพบจิตแพทย์สาเหตุน่าจะเกิดความเครียดหรือกังวลมากเกินไปถ้ามันเป็นอย่างงั้นคุณก็ต้องยอมรับครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นจากความเครียดหรือความกังวลแล้วคุณไม่รักษามันไม่มีทางหาย เออนะครับแล้วก็เวลาเขียนมาถามผมอย่าพูดคำว่าไปตรวจกับหมอแล้วเอกซเรย์ปอดปกติตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจปกติแล้วหมอเขาบอกไม่เป็นไรเพราะว่าไอ้การตรวจ2องอย่างปกติมันไม่ได้หมายความว่าอะไรเลยสำหรับผมนะครับเพราะถ้าเกิดเอกซเรย์ปกติคุณเป็นหอบหืดได้ไหมได้เอกซเรย์ก็ปกติอีกตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจปกติคุณเป็นใจสั่นหัวใจเต้นผิดปกติตอนหลังก็ได้เพียงแต่ว่าตอนที่คุณไปตรวจมันไม่เป็นเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นการที่บอกว่า2องอย่างปกติสำหรับผมแล้วเนี่ยไร้ประโยชน์ไม่ได้ช่วยอะไรเลยไม่ได้ช่วยทำให้ผมสามารถบอกคุณได้เลยว่าคุณเป็นอะไรกันแน่นะนั้นต้องประวัติให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเช่นเหนื่อยมานานเท่าไรเหนื่อยตอนทำอะไรตอนเหนื่อยรู้สึกยังไงมีอาการใจสั่นไหมหัวใจเต้นทั้งหมดกี่ครั้งในตอนนั้นมีอาการหน้ามืดร่วมด้วยหรือเปล่ามีประจำเดือนมากน้อยแค่ไหนนะครับมีโรคประจำตัวอะไรกินยาอะไรอยู่บ้างแล้วก็มีโรคประจำอย่างอื่นที่หมอเคยรักษาอะไรมาบ้างแล้วตรวจอะไรเจออะไรบ้างนะครับคือต้องละเอียดมากๆเลยถึงจะพอเดาได้ว่าเป็นอะไรนะครับ นอนน้อยแบบนี้จะไม่เป็นปัญหาอะไรครับเป็นสิครับมันก็ง่วงนอนนะครับเคยอ่านหนังสือเจอว่ามีหลักการฝึกหายใจแบบ IAP Increased Intraabdominal Pressure ไม่น่าเกี่ยวนะหายเหนื่อยได้เร็วจริงๆความเค้นเห็นยังไงกับ IAP ผมยังไม่ค่อยรู้สึกว่ามันน่าจะได้ผลเท่าไรนะครับตรวจสุขภาพควรเริ่มต้นด้วยอายุเท่าไรดีที่สุดผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับลองไปฟังคลิปนั้นดูนะครับแต่ถ้าเริ่มตรวจอายุเท่าไรเริ่มตั้งแต่เกิดเลยครับควรจะต้องตรวจนะครับ ถูกไหมเกิดมาปุ๊บทุกคนตรวจไหมตรวจยกเว้นคนที่คลอดที่บ้านนะอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับดังนั้นควรจะเริ่มต้นตั้งแต่เกิดเลยนะครับส่วนคนที่อยากรู้ก็เพราะว่าไอ้ช่วงตอนเด็กๆเนี่ยก็ไม่ได้ไปตรวจมันจริงๆก็ควรจะตรวจดังนั้นถ้าคุณไม่เคยตรวจควรจะไปตรวจตั้งแต่ตอนนี้นะครับคนฉีดวัคซีน AstraZeneca แล้วเกิดปมเกี่ยวกับปัญหาริ่มเลือดและมีอาการปวดตามร่างกายเหนื่อยง่ายข้อเท็จจริงเป็นยังไงข้อเท็จจริงไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับริ่มเลือดของ AstraZeneca เนี่ยจะต้องมีเกล็ดเลือดที่ต่ำด้วย ถึงจะถือว่าเป็นกรณีริ่มเลือดจาก AstraZeneca ถ้าคุณมีริ่มเลือดอย่างเดียวโดยที่ไม่มีเกล็ดเลือดต่ำในตอนนั้นไม่ใช่จาก AstraZeneca คุณเป็นของคุณเองด้วยอย่างเหตุผลอื่นนะครับดังนั้นข้อเท็จจริงเรื่องเนี้ยคุณต้องแยกให้ดูก่อนเลยว่ามันใช่จาก AstraZeneca แน่ๆหรือเปล่าไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยไปฉีดมาวันก่อนวันนี้เกิดริ่มเลือดแล้วจะเป็นจาก AstraZeneca ไม่นะครับฉีดมาวันก่อนโอเคคุณเกิดริ่มเลือดใช่ไหมริ่มเลือดเนี้ยเกิดภายใน42วันหรือเปล่าถ้าใช่ข้อต่อไปคุณมีเกล็ดเลือดต่ำหรือเปล่า มีโอเคเป็นภาวะ VITT จาก AstraZeneca ต้องมีการรักษาเฉพาะเจาะจงมันถึงจะหายแต่ถ้าคุณไม่ได้เกิดภายใน42วันหรือคุณเกิดแล้วมันมีแต่ริ่มเลือดอย่างเดียวไม่มีเกล็ดเลือดต่ำก็ไปหาเหตุผลอื่นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Astra เลยสักอย่างเดียวครับนานๆวิ่งทีทำไมมันคันตามตัวอืมเป็นเรื่องของ Catecholamine บางอย่างนะครับที่มันจะทำให้คุณมีอาการคันคุณวิ่งบ่อยๆเดี๋ยวมันก็หายคันเองนะครับ หัวข้อคุยกับ Emuno หรือยังครับจะคุยเรื่อยๆทั่วไปครับไม่ได้มีหัวข้ออะไรชัดเจนนะครับเพื่อความสนุกสนานเราเปลี่ยนหัวข้อไปตามสิ่งที่อยากจะพูดได้นะครับวางอาหารไว้ให้ Rosie แล้วเอาไปฝาปิดไว้ Rosie เอาฝาออกก็ปกติมันจะไม่เอาออกครับหรือถ้าเราวางอาหารไว้มันก็จะพยายามไม่มากินยกเว้นบางทีมันจะมาขอเท่านั้นเองนะครับผ่าตัดหมอนรองกระดูกสันหลังมาสามารถกลับไปออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาได้หรือเปล่าถ้าหมอที่เขาผ่าตัดแล้วเขาอนุญาตให้เราออกได้ก็ได้ครับต้องถามเขาก่อนเลยนะ ไขมันสูงทานอะ Torvastatin วันละ5มิลลิกรัมโอ๊ยนิดเดียวเองนะทานแล้วค่าตัด0เปลี่ยนมาทาน Livalo ต้องทานขนาดเท่าไรขนาดที่หมอเขาให้แนะนำเท่านั้นแหละครับนะต้องทานขนาดที่หมอเขาแนะนำถ้าทานแล้วยังมีปัญหาอย่างงั้นคุณต้องทาน Ezetimibe นะครับถ้าทาน Ezetimibe แล้วไขมันไม่ลงคุณต้องไปฉีดแล้วครับ
ต้องไปฉีดยาไขมันแล้วแบบนั้นนะครับนอน5ชั่วโมงกับ8ชั่วโมงต่างกันไหมก็ต่างกันครับวันนี้ก็ง่วงนอนทีโลเมตรถ้าสั้นไปแล้วจะยืดให้มันยาวอีกได้หรือเปล่าทำยังไงบ้างออกกำลังกายเลยครับไม่มีอาหารเสริมตัวใดที่ยืด telomere ได้ถึงแม้ว่าคุณจะไปเจอที่โฆษณาว่ากินตัวนี้แล้วโอ้โฮยืด telomere Protandim หรืออะไรก็แล้วแต่นะมั่วมันไม่ได้ยืดนะครับถ้าคนไหนบอกว่ายืดเอางานวิจัยมาให้ผมดูนะครับมันเคยมีคนยี่ห้ออะไร T-Loss หรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้เลย Tymlos หรืออะไรหรือ Tilo 65อะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วมีคนเอางานวิจัยมาให้ผมดูแต่งานวิจัยนั้นมีแค่20คนอยู่ในนั้นแล้วเป็นตัวอย่างที่คัดมาโดยเฉพาะด้วยคืออย่างงี้งานวิจัยมีอคติครับเชื่อไม่ได้ผมจะถือว่าไม่มีงานวิจัยอยู่ในโลกนี้ถ้ามันเป็นงานวิจัยแบบนั้นและนั่นแหละครับทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอาหารเสริมแต่ละอย่างที่ยืด Telomere มันหลอกลวงเราทั้งนั้นเลยนี่หว่าใช่ไหมครับงั้นผมจะยังไม่เชื่ออะไรสักตัวนะครับติดเชื้อกระแสเลือดมีความดันตกเป็นอะไรมากไหมมีครับ ติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วมีความดันตกเนี่ยอาจจะมีโอกาสเสียชีวิตได้ดังนั้นต้องรักษาใกล้ชิดรายละเอียดต้องถามคุณหมอเลยเพราะมันต้องดูเป็นวันๆไปเลยนะครับกิน Black Seed แล้วมีการลดการอักเสบได้จริงหรือเปล่าอันนี้ไม่น่าใช่ครับเพื่อนเป็น Protein S deficiency กิน Warfarin อยู่แต่มีริ่มเลือดที่ขาเพิ่มเติมเกี่ยวกับที่เขายังกินเหล้าสูบบุหรี่โอ้เกี่ยวมากเลยครับบุหรี่ยิ่งทำให้เป็นใหญ่เลยนะครับทำไมกินสตอแล้วปัสสาวะเหม็นกลิ่นของสตอไงครับเหมือนคุณกินทุเรียนแล้วปากเหม็นอย่างเงี้ยครับ ผู้ป่วยที่มีถุงลมโป่งพองร่วมกับหลอดลมอักเสบเรื้อรังการใช้ IL-5 inhibitor จะปรับปรุงการทำงานของปอดและลดการกำเริบระยะยาวได้ดีกว่า ICS-LABA หรือเปล่าแล้วยา2อันนี้มีกลไกยังไงนี่คนถามเนี่ยน่าจะเป็นหมอแน่นอนนะครับไม่งั้นไม่มีใครรู้จักตรงนี้เออถุงลมโป่งพองร่วมกับการอักเสบเรื้อรัง ถ้าคุณเป็นชนิดที่มี eosinophils นะครับการใช้ IL-5 inhibitor เนี่ยจะมีประโยชน์นะเช่น mepolizumab, reslizumab, benralizumab พวกนี้นะครับจะมีประโยชน์เฉพาะกรณีพวกนี้เท่านั้นหรือคุณจะใช้ Dupixent ก็ได้นะครับ Dupilumab พวกเนี้ยจะพอช่วยได้ถ้าคุณมี eosinophilia ถ้าไม่มีประโยชน์ใดทั้งสิ้นนะครับไม่มีประโยชน์ฟังไว้เลยนะถ้าไม่มี eosinophil ไม่ต้องไปให้นะครับใช้ ICS-LABA ดีกว่านะครับ โดยทั่วไปก็จะ ICS LABA อ่าแต่ถ้าถามผมจะไม่ค่อยให้ ICS LABA เป็นตัวแรกๆในคนที่ถุงลมโป่งพองนะผมมักจะเน้นไปที่การให้พวกLABA นี่คือ long acting beta agonist นะครับแต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งคือ anti muscarinic อาเช่น Spiriva Umeclidinium อะไรเงี้ยพวกเนี้ยนะครับถ้าไม่ได้กำเริบบ่อยนะครับ ถ้าไม่กำเริบบ่อยผมก็จะให้ตัว LAMA กับ LABA ก่อนไม่ใช่ Labubu นะครับ LABA LAMA แค่นั้นเองนะครับ LABA เนี่ยมันจะทำให้ตัวเอ่อเดี๋ยวต้องเล่าให้คนทั่วไปเข้าใจด้วยนี่เนาะไม่งั้นเดี๋ยวงงงงงงรับประทานใช่ไหมขอถอยความยากให้มันง่ายลงมาหน่อยแล้วกัน long acting beta agonist เนี่ยชื่อมันบอก long acting แปลว่าออกฤทธิ์ยาว beta agonist คือไปกระตุ้นตัวรับเบต้าซึ่งมันอยู่ในหลอดลมเป็นกล้ามเนื้อเรียบที่หลอดลมทำให้กล้ามเนื้อเรียบที่หลอดลมเนี่ยมีการหดเกร็งพอหดเกร็งเนี่ยมันจะทำให้ไอ้ตัวหลอดลมเราถูกถ่างขยายออกจากการหดเกร็งของมันนะครับอาพอมันขยายออกปุ๊บเนี่ยมันมีอีกอย่างหนึ่งซึ่ง Beta Agonist ทำก็คือที่เซลล์ที่อยู่ตรงเยื่อบุของหลอดลมเนี่ยมันจะมีขนเราจะเรียกว่า Cilia นะครับ Beta Agonist เนี่ยไปกระตุ้นให้ Cilia มันพัดโบกเร็วขึ้นเอาพวกเสมหะที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยที่อยู่หลังชายปอดเนี่ยไปข้างบนมันจะได้เอาไปทิ้งนะครับก็เป็นการกระตุ้น mucociliary clearance นะครับมันช่วย2องอย่างนี้เป็นหลัก ส่วน ICS ย่อมาจาก Inhaled Corticosteroid ตัวนี้เนี่ยมันจะทำหน้าที่ลดการอักเสบอะไรก็ได้เลยที่เป็นการอักเสบไม่เฉพาะเจาะจงเช่นถ้าเรามีการอักเสบจากเชื้อโรคอยู่ตรงนั้นการอักเสบจากเมือกจากอะไรก็แล้วแต่มันก็จะลดการอักเสบตรงนั้นการอักเสบในคนที่มีโรคถุงลมโป่งพองเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เขามีการกำเริบบ่อยดังนั้นเราจึงใช้ไอ้ตัวสเตียรอยด์ในคนที่เขากำเริบบ่อยๆเพื่อลดการอักเสบนะครับทีนี้ถ้าการอักเสบของเขา เราก็จะแบ่งเป็น2อย่าง อย่างแรกมี eosinophil คือเม็ดเลือดชนิดหนึ่งซึ่งมันเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้กับอีกแบบหนึ่งคือ neutrophil ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับภูมิแพ้นะครับถ้าเป็น eosinophil มีความเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้การไปยับยั้งการสร้าง eosinophil เนี่ย
มันสามารถที่จะช่วยทำให้เขาลดอาการได้นะครับตัวที่ทำให้ eosinophil มันงอกเงยเบ่งบานออกดอกออกผลเนี่ยก็คือ interleukin 5หรือ IL-5 ตัวนี้นี่แหละถ้าเราไปดึงมันออกเสีย eosinophil มันก็จะไม่เบ่งบานนะครับมันก็จะหายตัวไปเราก็จะกำจัดมันได้ดังนั้นเราจะต้องให้ยากลุ่มที่เราเรียกว่า IL-5 inhibitor เข้าไปเป็นต้นแต่ถ้ามันไม่มี eosinophil เราให้ IL-5 inhibitor หรือยับยั้ง IL-5 ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นสิถูกไหมฮะให้แล้วเปลืองตังค์เปล่าๆนะครับแต่เราก็ต้องไปดูอย่างอื่นมันก็มีอีกตัวหนึ่งคือ IgE นะครับ Immunoglobulin E ซึ่งอาจจะต้องมียาที่เฉพาะเจาะจงของมันต่อตัวนี้นะครับชื่อ Omalizumab นะเพื่อจัดการกับมันแต่ถ้ามันเป็น Neutrophil อย่างเดียวเนี่ยไอ้ยาพวกเนี้ยไร้ประโยชน์มีตัวเดียวที่อาจจะพอช่วยได้ในกรณีนี้คือ Tezepelumab ไม่รู้อะสิช่างมันเถอะเนาะเป็นอ่า TLSP inhibitor นะครับงงงงไม่เป็นไรนะปล่อยงงไปสักนิดหนึ่งก็ยังดีงงๆเอาให้งงเล่นๆแล้วกันนะตัวนี้ก็อาจจะให้ได้นะแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีการอักเสบมันก็จะไม่มีการกำเริบบ่อยถ้าไม่มีการกำเริบบ่อยมันก็ยังมีอาการเหนื่อยได้อยู่ดีแต่อาการเหนื่อยพวกเนี้ยเราทำได้อย่างมากก็คือการพยายามให้ถ่างหลอดลมไว้ถ่างหลอดลมไว้ในกรณีนี้คือการใช้ตัว LABA นะครับlong acting beta agonist นะร่วมกับ LAMA long acting anti muscarinic นะครับให้คู่กันมันจะได้ผลดีกว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีการอักเสบมีเยอะแยะไปหมดเราให้ทั้งหมด3ตัวบวกกันเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าเราสามารถคุมได้ด้วยอาการใช้ตัวพ่นแล้วคุมอาการได้เราไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะฮะดีกว่าการไปใช้ยาฉีดพวกนั้นเข้าไปแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยให้ยาพวกนี้ไปแล้วผลข้างเคียงมันมหาศาลเลยเจ็บคอเสียงแหบยีสต์ขึ้นปากนะครับเอ่อ อะไรอะใช้แล้วมันยังมีอาการอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยกำเริบอยู่บ่อยๆจำเป็นจะต้องกินสเตียรอยด์อยู่เรื่อยๆไอ้อย่างเงี้ยคุณต้องไปหาแล้วว่ามีการให้ IL-5 inhibitor การให้ anti IgE หรือว่าให้TLSP inhibitor อะไรพวกนี้ดีหรือเปล่านะครับนี่มันต้องเป็นขั้นๆไม่ใช่อยู่ๆเราไปอะตูมให้พวกนั้นไปเลยนะครับเมื่อวานนี้ไปฟัง follow up LVAD ปรากฏว่าหมอคาร์ดิโอตรวจเจอ Pulse และ EF45 เดือนหน้าหมอนัดให้ไปทำ Right Heart Cath เพื่อลดสปีด มีสิทธิ์จะ expand ได้หรือเปล่าเฮ้ยอันนี้เริ่มดีแล้วนะครับอันนี้เริ่มดีแสดงว่าน่าจะน่าจะใช้ได้แล้วครับถ้า EF45 นี่มีโอกาสสูงมากเลยนะแต่หวังว่าลดลดสปีดแล้วน่าจะโอเคต้องดูก่อนว่าลดสปีดเราเป็นยังไงนะครับมันจะไม่สามารถอยู่ๆ expand ไปเลยทั้งอันได้นะครับอืม ติดโควิดวันที่3มีอาการเจ็บคอมากเหมือนมีแทงคอกินยาอะไรดีหมอที่ยาให้ยาลดไข้ยาอมลองไปหา Difflam มา Difflam Difflam ชนิดพ่นคอก็ได้หรือชนิดกินเข้าไปก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบว่าชอบอะไรนะครับ How do you learn my muscle connection อืมจากการกระทำซ้ำๆโดยใช้น้ำหนักน้อยอย่ามี ego lifting นะครับสมมุติคุณอยากจะเล่น Bicep นะคุณไม่มี My Muscle Connection แล้วปกติคุณเล่นแบบ10กิโลเลยหนักๆไปเลย20กิโลเลยไม่ต้องลดลงมาเสียเหลือแค่2กิโลก็พอคุณจะบอกว่าโอ๊ย2กิโลเด็กๆแหมไม่เป็นไร2กิโลคุณลองยก200ทีสิเดี๋ยวจะรู้เองว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับคุณยกไปเลยยกจนกว่าคุณจะยกแขนไม่ไหวแล้วมันเมื่อยตรงไหนนั่นแหละครับ My Muscle Connection คุณจะรู้สึกเมื่อยตรงนี้มากๆเวลาที่คุณยกแบบทีที่100โอ้โฮมันไม่ไหวมันเจ็บมันปวดเหลือเกินนะครับแต่นั่นน่ะคุณจะรู้สึกถึงกล้ามเนื้อที่คุณกำลังเล่นความรู้สึกแบบเนี้ยมันจะออกมาเมื่อคุณยกแบบสุดๆแล้วเท่านั้นแล้วมันจะต้องยกของเบายกของหนักมันไม่ได้ให้ยกเริ่มจากเบาก่อนทำอย่างงี้เรื่อยๆถือว่ามันเป็นวอร์มอัปเซตของคุณแล้วกันแล้วพอมันรู้ว่าตรงไหนเป็นนะครับหลังจากนั้นน่ะพอเลยวอร์มอัปเสร็จเราค่อยไปยกของจริงนะมันจะช่วยทำให้คุณยกได้ดีขึ้นนะครับการบาดเจ็บก็ลดลง อเมริการักษาโรค Wilson Disease หายขาดไหมครับไม่ครับเอ๊ะก็มีเปลี่ยนตับครับปลูกถ่ายตับเนี่ยหายขาดแน่นะครับแต่มันก็ต้องแลกมาด้วยปัญหาอย่างอื่นตามมานะคือการผ่าตัดการกินยากดภูมิไปตลอดชีวิตการที่จะมีการติดเชื้อง่ายการได้ผลข้างเคียงจากยากดภูมิต้านทานต่างๆนะครับ BCA ถ้าทานมากๆมีผลถ้าเป็นเบาหวานประเภทที่2ไม่จริงครับไม่เกี่ยวอะไรกันเลย
ญี่ปุ่นเคยเห็น letter ที่มีรายงานว่ามีจำนวนผู้ป่วย NTM เพิ่มขึ้นมากระยะ10กว่าปีหลังคิดว่าน่าสนใจดีอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ส่วนใหญ่ NTM พวกเนี้ยมันอยู่ในธรรมชาติแล้วก็พวกน้ำนะครับน้ำอะไรรู้ไหมน้ำประปาที่เราใช้กันอยู่นี่แหละมี NTM อยู่ในนั้นนะครับติดโควิดซ้ำหลังจากหายได้1อาทิตย์ไม่แปลกครับปกติดีอะไรที่ผมถ้าพิมพ์คำถามมาแล้วไม่ต้องถามซ้ำนะครับเพราะว่าผมตอบไปแล้วอย่างเมื่อกี้มี3คนที่พิมพ์คำถามซ้ำมาผมก็เลยข้ามไปเลยนะครับ ฝึก Rosie ให้ทานผักด้วยวิธีไหน เราทำหน้าตาอร่อยเวลากินผักครับ ถ้าเรากินอะไรอร่อยหมามันก็อยากกินด้วยนั่นแหละครับ เหมือนคุณเห็นดาราเวลาเขากินของอร่อย คุณต้องอยากกินไอ้อย่างนั้นบ้างถูกไหมหมาก็เหมือนกันแหละมันเห็นเรากินแล้วเฮ้ยมันทำไมโอ้โฮมันกรอบมันอร่อยเหลือเกินเราต้องไปกินบ้างนะครับขอบคุณคุณ Hoshi นะครับที่สนับสนุนมานะครับพี่สาวมีฮอร์โมนตกช่วงก่อนหมดประจำเดือนอยากทราบว่าควรทานฮอร์โมนเสริมหรือเปล่าทานอย่างไรมีผลข้างเคียงช่วงก่อนหมดประจำเดือนนั่นหมายความว่าตอนนี้ menopause ไปแล้วหรือว่าฮอร์โมนตกในกรณีนี้หมายความว่ามีประจำเดือนทุกๆเดือนเวลาประจำเดือนมันจะหยุดแล้วคุณมีอาการอันนี้มันไม่เหมือนกันเลยนะถ้าเกิดว่าคุณมีเป็นครั้งคราวทุกๆครั้งที่คุณมีประจำเดือนแล้วมันเป็นอาการแบบนั้นไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับปล่อยไว้เฉยๆนะครับถ้ากังวลไปหาหมอสูนะครับให้เขาลองเปลี่ยนลองให้ยาอะไรบางอย่าง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่คุณหมดประจำเดือนจริงๆคือแบบอายุโน่น45-50แล้วประจำเดือนมันเริ่มหายไปแล้วเนี่ยเริ่มมีภาวะฮอร์โมนตกไปฟังคลิปเรื่องของวัยทองที่ผมเคยทำครับอธิบายไว้แล้วว่ามันควรหรือไม่ควรกินนะครับ CPAP ที่ผมขายสามารถปรับแรงดันเพิ่มเติมจากที่หมอปรับได้ไหมทั่วไปไม่แนะนำนะครับยกเว้นว่าคุณจะเข้าใจทุกอย่างด้วยตัวเองเช่นคุณเข้าใจการทำงานของ CPAP รู้ว่าทำยังไงแล้วถึงจะดีทุกอย่างถ้าเข้าใจทุกอย่างเกี่ยวข้องกับการนอนหลับคุณสามารถทำได้ด้วยตัวเองแต่ถ้าเกิดคุณยังต้องการถามผมอยู่เนี่ยมันแปลว่าคุณยังไม่เข้าใจนะครับกินยาลดกรดอยู่แล้วไม่ลดมีสาเหตุจากอะไรบ้างถ้าต้องควบคุมเรื่องการกินถ้าคุณมั่นใจ100%ว่าควบคุมเรื่องการกินเนี่ยมันไม่มีทางที่ Uric จะไม่ลดครับ บอกเลยนะมันต้องมีอาหารอะไรสักอย่างที่มีกรดยูริกเช่นเนื้อสัตว์เนื้อแดงเครื่องในพวกนี้เป็นหลักส่วนผักทอดยอดเนี่ยมีโอกาสบ้างแต่ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไรนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งคือยาขนาดน้อยไปไม่งั้นก็เพิ่งจะกินมาใหม่ๆนะครับยังไม่ได้ถึงเวลาที่ควรจะไปตรวจเช่นเรากินปุ๊บแล้วเราไปตรวจแค่เดือนหนึ่งอาจจะยังไม่ลดอะไรมากต้อง3เดือนนู่นถึงจะเริ่มรู้สึกเห็นชัดเจนนะครับ สงครามเกิดยากับขาดแคลนไหมครับขาดแคลนสิครับไข่ต้มกินวันละ5ฟองเยอะไหมครับเยอะเกินไปครับปัจจุบันคนทั่วไปร่างกายปกติมีการเจ็บป่วยเป็นโรคส่วนมากอายุประมาณเท่าไรเป็นได้ตั้งแต่เกิดเลยครับอายุเด็กอายุปวดรากฟันกินยาแก้ปวด Ibuprofen ต่อเนื่องจะส่งผลเสียอะไรครับส่งผลเสียมากเลยครับโดยเฉพาะเด็กนะดังนั้นปวดรากฟันในเด็กไปหาหมอฟันเลยครับอย่าไปทนเอาเองนะครับเผลอๆเป็นหนองไปแล้วด้วยนะครับตรวจเจอเนื้องอกที่กล้ามเนื้อมดลูก3ก้อน4เซนกินยาคุม ฮอร์โมนเดี๋ยวมาทานท้องผูกบ้างแต่ไม่มีอาการปวดควรต้องผ่าหรือเปล่าควรต้องถามคุณหมอครับว่าแบบเนี้ยมันควรต้องผ่าหรือเปล่าถ้าเกิดคุณอาการน้อยก็ไม่จำเป็นต้องผ่านะครับแต่ถ้าเกิดอาการเยอะก็ต้องผ่านะครับต้องเลี่ยงอาหารน้ำมะพร้าวเต้าหู้ถั่วไม่ต้องเลี่ยงครับกินได้ปกตินะแค่อย่ากินมากจนเกินไปเท่านั้นเองถ้าคุณกินแบบเฮ้ยวันนี้เรามากินน้ำมะพร้าวลิตรหนึ่งเต้าหู้3ถังถั่ว10ตันอันนั้นก็เยอะไปนะครับแต่ถ้าเกิดถ้าคุณเห็นมะพร้าวอุ๊ยวันนี้อยากกินน้ำมะพร้าวจังเลยกินแต่พรุ่งนี้ไม่มีน้ำมะพร้าวอย่างงี้ไม่มีปัญหานะครับแม่ตัดถุงน้ำดีไปแล้วจะเป็นพังผืดได้หรือเปล่าบางคนเป็นบางคนไม่เป็นครับตอนผ่าตัดฟังเพลงเท่ๆแบบ Dr. Strange ไหมครับไม่ได้ฟังครับเอ่อเดี๋ยวมันกระโดดข้ามไปตรงไหนแล้วไม่รู้วันนี้รู้สึกคำถามเยอะมหาศาลเหลือเกินนะที่เขาบอกว่าคนติดแอลกอฮอล์หนักถ้าเลิกทันทีจะตายจริงไหมครับจริงครับมันต้องค่อยๆลดครับ ดูแลร่างกายปกติหลังจากหยุดยาคุมแบบ3เดือนไม่มีอะไรที่ต้องทำเป็นพิเศษออกกำลังกายพักผ่อนเพียงพอลดความเครียดทานอาหารที่สมดุลไม่ต้องใช้สารเสพติดอะไรนะครับแค่นั้นเลยนะครับขอบคุณคุณโทนี่นะครับที่สนับสนุนมานะครับกิน Pond's แทนแก้ปวดพอปวดขามากๆเวลาเป็นประจำเดือนจะปวดขาแทบไม่มีแรงเดินอืมปวดขาเนี่ยผมว่าต้องไปดูอย่างอื่นก่อนเนาะว่ามันมีอะไรอย่างอื่นหรือเปล่าโดยทั่วไปประจำเดือนมันไม่ควรจะปวดขานะ ถ้าปวดขานี่ควรจะต้องไปตรวจดูเช่นแบบมีโพแทสเซียมต่ำในช่วงนั้นหรือเปล่าที่ทำให้ปวดขาเพราะมันต้องกินโพแทสเซียมเสริมเข้าไปขาถึงจะหายปวดนะบางคนก็มีโรคแปลกประหลาดที่ทำให้เป็นแบบนั้นเหมือนกัน
ผู้หญิง3-4เป็นมะเร็งช่องปากน่าสงสารมากจะอยู่ได้อีกนานไหมครับผมยังไม่ได้ดูข่าวครับจะอยู่ได้นานหรือเปล่าขึ้นอยู่กับคุณหมอเขาตรวจแล้วเจออะไรครับมะเร็งมันกระจายหรือยังถ้ากระจายแล้วอันนี้ก็อยู่ได้ไม่นานถ้ามันยังไม่กระจายก็อยู่ได้นานหน่อยนะครับหินปูนเกาะมดลูกแบบนี้มีอันตรายมากหรือเปล่าสามารถพัฒนาเป็นมะเร็งได้หรือเปล่าหินปูนเนี่ยมักจะไม่ได้พัฒนาไปเป็นมะเร็งนะหินปูนเกาะมดลูกก็ไม่ค่อยมีอันตรายอะไรมากนะแต่ต้องถามคุณหมอที่เขาตรวจด้วยครับว่าเขาสงสัยว่าหินปูนลักษณะนั้นมันเป็นอะไรส่วนใหญ่ไม่ค่อยอันตรายอะไรนะครับ ชอบกินทุเรียนไหมไม่ได้ชอบขนาดนั้นครับไปค้นมาเรื่องไทรอยด์เป็นพิษไม่สามารถบริจาคเลือดได้แม้จะรักษาหายแล้วเพราะอาจจะมีการกำเริบขึ้นได้ก็อาจจะประมาณแบบนั้นอืมเป็นต้นแบบการใช้ชีวิตก่อนมาไม่เคยดูแลสุขภาพขนาดนี้ดีแล้วครับดูแลสุขภาพตัวเองดีๆจะได้ไม่ป่วยนะครับ Finasteride ยี่ห้อต่างกันมีผลกันต่างกันมากหรือเปล่าอันนี้ไม่สามารถตอบได้ครับเพราะว่าผมไม่เคยเอามันไปทดสอบดูว่าตัวยามันต่างกันแค่ไหนนะครับ อย่างงั้นก็แล้วแต่ยาในมีเงินในกระเป๋าคุณเท่าไรนะถ้าเกิดคุณมีเงินมากคุณก็ใช้ยี่ห้อแบรนด์เนมไปเลยมันจะได้แบบชัวร์ๆแต่ถ้าเกิดคุณเงินน้อยหน่อยแล้วคุณไหวก็ซื้อแบรนด์เนมแต่ถ้าเกิดคุณแบบโอ้ไม่ไหวเลยชาตินี้กินไปตลอดชาติไม่ได้ก็ต้องกินตัวถูกลงมานะครับโอ้ข้ามแบบไหนอาการที่น่ากลัวที่สุด Cardiac arrest มีอาการเบื้องต้นหรือมีอาการที่ต้องระวังไหม Cardiac arrest เนี่ยมันไม่เตือนคุณครับมันจะ arrest ก็ arrest ไปเลยนะครับแบบไหนที่น่ากลัวคือแบบที่ไปตรวจเจอโดยบังเอิญแล้วที่ตรวจเจอเนี่ยเพราะว่าหัวใจหยุดเต้นไปหรือมีการเต้นผิดปกติของหัวใจหรือหน้ามืดพวกนั้นน่ะอันนั้นคืออันตรายสุดแล้วนะครับพังผืดในปอดเป็นภูมิแพ้หลอดลมโป่งพองใส่สเตนต์หมอพ่นน้ำเกลือยาขยายหลอดลมแต่ไม่ได้บอกว่าพ่นอะไรก่อนหลังควรทำอย่างไรควรให้พ่นยาขยายหลอดลมก่อนพอพ่นเสร็จให้พ่นน้ำเกลือตามทีหลังครับ น้องสาวเคยถูกหมาน้อยกัดที่มือเมื่อ10ปีก่อนแต่ไม่ได้มาหาหมอถ้าไปหาหมอเพื่อฉีดยาป้องกันตอนนี้ทันหรือเปล่าอาจจะไม่ทันแล้วครับแต่ว่าก็ควรจะฉีดนะกัญชาตกลงเป็นยารักษาโรคหรือแค่มึนเมาผมว่าตัวมันเองมันไม่ได้สามารถรักษาโรคอะไรได้ขนาดนั้นนะแต่แน่นอนมันก็มีคนออกมาถกเถียงนะครับถ้าทางหมอจิตเวชเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยชอบนะเพราะมันทำให้เกิดปัญหาหลายๆอย่างจิตเภทอะไรก็เพิ่มขึ้น ส่วนบางคนที่ออกมาต่อต้านก็จะบอกว่าเฮ้ยมันไม่เห็นทำไมเป็นแบบนั้นเราไปดูข้อมูลที่ผิดพลาดอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็ปล่อยให้เป็นการถกเถียงของเขาต่อไปเนาะอืมแน่นอนบางคนที่ชูก็จะบอกว่าหลังจากที่อเมริกาเนี่ยมันมีการใช้กัญชาเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็ทำให้อัตราการใช้ยาเสพติดที่มันรุนแรงอื่นๆลดลงเพราะคนไปหาไอ้ตัวนี้ง่ายขึ้นเพราะมันซื้อได้ก็อาจจะเป็นการผ่อนหนักเป็นเบาของตัวปัญหาก็ได้นะแต่ว่าตัวกัญชามันก็มีปัญหาของมันเองเหมือนกันนะครับ เพื่อนบ้านเป็นมะเร็งปอดประมาณ2ปีเสียเมื่อ2วันก่อนระยะที่4อยู่ได้ประมาณนานมากเลยอายุ67ปีก็อันนี้ถือว่าโชคดีนะครับพ่อหัวใจเต้นผิดเป็นจังหวะรักษามา15-16ปีแล้วนัดทุก2เดือนทานยามาตลอดปรับยาเป็นผลเลือดอยู่ตลอดมีวิธีการรักษาแบบอื่นหรือเปล่ากลัวกินยามากไม่ต้องกลัวกินยามากครับถ้ามันกินมา15-16ปีแล้วกินต่อไปดีกว่าครับดีแล้วนะครับไปยุ่งกับมันด้วยวิธีอื่นเช่นจี้ไฟฟ้าเนี่ยอาจจะมีปัญหามากกว่าเดิมอีกต่างหากนะครับ ปวดกล้ามเนื้อที่หัวไหล่เหมือนเรื้อรังประคบก็หายแต่พอผ่านไปมันก็ปวดเหมือนเดิมมีวิธีแก้หรือเปล่าไปหานักกายภาพดูว่าเราเป็นปัญหาตรงไหนของกล้ามเนื้อไหล่นะครับจะได้แก้ไขได้นะแบ่ง Finasteride แบบ5มิลลิกรัมมาแบ่งเป็น1มิลลิกรัม5ส่วนได้ไหมครับน่าจะไม่ได้ครับอันนั้นยากเกินไปคุณไปซื้อแบบ1มิลลิกรัมมาดีกว่าถ้าจะ5เนี่ยมันจะแบ่งได้เป๊ะๆ1มิลลิกรัมมันไม่ได้อย่างดีคุณก็หักได้แค่ครึ่งหนึ่งที่มันยังพอคำนวณปริมาณได้นะครับ การตรวจ NCD ในอเมริกาว่าเขาตรวจกันยังไงตรวจเป็นร้อยๆคนเหมือนที่ไทยไหมไม่ครับที่อเมริกาจะตรวจตามความเสี่ยงเท่านั้นเองนะครับเรามาตรงนี้เราก็จะตรวจคัดกรองคร่าวๆนะครับไม่ได้มีการตรวจเป็นร้อยๆคนเหมือนเมืองไทยนะครับทำงานมีความเครียดหรือเปล่ามีครับจากความเครียดยังไงมันก็หายไปจากหัวได้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ออกกำลังกายมันก็หายไปเอง Isotretinoin รักษาสิวมีอันตรายไหมมีครับดังนั้นจึงต้องให้หมอเป็นคนสั่งไงครับไม่ใช่ไปหามากินเอง เขาห้ามคนท้องกินแล้วก็ห้ามคนที่ตั้งการจะท้องกินแล้วก็ห้ามคนผู้ชายที่ตั้งใจจะมีบุตรกินเด็ดขาดนะครับเพราะมันอันตรายต่อเด็กแล้วก็ห้ามคนที่มีโรคตับกินต้องไปตรวจค่าตับเป็นระยะนะครับกลัวเลือดไม่กล้าบริจาคเลือดตอนนี้เริ่มบริจาคมาแล้วแต่ยังไม่กล้ามองแขนมีฝึกให้กล้าขึ้นมั่งไหมครับค่อยๆเริ่มมองครับเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง ดึงข้อแล้วปวดบริเวณท้ายทอยรุนแรงมากเป็นสัปดาห์แล้วยังมีอาการปวดท้ายทอยนี่แสดงว่าเราใช้กล้ามเนื้อผิดส่วนครับเป็นการไปกระชากกล้ามเนื้อตรงบริเวณนั้นทำให้มันเจ็บนะครับอันเนี้ยทำได้อย่างเดียวเลิกดึงข้อไปก่อนจนกว่ามันจะหาย
กินยาแก้ปวดและหัดนวดบริเวณที่มันเจ็บครับแล้วอันนี้ถ้าจะไปดึงข้อใหม่รอให้มันหายดีเสียก่อนแล้วถ้าจะดึงเบาๆนะครับดึงเบาๆอย่าไปข้าพเจ้าโชว์พาวอยากจะดึงหนักๆเดี๋ยวก็ได้เป็นอีกนะครับถ้าหมอประสบเหตุฉุกเฉินจะเข้าช่วยคนป่วยฉุกเฉินทันหรือเปล่าแล้วเกิดเขาเสียชีวิตขึ้นมาญาติผู้ป่วยสู้หรือเปล่าสู้ไม่ได้ครับก็หมอมันฉุกเฉินเนี่ยอะไรที่ฉุกเฉินถือว่าสู้ไม่ได้ครับ ซ้อมเตะกระสอบทรายบ่อยๆทำให้กระดูกแข็งขึ้นได้ครับจัดฟันใส่แล้วริมฝีปากแห้งเกิดจากอะไรไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับริมฝีปากแห้งอะไรเนาะมันอาจจะแบบคุณรำคาญมันแล้วอ้าปากบ่อยๆอย่างงั้นหรือเปล่ามันเลยแห้งอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะต้องถามหมอฟันดูนะครับค่าตับสูงเกิดจากอะไรได้บ้างซิงก์ซิตเตรตไบโอตินและพวกอาหารเสริมเนี่ยมีปัญหาได้นะครับแต่ไอ้3ตัวเนี้ยไม่มีปัญหากับค่าตับสูงดังนั้นคุณต้องไปหาเหตุผลอื่นนะครับผ่าตัดเส้นเลือดแตกในสมองมาปีแรกไม่ปวดเลยปีที่2เริ่มปวดบ่อยอันตรายไหมครับอันตรายครับควรกลับไปหาหมอใหม่ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ขอบคุณคุณกัญญานะครับที่สนับสนุนมานะครับนิ่วถุงน้ำดีผ่าเปิดหน้าท้องมาหลายปีแล้วเวลาอาเจียนจะเจ็บแผลมากๆมันเกิดจากพังผืดที่มันดึงอยู่ข้างในครับเป็นซึมเศร้าหลังคลอดมีครอบครัวแล้วจะเลือกพบจิตแพทย์รับการรักษาอย่างไรมีหลักจะเลือกรักษาไปหาจิตแพทย์อย่างไรคือถ้าเราคิดว่าเราเป็นซึมเศร้าเราควรจะไปหาเลยนะครับตั้งแต่แรกไม่จำเป็นต้องรอนะครับดนตรีบำบัดต่างจากการฟังดนตรีทั่วไปอย่างไรมันเป็นการเลือกดนตรีที่ทำให้จิตใจของเรามันสบายมากกว่าการที่เราจะฟังดนตรีทั่วไปนะครับแล้วก็ มีการเรียกอะไรอะดูว่าตอนนั้นเราตอบสนองยังไงนะครับกับดนตรีบำบัดนะอาจจะมีคนไกด์นะครับในช่วงเวลานั้นไม่งั้นถ้าเกิดคุณฟังดนตรีทั่วไปคุณฟังอะไรอะดนตรีบำบัดแล้วเรากำลังเป็นซึมเศร้าเราฟังเพลงอกหักนะมันจะหายไหมอย่างเงี้ยถูกไหมครับก็ยิ่งเป็นสิถูกเปล่าครับ อายุ40เป็นมะเร็งต่อมเหลืองตรงคอทำคีโมได้2รอบกำลังไปทำรอบที่3เป็นยามุ่งเป้าพี่ชายจะเป็นอะไรมากหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้เลยอันนี้ต้องถามคุณหมอที่เขาดูแลนะครับเพราะว่าเราต้องดูการตอบสนองนะครับว่าเฮ้ยตอบสนองโอเคหรือเปล่าต่อยาเคมีบำบัดนะครับแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าไอ้มะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมักจะตอบสนองต่อยาเคมีบำบัดค่อนข้างที่จะดีนะปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับรักษาหายแล้วมันเป็นอีกได้ หรือมันอาจจะทำให้เป็นมะเร็งอย่างอื่นในอนาคตได้ซึ่งจำเป็นจะต้องมีการเฝ้าระวังต่อไปถ้ามันหายดีแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งดีใจแบบจนไม่ทำอะไรแล้วต้องไปปรึกษาคุณหมอดูเรื่อยๆนะครับ ESC risk 4.6% 5 year ควรใส่ ICD หรือเปล่าถามคุณเลยดีกว่านะครับถ้าเกิดคุณอยู่ๆมีโอกาสขึ้นมาใน5ปีเนี้ย4% 5%คุณว่ามันสูงสำหรับคุณไหมถ้ามันสูงสำหรับคุณแล้วมันเกิดขึ้นมาแล้วคุณรับไม่ได้นะคุณควรจะใส่นะครับแต่ถ้าเกิดคุณแบบเฮ้ยเออเป็นอะไรอะเราอาจจะเป็น95.4%ที่ไม่เป็นไรก็ได้ถ้าอย่างงั้นนะคุณไม่ต้องใส่แต่หมายความว่าถ้าบังเอิญคุณดันโชคร้ายไปอยู่ใน4.6%ที่เกิดขึ้นแล้วคุณแย่ไปนะนั่นก็เป็นทางที่คุณเลือกเหมือนกันดังนั้นทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ที่คุณเป็นคนเลือกตรงๆเลยนะครับ ถ้าถามผมใส่ครับกินเนื้อแดงบ่อยๆมีโอกาสเป็นมะเร็งไหมมันจะมีโอกาสถ้าเกิดคุณกินแล้วกินแต่เฉพาะเนื้อแดงไม่กินอย่างอื่นเลยนะครับดนตรีบำบัดได้จริงหรือเปล่าได้ครับรู้ได้ไงว่าดนตรีแบบไหนบำบัดได้จริงๆมันมีการทำวิจัยด้วยว่าดนตรีแบบไหนบำบัดแล้วได้ผลนะครับอันเนี้ยไปถามนักดนตรีบำบัดเลยนะเขาจะตอบได้ดีกว่าผมนะขอบคุณคุณจุฑารัตน์นะครับ แล้วก็คุณเชอริฟนะฮะเคยฉีดโปรกินอนโปรลูตอนเมื่อ5ปีที่แล้วแผลฉีดมีอาการบวมๆยุดๆบวมมากสุดคือเป็นก้อนเลยตอนนี้เป็นไตอยู่ไม่ทราบว่าเป็นอะไรอันนี้น่าจะเป็น granuloma ไปเรียบร้อยแล้วครับคือการที่ฉีดซ้ำๆที่เดิมบ่อยๆเนี่ยบางทีมันเป็นคือไอ้ของพวกเนี้ยมันไม่ใช่มียาอย่างนั้นอย่างเดียวนะมันมียาแล้วมีตัวพาไอ้ตัวพาเนี่ยเราเรียกว่า vehicle นะครับ แล้วถ้าเราฉีดเข้าไปไอ้ตัวพวกเนี้ยมันทำให้เกิดการอักเสบซ้ำๆที่เดิมได้มันจะเป็นก้อนขึ้นมานะครับซึ่งพวกเนี้ยต้องไปพึ่งคุณหมอพลาสติกหรือไม่ก็ต้องเป็นหมอผิวหนังแล้วล่ะครับที่จะจัดการพวกนี้ให้เราได้นะครับตรวจสุขภาพหมอบอกผลเลือดจางนิดหน่อยแต่เคยไปบริจาคเลือดได้แบบนี้เกิดจากขาดธาตุเหล็กหรือขาดตอบไม่ได้ครับต้องไป
เอาเลือดมาวิเคราะห์ดูว่าคุณขาดธาตุเหล็กหรือเปล่านะอยู่ๆจะให้เดาว่ามันทำไมจางนี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับทำไมร่างกายถึงไม่อยากให้เรามีกล้ามเนื้อเยอะไม่รู้เหมือนกันครับร่างกายผมมันอยากให้ผมมีกล้ามเนื้อเหมือนกันดังนั้นผมก็ไม่สามารถตอบคุณได้เพราะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันถูกไหมครับ Subpleural Blura และ Pectus excavatum สงสัยว่าเป็น Marfan ควรจะกำจัด Blura เพื่อป้องกัน Pneumothorax หรือเปล่ามันใหญ่ไหมครับถ้ามันใหญ่ก็แนะนำว่าควรนะครับทั่วไปเนี่ย Blura จะไม่ค่อยมีใครคนไหนเขาอยากจะเข้าไปผ่านะยกเว้นมันเคยแตกมาก่อนทีหนึ่งไอ้อย่างเงี้ยเราจะจัดการนะครับ ไฝขึ้นในจุดที่แปลกๆมีที่ไหนต้องสงสัยว่าเป็นมะเร็งไฝบ้างไม่มีอะไรที่ต้องสงสัยนะครับไฝเนี่ยจะเป็นมะเร็งหรือไม่มันไม่ได้ขึ้นกับบริเวณที่มันขึ้นมันขึ้นกับลักษณะของมันนะครับส่วนใหญ่ไฝเนี่ยมันจะมีแบบสีดำใช่ไหมถ้าสีดำเราก็ต้องระวังว่าเป็นมะเร็งที่เราเรียกว่า melanoma หรือเปล่าเอ่อเช่นถ้าขอบของมันกลมเกลี้ยงอันเนี้ยไม่น่ากลัวถ้าขอบเป็นแฉกๆเหมือนดาวอย่างเงี้ยอันเนี้ยน่ากลัวว่าเป็นมะเร็งนะครับ ถ้ามันดำทั้งอันไม่ค่อยน่ากลัวแต่ถ้ามันดำแล้วมันกระดำกระด่างเดี๋ยวตรงนี้เข้มตรงนี้อ่อนไอ้เนี้ยน่ากลัวต้องระวังนะครับต้องระวังนะหรือถ้ามันมีเลือดออกมีตุ่มอะไรขึ้นมาบนสีดำอันเนี้ยก็ต้องระวังมะเร็งเหมือนกันถ้ามันใหญ่โดยเฉพาะใหญ่กว่า6มิลลิเมตรอันนี้ก็ต้องระวังมะเร็งเหมือนกันนะครับถ้ามันหน้าตาเหมือนเดิมตลอดเวลาอันนี้ไม่ต้องกลัวแต่ถ้ามันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอันเนี้ยต้องกลัวนะครับต้องไปหาหมอผิวหนังเดี๋ยวนั้นเลยนะครับเพราะมันเป็นมะเร็งได้นะครับ อายุ50ปีกินไข่ได้วันละกี่ฟองถ้าทานทุกวันก็วันละฟองดีกว่าครับอย่าไปเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นประเภทแบบนักกล้ามหญิงนะครับข้าพเจ้าจะไปประกวดหญิงงามกล้ามใหญ่นะครับแล้วคุณเล่นกล้ามทุกวันเลยกล้ามใหญ่กว่าข้าพเจ้าอีกอะไรเงี้ยอย่างงั้นคุณกินไปเลย3-4ฟองตามสบายเลยนะครับไม่ว่าอะไรกันเลยเมนมาเวียนหัวจินพรแต่คนไทยขี้เกียจอ่านแต่ฟังเขามักก็นั่นสิครับเนาะ ถ้ามีภาวะเหล็กเกิน Ferritin 265นิดเดียวเองนี่ต้องกินยาขับธาตุเหล็กไม่ต้องทำอะไรครับ Ferritin 265นี่ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะและอีกอย่าง Ferritin ที่มันสูงขึ้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคุณมีธาตุเหล็กเกินในร่างกายนะมันอาจจะแปลว่าคุณมีการอักเสบอะไรสักอย่างในร่างกายตอนนั้นก็ได้นะครับอืม Ferritin เนี่ยเราจะเริ่มห่วงว่าเฮ้ยมันเริ่มมีภาวะเหล็กที่มันสูงเกินไปเนี่ยจริงๆภาวะเหล็กเกินเนี่ยเราจะไม่ได้นิจฉัยจาก Ferritin เราไม่ได้วินิจฉัยจาก Ferritin นะเราจะวินิจฉัยจากพวก TIBC อะไรพวกเนี้ยนะครับหรือว่า Total Ion ในตับเวลาเราทำ MRI อะไรพวกนั้นนะครับแล้วต่อให้มันเป็นภาวะพวกนั้นแล้วก็ตามนะครับเอ่ออาจจะต้องรอดูซิว่าพวกนั้นเราใช้ยาเพื่อลด Ferritin จริงๆมีเป้าหมายของ Ferritin ประมาณสักรู้สึก800ถึง1,000มันเราต้องให้ต่ำกว่านั้นถ้าสูงกว่านั้นเราถึงจะให้ยาถ้าแบบFerritin 500ไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับ มะเร็งปอดมดลูกระหว่างฉายแสงกับผ่าไหนดีกว่าขึ้นกับระยะครับถ้าผ่าได้ผ่าดีกว่าครับต้องเอามันออกให้หมดนะลูกสาวเป็น intern 1เพิ่งทำงานได้ไม่ถึงเดือนบอกว่าเพื่อนลาออกไปแล้ว3คนเหนื่อยมากใช่ครับนี่จะเป็นนี่แหละผมว่าเดี๋ยววิกฤตทางการแพทย์จะยิ่งเกิดขึ้นที่ประเทศไทยเพราะว่าอะไรรู้ไหมปัญหาเดิมเนี่ยยังไม่ถูกสะสางเด็กบางคนไปทำงานแล้วโดนตกเบิกคือแบบเงินเดือน3เดือนยังไม่ได้เลยอย่างเงี้ยยังไม่ได้เราจะเอาอะไรกินถ้าพ่อแม่ไม่รวยนะครับก็ไม่มีอะไรกินนะอยู่ไม่ได้ใช่ไหมครับงานก็หนักเงินก็น้อยนอนก็ไม่ได้นอนโดนด่าอีกต่างหากเดี๋ยวญาติคนไข้ก็มาวีนผอก็มาเหวี่ยงแล้วเราจะอยู่ไปทำไมในเมื่อเรามีทางไปเราก็ลาออกแม่งเลยใช่ไหมครับแล้วปัญหาเนี้ย มันไม่ได้ถูกแก้มาเลยตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อผมจนถึงรุ่นเนี้ยมันก็เหมือนเดิมนะครับแต่มันมีข้อแตกต่างอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวนี้เนี่ย Social มันมีความชัดเจนเยอะแยะไม่หมดเราอยากจะดูข้อมูลแล้วก็มีตรงนั้นเหนื่อยโพสต์แล้วก็โพสต์ไปวันนั้นก็ได้นะครับและที่สำคัญคือเด็กเดี๋ยวเนี้ย Gen Z เนี่ยไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหมทั้งนั้นถ้าข้าพเจ้าทำงานแล้วไม่มีความสุขก็ออกมาเสียเลยมันแตกต่างจากคนสมัยก่อนที่แบบเฮ้ยเอาวะทนๆไปหน่อยเดี๋ยวก็ดีเองรุ่นนี้ไม่ทนแล้วครับ พอไม่ทนเท่านั้นแหละมันจะเริ่มเห็นปัญหาชัดเจนว่าถ้าตัวปัญหามันยังอยู่ตรงนั้นแล้วไม่ถูกแก้เด็กรุ่นนี้ก็จะไม่ทนก็จะออกทันทีแล้วมันก็จะเจออย่างงี้แล้วเราจะไปว่าเด็กใช่ไหมบางคนบอกอุ๊ยคุณไม่อดทนเลยคุณไม่ทำเพื่อประชาชนเนี่ยเราเรียนหมอมันต้องมีอุดมการณ์คำพูดคำเนี้ยยิ่งทำให้เด็กยิ่งลาออกใหญ่เลยสำหรับคนรุ่นนี้ดังนั้นถ้าเกิดใครที่คิดว่าแบบการจะใช้คำพูดอย่างเงี้ยไปประชดเด็กใช่ไหม
เดี๋ยวคุณได้เจอดีแน่นอนเขาลาออกกันหมดนะครับดังนั้นเนี่ยต้องหันมาแก้ปัญหาอย่างจริงจังได้แล้วไม่ฉะนั้นเนี่ยก็จะเจอปัญหาอย่างนี้ขึ้นมานะครับแล้วสำหรับคนที่ยังอยู่ในระบบก็เป็นกำลังใจให้นะครับเพราะว่ามันหนักจริงๆนะความรู้เกี่ยวกับทอนซิลไปฟังในคลิปผมเคยทำไปแล้วนะครับทำคลิปเรื่องทอนซิลไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเส้นเลือดใหญ่ที่เห็นชัดที่หน้าผากแบบนี้ปกติครับไม่ได้มีปัญหาอะไร ยุงกัดแล้วเป็นตุ่มนูนสีแดงคันมาหลายวันกว่าจะหายในขณะที่คนโดนยุงกัดไม่เป็นแบบผมก็ไม่เป็นไรครับถ้ามันคันมากก็แปลว่าเราอาจจะแพ้มันก็ได้เอาสเตียรอยด์ทาก็ดีขึ้นนะครับถ่ายท้องวันละ3 รอบขึ้นทุกวันปกติถ้ามันเป็นอย่างงี้มาตั้งแต่เกิดเนี่ยไม่ถือว่าไม่ถือว่ามีปัญหาแต่ถ้ามันเพิ่งมาเป็นอันนี้ต้องไปตรวจดูนะครับ Bipolar กี่ปีถึงจะหายอาจจะไม่หายตลอดชีวิตเลยก็ได้ครับถ้าคุณเป็นมา10ปีผมบอกได้เลยว่ามันไม่น่าหายนะครับมันน่าจะเป็นโรคที่มันอยู่กับคุณไปนี่แหละ10ปีเพราะว่า Bipolar เนี่ยนอกเหนือจากจะต้องปรับเรื่องสารเคมีในสมองแล้วคุณยังต้องมีการปรับเรื่องของการใช้ชีวิตเรารู้ว่าโรคทางด้านจิตเวชน่าจะทุกโรคเลยมั้งแล้วออกกำลังกายให้มันหนักมากเพียงพอนะมันมักจะดีขึ้นถ้าเกิดคุณอยากจะให้มันดีขึ้นจริงๆเนี่ย คุณก็ต้องยอมมีวินัยกับตัวเองไปออกกำลังกายให้มันเหนื่อยเพียงพอไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราขอไปเดินบนสายพานอย่างเดียวอันนั้นไม่ได้เรื่องอะไรเลยนะครับถ้าบอกว่าคุณไปวิ่งบนสายพานวิ่งแบบฮิตให้มันเหนื่อยๆไปเลยนะครับไปยกเวตหนักๆทำเรื่อยๆอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะหายจากโรคพวกนี้สูงขึ้นมากเลยนะครับมีวิจัยมันออกมาแล้วด้วยจริงๆนะบางทีดีกว่ายาอีกต่างหากนะครับแต่ปัญหาคือคนขี้เกียจนะครับบอกให้ทำมันก็ไม่ค่อยทำเท่าไรนะ มณีมันจริงหรือเปล่าคนรุ่นพ่อรุ่นแม่คุยกันจังมณีอะไรอะมณีอัญมณีไม่รู้เหมือนกัน Sapphire Goldman Paytide อย่างเงี้ยเหรอครับมันก็ดีนะครับใส่แล้วมันก็ดูรวยดีนะครับคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ถ้าใส่กันเยอะๆก็อาจจะแบบดูไฮโซก็ได้นะครับก็ดีนะครับแต่สำหรับผมมันไม่ค่อยมันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไรนะครับ Hypothyroid ไม่ต้องเลี่ยงอาหารอะไรครับกินได้ทุกอย่างนะครับ คนไข้ที่โชคร้ายเพิ่งถูกข่มขืนมาแล้วรีบมาโรงพยาบาลเพราะกลัวติดโรคกลัวตั้งครรภ์การแพทย์มีการช่วยอย่างไรที่ป้องกันโรคและป้องกันการตั้งครรภ์ที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าเพิ่งโดนข่มขืนมาเรื่องการตั้งครรภ์ง่ายๆเรากินยาคุมฉุกเฉินได้มีให้กินอยู่แล้วนะครับโรคเนี่ยก็เราจะต้องตรวจโรคทุกอย่างเลยนะครับว่าเขามีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อะไรอยู่แล้วหรือเปล่านะครับเอ่ออันเนี้ยผมไม่ค่อยได้เจอเคสแล้วเราก็ต้องมียาต้านเอดส์อันนี้แน่นอนเพราะว่าเราไปจับคนข่มขืนไม่ได้เราก็ไม่รู้ว่าเขามีโรคอะไรอยู่แล้วนะครับยาเอดส์เนี่ยมีแน่ๆนะครับตัวหนึ่งจริงๆก็เหมือนไอ้เนี่ย Doxypep อะใช่ไหมครับที่เราเคยคุยกันไว้สำหรับคนที่เขาเป็นคนที่มีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นแล้วเขาต้องการป้องกันอะก็มียาพวกนี้แหละ Doxycycline ยาที่ป้องกันการติดเชื้อทางด้าน HIV ฝีดาษลิงนี่ยังไม่มียาป้องกันมันนะแล้วก็เริมนะครับ เริมเนี่ยเป็นตัวที่เราป้องกันได้เราก็ให้ยาป้องกันไว้นะครับพวกเนี้ยเราจะให้กินนะครับแล้วก็อาจจะต้องมียาที่เอาไว้ป้องกันพวกเชื้อแปลกๆอะไรบางอย่างแต่น่าจะประมาณเนี้ยเท่าที่ผมเดานะที่เหลือก็แน่นอนต้องตรวจร่างกายให้ดีแล้วก็ฟ้องนะครับ10 ขวบไข้หวัดหมอให้ยามาทานตอนนี้ทานมา30 วันแล้วไอมากตอนนอนบางทีหลับไปแล้วตื่นมาไอมีเสมหะเรื้อรังอันนี้อาจจะต้องใช้ยาพ่นนะเพราะว่าเด็ก10 ขวบส่วนใหญ่เวลาที่มีอาการแบบนี้แสดงว่าอาจจะมีหอบหืดปนด้วยแล้วการกินยาอย่างเดียวมันเอาไม่อยู่ต้องใช้ยาพ่นนะครับ อาการมันจะเป็นแบบนี้ไอเยอะนะครับต้องลองไปหาหมอใหม่นะครับเครียดมากอยู่ครั้งหนึ่งแล้วมีอาการแสบท้ายทอยและแขน2 ข้างหลังจากนั้นไม่มีเรื่องเครียดอีกอันนี้ก็ดีนะครับมีอาการปรากฏขึ้นมาถ้าอย่างงั้นไม่น่าเกี่ยวอะไรกับการเครียดแล้วนะครับมันต้องไปหาเหตุผลอื่นนะสะเก็ดเงินพอไม่กินหวานไม่กินแป้งมากไม่กินขนมปังก็จะดีขึ้นมากๆนั่นแหละครับบางคนก็มีเหตุผลที่ชัดเจนในการกระตุ้นกลับมาไทยเมื่อไหร่เชียญเที่ยวหนองคายก็ถ้าผมได้มีโอกาสไปนะครับก็ขอบคุณมากเลยครับ เส้นเดิมที่หนังศีรษะรักษาหายไหมหายแต่มันจะเป็นใหม่เรื่อยๆนะครับเมื่อไหร่ที่คุณเครียดมีประจำเดือนอดหลับอดนอนเจ็บป่วยมันจะออกมาใหม่นะครับต้องระวังเรื่องพวกนี้เลอคานิดิปีน20 มิลลิกรัมช่วยลดความดันได้ดีขนาดไหนก็ค่อนข้างดีนะครับผลข้างเคียงอะไรบ้างบางคนมีขาบวมนะครับมีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไม่มีครับขาชามานานแล้วแต่ไม่ยอมไปหาหมอมีวิธีอะไรหรือเปล่าไม่มีครับมันต้องรู้ก่อนว่าทำไมถึงชานะครับเป็น stroke ไหมหรือว่าเป็นเส้นประสาทมันโดนกดทับเพราะว่าแต่ละอันก็ดูแลไม่เหมือนกันนะครับ แต่ที่แน่ๆถ้าไม่รู้อะไรออกกำลังกายนอนพักผ่อนให้เพียงพอไม่เครียดทานอาหารให้สมดุล
อย่าใช้สารเสพติดแค่นั้นเลยครับขอบคุณคุณ I am OK แล้วก็คุณกมลพานะครับที่สนับสนุนมานะครับสูบกัญชาบุหรี่มีผลต่อปอดและสุขภาพแตกต่างกันหรือเปล่าแตกต่างกันที่กัญชากับบุหรี่มันเป็นสารคนละประเภทกันแต่มันก็อันตรายทั้งคู่นะครับทำงานไปกะหลายๆเดือนส่งผลให้เกิดความมีปัญหาต่อสุขภาพไหมครับมีครับแต่ว่าทำยังไงให้มันดีขึ้นผมเคยทำคลิปไปแล้วสำหรับคนที่อยู่กะนะครับ เวียนหัวมึนศีรษะเมื่อตื่นนอนทานยาอะไรได้บ้างมีสุขภาพอย่างไรถ้ามึนศีรษะทุกครั้งเวลาที่เราตื่นนอนแล้วมันไม่เกี่ยวข้องกับประจำเดือนอะไรอะคุณไปตรวจการนอนหลับเลยครับเพราะว่าหลายคนจะเป็นการหยุดหายใจในขณะหลับมันทำให้นอนหลับไม่ค่อยดีตื่นมาก็จะเป็นแบบนั้นรักษามันก็จะดีขึ้นนะครับตัดแว่นมีอะไรบ้างครับหมายความว่าอะไรตัดแว่นมีอะไรบ้างตัดแว่นมีอะไรบ้างไม่รู้สิครับไม่รู้ว่าคุณจะถามว่าอะไรเหมือนกันนี่ผมไม่แน่ใจเนาะ BMI 4-5หมอบอกไปหาหมอด้านลดความอ้วนที่จุฬาต้องผ่ากระเพาะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าไปหมอไปว่าไปคงช่วยอะไรไม่ได้สุขภาพจิตโรคซึมเศร้ายังไม่หายถ้า45เนี่ยคุณเริ่มก่อนเลยใช้ยาฉีดลดความอ้วนก่อนเลยนะครับมันค่อนข้างที่จะโอเคนะไม่ใส่กางเกงในวิ่งแล้วจะเป็นไส้เลื่อนนี้จริงหรือเปล่าจริงครับอาการการหลั่งโดปามีนใน Social Media รู้สึกว่าอยากเล่นตลอดควรทำยังไงดีครับคุณจะค่อยๆถอยมันลงมาครับหรือไม่ก็กำหนดเวลาที่เราจะเล่นแล้วกำหนดเวลาที่เราจะเลิกนะครับ Rosie ไม่ค่อยสนใจประมาณนั้น T-Stem lymphoma ที่ผิวหนังคนหนึ่งเขาทรมานจากอาการคันไปอาบ UV แล้วก็ยังไม่ดีขึ้นกินยาทายาก็ไม่ดีขึ้นอยากตายเกาตัวเป็นเลือดจะบรรเทาอาการได้ยังไงครับT-Cell lymphoma ที่ผิวเนี่ยจะเป็นโรคที่เราเรียกว่า mycosis fungoides นะครับแล้วบางคนก็จะมีเป็นลิวคีเมียเข้าไปในเลือดแล้วเรียกว่า Sézary syndrome แล้วที่สำคัญคือคนพวกเนี้ยบางคนเนี่ยจะมีภาวะที่มี eosinophil สูงขึ้นจาก IL-5 ที่มันมากขึ้นเพราะว่าไอ้ T cell ตรงนี้มันสร้าง IL-5 แล้วมันจะทำให้คันนี่แล้วพวกนี้นี่แหละให้ยาไปต้าน IL-5 เนี่ยมันจะหายคันได้นะครับถ้าเกิดว่ากินยาแก้คันก็แล้วกินสม่ำเสมอก็แล้วมันยังไม่หายคันนะคุณอาจจะต้องไปหาคุณหมอด้านพวกภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะเพราะว่าอาจจะต้องให้ยาต้าน IL-5 เพื่อให้มันไม่คันถ้ามันเป็นภาวะนี้นะ G6PD ควรทำ fasting ไม่ได้จำเป็นต้องควรครับไม่ต้องควรก็ได้นะเลือดจางบริจาคเลือดไม่ได้มีวิธีรักษาอย่างไรต้องไปหาเหตุผลของเลือดจางก่อนครับทำไมอยู่ๆคันตามตัวเวลาเหงื่อออกเคยสงสัยแพ้เหงื่อก็ไม่ได้เคยแพ้มาก่อนของที่เราไม่เคยแพ้ในอดีตไม่ได้แปลว่าเราจะไม่แพ้ในอนาคตนะครับต้องระวังตรงนี้ไว้ดีนะครับบางคนบอกว่าไม่เคยปวดตรงนั้นมาก่อนไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนคือเราอายุเพิ่มขึ้นทุกวันไหมครับเพิ่มดังนั้นมันก็ต้องมีอะไรใหม่ๆบ้าง เรียนที่ไทยเคยเจอ Staff Resident Toxic ไหมเจอครับบางอย่างอยากสอนทำให้เรารู้วิธีแค่การพูดสอน Toxic มากมีวิธีรับมืออย่างไรบ้างผมไม่สนใจครับผมสนใจแค่เนื้อหาที่ผมต้องการเรียนรู้ถ้าเขาพูดออกนอกเรื่องเช่นด่าเราไปเรื่อยๆเราก็จะอาจารย์ครับผมเข้าใจว่าอาจารย์เนี่ยหวังดีต่อพวกผมแต่ไอ้สิ่งที่อาจารย์พูดในตอนเนี้ยมันไม่ได้ช่วยให้ผมฉลาดขึ้นแต่อย่างใดนะครับรบกวนอาจารย์ช่วยเข้าเรื่องสักทีผมจะได้ฟังรู้เรื่องสักทีนะครับผมก็จะพูดไปแบบโต้งๆอย่างงี้เลยนะส่วนถ้าเขาจะด่าคุณไม่มีเรียบร้อย ก็ก็แล้วไงครับคือผมไม่ได้ทราบเหมือนอาจารย์ไม่ได้เก่งขนาดอาจารย์ถ้าผมเก่งเหมือนอาจารย์ผมไปเรียนของผมเองแล้วใช่ไหมครับเราต้องอย่าไปสนใจในสิ่งที่เขาพูดนะครับถ้าเขาพูดมาแล้วคุณอยากจะทนฟังคุณก็ต้องเอาหูไปนาเอาตาไปไล่คิดไปอย่างอื่นทำร่างทองของวิชาหูทวนลมนะครับแล้วเราอย่าไปสนใจนะครับผมเลยจริงๆเนี่ยไม่ได้สนใจว่าอาจารย์จะสอนอะไรนะผมสนใจว่าผมจะหาความรู้นั้นได้ด้วยตัวเองอย่างไรแค่นั้นเลยนะครับ ส่วนอาจารย์เนี่ยมีหน้าที่ในการตรวจสอบความรู้ว่าไอ้สิ่งที่ผมรู้มาถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับถามตรงนั้นนะทานของหวานที่มีความหวานปกติแล้วมีอาการเวียนหัวทันทีเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่าไม่ได้เป็นของกับหวานทุกประเภทก็อาจจะมีก็ได้ครับถ้าอย่างงั้นก็อย่าไปกินของพวกนั้นดูนะครับคอลเลกชันน้ำหอมปีนี้อันนี้ยังไม่ได้ซื้ออะไรใหม่เลยนะครับเครียดกังวลบ่อยแล้วมีอาการปวดอกบ่อยมากคิดเหมือนโรคหัวใจแต่หมอบอกไม่เป็นไรปล่อยกลับบ้านจะเทกแอกชันต่อไปอย่างไรไปหาหมอจิตเวชก่อนเลยครับแก้เรื่องของความเครียดให้มันหายไปเสียก่อนนะครับ อืมบางคนเนี่ยไม่ค่อยสนใจว่าตัวเองเป็นโรคทางกายไม่ค่อยสนใจว่าตัวเองเป็นโรคทางใจแล้วคิดว่าตัวเองมีโรคทางกายแน่ๆแต่ก็เครียดทุกวันไอ้อย่างเงี้ยต้องแก้โรคทางจิตใจให้เรียบร้อยก่อน
แล้วค่อยมาว่ากันบางคนกรดไหลย้อนอยู่เรื่อยๆเพราะว่ามันเครียดเฮ้ยแล้วถ้าไม่รักษาความเครียดกรดมันก็ไม่หายไหลย้อนครับต่อให้คุณกินยาเข้าไปเดี๋ยวมันก็ย้อนใหม่ดังนั้นเราต้องแก้ไขที่ปัญหาที่เราเป็นมากกว่าอย่างหนึ่งนะครับเลี้ยงหมามาคิดว่าหมาใครก็ไม่รักเท่าหมาเราก็ดีนะครับทำไมบางคนออกกำลังกายแล้วเหงื่อไม่ค่อยออกก็คนเรามันไม่เหมือนกันครับไม่ได้แปลกใจอะไรนะ BMI 25โรงพยาบาลก็รับผ่าตัดกระเพาะแล้วอันนี้ไม่น่าอันนี้อันนี้ผมว่ามั่วแล้วครับไม่ควรทำอย่างยิ่งนะเป็นการหากำไรเกินควรแล้วทำให้คนไข้เนี่ยมีปัญหาด้วยนะอันนี้เรียกว่าศาสตร์มืดทางการแพทย์เพื่อที่จะหวังกำไรส่วนตัวนี่ผมไม่เห็นด้วยกับการทำแบบนี้นะครับเด็กเกิดใหม่แล้วหมอตรวจเด็กครบ32อาการAutistic Down Syndrome จะรู้ได้หรือเปล่าครับไม่ได้ครับ Down Syndrome นี่รู้ได้แต่เนี่ยนี่คือ Hypothyroid รู้ได้เหมือนกันจากการตรวจเลือด Autistic เนี่ยไม่รู้นะครับแรกเกิดจะไม่รู้เรื่อง Autistic ต้องรอนะครับ พ่อบ้านสูบบุหรี่จัดมากแล้วยังไอแห้งอยู่ตลอดเวลาช่วงมีแนะนำให้พ่อบ้านควรทำอย่างไรมันก็ต้องเลิกบุหรี่สิครับไม่งั้นก็ไม่หายนะครับแล้วก็ต้องไปตรวจร่างกายด้วยทำไมไม่อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือเคยมีบอกเป็นผมไม่ได้อยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์เพราะว่ามันไม่ได้เอาความรู้ตรงนั้นไปใช้ทำอะไรผมต้องการเอาความรู้ที่มีไปประยุกต์ใช้ครับไม่ใช่คิดอย่างอื่นนะครับเทโลเมียร์ยืดยังไงดีครับออกกำลังกายครับเป็นอย่างเดียวเลยที่มันการันตีว่าจะยืดเทโลเมียร์ได้นะกินน้ำเยอะแล้วย่อยเร็วมากกลายเป็นฉี่ น้ำไม่มีตัวย่อยน้ำไม่ต้องตัวย่อยครับน้ำมันถูกดูดซึมเข้าไปตรงๆแล้วทำให้เราฉี่บ่อยนะครับคุณคอกี้อ้วนบอกว่าสงสัยดูแลผู้ป่วยสูงอายุที่ป่วยนิดหน่อยแต่บ่นใหญ่โตพาไปหาหมอมาแล้ว2โรงพยาบาลหมอก็ไม่ได้บอกว่าเป็นไรเจอแบบนี้แล้วมือยังไงครับต้องอย่าไปสนใจครับเราต้องอย่าไปสนใจอะไรเลยเหมือนเด็กอะเวลาผู้ป่วยสูงอายุบางคนที่บ่นมากๆมันก็เหมือนเด็กที่ถอยลงไปเด็กเป็นไงนิดหน่อยก็งอแงๆนะครับเราทำอะไรกับเขาอะยิ่งโอยิ่งเป็น ถ้าไม่โอ๋ไม่เป็นนะครับเขาบ่นเราก็ฟังเขาไปเรื่อยๆหรือถ้าเราขี้เกียจฟังเขาเราก็เอาหูฟังมาใส่แล้วก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆก็ได้นะครับอืมอากาศร้อนเหงื่อออกมากกินน้ำเยอะไม่ปวดปัสสาวะแต่วันไหนถ้าไม่มีเหงื่อกินน้ำจะปวดบ่อยก็ใช่ครับไม่ได้แปลกอะไรโรคติดต่อทางอากาศช่วงนี้ไม่น่ากลัวยังน่ากลัวอยู่ได้ครับรู้ได้ไงว่าไอจากปอดผิดปกติหรือจากหลอดลมช่วงต้นผิดปกติอันนี้ต้องไปตรวจแล้วครับไม่สามารถบอกได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคนไหนที่มีอาการเหนื่อยมากๆร่วมด้วยในบางทีเราก็คิดว่าเป็นจากปอดเสียมากกว่าแต่ก็ไม่ได้แยกได้จากกันเสมอไปนะต้องไปดูนะครับถ้าต่อกระดูกที่เพิ่มความสูงกระดูกจะแข็งแรงเหมือนเดิมหรือเปล่าแข็งแรงได้ครับแต่กว่ามันจะแข็งแรงเนี่ยน่าจะนานมากอยู่นะหลายปีอยู่นะครับไม่เคยชมผู้ชายคนอื่นให้แฟนได้ยินเลยมีแต่แฟนเก่าชอบมาแหย่เราให้เราอารมณ์เสียเรื่อยๆก็แล้วแต่นะครับ วิตามินช่วยนอนมีส่วนผสมในเม็ดเดียวหลายๆอย่างเช่น GABA L-arginine L-theanine5-HTP มีทุกอย่างแบบนี้ทานแล้วจะอันตรายหรือเปล่าก็ไม่ได้อันตรายอะไรครับผมมั่นใจเลยว่าเขาต้องใส่ปริมาณน้อยๆทำไมเขาต้องใส่น้อยรู้ไหมถ้าใส่เยอะมันไม่ได้กำไรครับต้องใส่น้อยๆแล้วส่วนน้อยๆจะมีผลอะไรไหมมักจะไม่ค่อยมีผลอะไรนะครับก็ลองดูก็ได้นะครับ Hypothyroid ควรระวังอาหารอะไรบ้างไม่มีอะไรต้องระวังครับกินได้ตามปกติเหมือนคนทั่วไป เคยเจาะน้ำในเยื่อหุ้มปอดไปแล้วได้รับการฉีดสารเคลือบปอดแล้วมีโอกาสที่น้ำในเยื่อหุ้มปอดจะกลับมาอีกครั้งหรือเปล่าถ้ามันฉีดแล้วมันทำให้เยื่อหุ้มปอดเนี่ยมันติดกันไปเลยเนี่ยน้ำก็ไม่เกิดขึ้นแล้วครับยกเว้นบริเวณอื่นนะมันอาจจะเกิดได้เพื่อนอายุ77ตรวจชี้สารบ่งมะเร็งทายค่าปกติ0ถึง4ปกติเราไม่ตรวจกันครับอย่างที่ผมเคยพูดไปหลายรอบมากๆเลยพูดจนเบื่อแล้วนะครับว่าเราไม่ตรวจสารชี้บ่งมะเร็ง เราจะตรวจก็ต่อเมื่อเราเจอว่าเป็นมะเร็งชนิดไหนเราจึงไปตรวจสารชี้บ่งทีหลังเพื่อติดตามการรักษาเราไม่ใช่ตรวจสารพวกนี้เพื่อวินิจฉัยเพราะมันใช้วินิจฉัยอะไรไม่ได้เลยแต่ถ้าตรวจมาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับต้องไปปรึกษาคุณหมอที่เขาตรวจนั่นแหละว่าเขาสงสัยอะไรแล้วก็ไปหาตรงนั้นนะครับใช่ถามครั้งเดียวไม่ควรถามอีกหลายๆรอบแล้วนะครับหมูพะโล้ทำเองก็ดีแล้วครับ ทำไมคนไข้เส้นเลือดสมองเฉียบพลันมักจะหอบเหนื่อยไม่ใช่ครับปกติคนไข้เส้นเลือดสมองเฉียบพลันไม่หอบเหนื่อยครับไม่หอบเหนื่อยดังนั้นอันเนี้ยต้องไปปรึกษาคุณหมอที่เขาตรวจแล้วว่าทำไมเขาถึงหอบเหนื่อยมันต้องเป็นเคสนั้นนี่แหละเคสเดียวนะครับน้ำมันมะกอกวันละ1-2ช้อนโต๊ะช่วยลด LDL จริงหรือเปล่าไม่จริงครับ
MCT oil ควรทานไหมครับไม่ได้จำเป็นจะต้องทานครับไม่ได้จำเป็นจะต้องทานเลยทานแล้วมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรที่มันเผาผลาญอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดคุณจะทานเพราะว่ามันหวังว่าสุขภาพจะดีคุณก็ทานแค่ช้อนชาเดียวนะครับก็พอยูริกส่งผลอย่างไรต่อร่างกายบ้างถ้ามันเป็นมากๆก็เป็นนิ่วกรดยูริกในไตได้แล้วก็ทำให้มีการเกากำเริบตามบริเวณต่างๆปวดข้อได้นะครับทานน้ำผึ้งใส่กาแฟอ๋อนี่มันกระเด้งหายไปไหนแล้วโอ้กระเด้งแป๊บเดียวนี่คือข้อความอย่างเยอะอะนะ น้ำผึ้งใส่กาแฟทุกวันดีหรือเปล่าไม่ดีครับไม่ได้จำเป็นต้องทานนะครับ CPAP ประกันสังคมรับรองไหมครับยังไม่รับรองนะครับในตอนนี้ยูริกต่ำมีปัญหาอะไรไหมไม่มีครับเคยใช้ AC262ไม่เคยใช้ครับไม่แนะนำให้ใช้ด้วยแต่ถ้าคุณอยากแนะนำตามสบายเลยครับแม่อายุ87ดึกๆชอบละเมอเดินลงมาข้างล่างแล้วมักจะพูดว่ามีคนหน้าบ้านเป็นเกือบทุกคืนไปหาจิตเวชหมอก็เหมือนหมอช่วยอะไรไม่ได้มีอัลไซเมอร์ไหมครับทำยังไงดีทำอะไรไม่ค่อยได้ครับพวกนี้ต้องให้ยานะครับเรียกว่าภาวะนี้ว่า Sundowning เป็นอาการของสมองเสื่อมอย่างหนึ่งนะครับแล้วมันจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับเอ่อพวกนี้มียานะไม่ใช่ว่าไม่มียานะครับทางจิตเวชเนี่ยเขาน่าจะให้ยาได้ถ้าเกิดหาหมอคนหนึ่งแล้วเขาบอกว่าช่วยอะไรไม่ได้ต้องลองเปลี่ยนหมอเพราะว่ามันสามารถที่จะให้ยาบรรเทาอาการได้แต่มันไม่ได้ทำให้โรคหายต้องแยกกันตรงนี้นะ ถ้าหมอเขาบอกว่าช่วยไม่ได้โรคมันจะเป็นมากขึ้นอันนี้ถูกแต่ถ้าบอกว่าช่วยไม่ได้อาการจะไม่หายอันนี้ไม่ใช่มันมียาที่ลดเรื่องพวกนี้ได้เช่นยา Risperidol พวกเนี้ยช่วยได้นะครับต้องไปหาหมอเขานะบางทีก็ยาพวก Olanzapine พวกเนี้ยนะครับ Quetiapine ยังพอช่วยได้อยู่หมาเวลาเจออาหารเขาจะดมก่อนใช่ไซยาไนด์ช่วยให้อายุยืนจริงหรือเปล่าก็คุณดูข่าวแอมไซยาไนด์เปล่ากินเข้าไปปุ๊บตายปั๊บเลยนั่นอายุยืนจริงหรือเปล่าครับแหมไม่น่าถามเนาะ ผู้หญิงบริจาคเลือดได้ถึงอายุเท่าไรอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับแฟนผังยาคุมจะมีผลในระยะยาวไหมส่วนใหญ่ไม่มีอะไรครับเอไอในการอ่านภาพปลอดเพื่อค้นหาผู้ป่วยวัณโรคมีประสิทธิภาพพอๆกับแพทย์อ่านไหมมีครับบริจาคเลือดมีเบเนฟิตต่อสุขภาพผู้บริจาคไหมมีครับตอนดื่มกาแฟไม่ใช้ครีมนมน้ำตาลทำไมคลื่นไส้อาเจียนเพราะว่ากาเฟอีนของมันนี่แหละครับโรค Peyronie ไม่รู้จักโรค Peyronie ครับดังนั้นต้องอธิบายให้ผมฟังคือโรค Peyronie คืออะไรนะ แต่ถ้าเกิดผมว่านะมันไม่ได้อ่านว่าโรค Peyronie มันคือโรค Peyronie disease Peyronie disease คืออวัยวะเพศชายมันเอียงจากการมีพังผืดเรื้อรังไม่มียารักษาครับต้องผ่าตัดครับถึงจะช่วยได้นะครับน่าหมายถึง Peyronie disease มากกว่านะคุณเรวัตสวัสดีถ้าคุณเป็นเนี่ยบอกไว้เลยนะครับว่าไม่ต้องไปหายาที่ไหนมากินสมุนไพรอะไรก็ช่วยไม่ได้มันมีวิธีอย่างเดียวคือต้องไปผ่าตัดแก้ไขมันนะครับ last mouth ฮะ อะไรเนี่ย last month มากกว่านะ last month นี่มันแปลว่าปากสุดท้ายนะปากสุดท้ายมีอาการเวียนหัวตลอดทั้งวันอันนี้ไม่น่าใช่รบกวนชีวิตประจำวันจะต้องกินยาถัดมา2องอาทิตย์มีการเท้าบวมร่วมกันใจสั่นมือสั่นอันนี้ต้องไปหาหมอแล้วนะทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถตอบอะไรได้เลยนะว่ามันเกี่ยวอะไรกันหรือเปล่านะครับอืมถ้าเริ่มมีอาการเท้าบวมใจสั่นมือสั่นเหมือนจะเป็นลมคุณต้องระวังว่าคุณมีโรคไทรอยด์เป็นพิษที่ทำให้หัวใจมันเริ่มวายหรือยังนะครับอันนี้ต้องไปหาหมอเดี๋ยวนี้เลยนะรอไม่ได้นะเดี๋ยวมันแย่ขึ้นมาได้นะครับ ตอนมีประจำเดือนก็ปวดขาเหมือนกันแต่ปวดแบบเส้นขาตึงๆอันนี้ผมว่าลองไปดูดีกว่านะว่ามันมีปัญหาเรื่องของโพแทสเซียมแมกนีเซียมต่ำอะไรหรือเปล่าจริงๆถ้ามันเป็นเรื่องของตะคริวเนี่ยการทานแมกนีเซียมเสริมในช่วงที่มีประจำเดือนเนี่ยมันได้ผลประโยชน์2อย่างนะอย่างแรกอาจจะช่วยในการคลายกล้ามเนื้อทำให้มันหายปวดนะครับอย่างที่2มันช่วยในเรื่องของการปวดหัวถ้าคุณมีอาการปวดหัวกับไมเกรนอะไรพวกนี้ก็จะช่วยได้บ้างนะครับ เวลาไปตรวจหมอจะบอกจะตอบความจริงไหมตอบครับแต่ความจริงนั้นคุณจะยอมรับได้หรือเปล่ามันอีกเรื่องหนึ่งนะครับบางคนผมพูดอะไรไปเขาก็ไม่เชื่อคิดว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรอย่างงี้ก็ก็แล้วแต่อย่างงั้นก็แล้วแต่เขาแล้วกันรักษาสิวให้กิน Doxy คู่กับ Isotretinoin มาเป็นปีแล้วเสี่ยงเป็นอะไรหรือเปล่าถ้าเกิดคุณตรวจติดตามกับคุณหมอก็ไม่ได้เสี่ยงอะไรนะครับ Doxycycline ก็ต้องระวังเรื่องของการออกแดดนะมันทำให้ผิวมันไหม้ได้ Isotretinoin ก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับ แล้วก็มีผลต่อตับได้ดังนั้นก็ต้องไปตรวจติดตามกับหมอเขาจะตรวจค่าตับเป็นระยะๆนะครับ
คอลลาเจนถูกวิธีคุณกินอย่างไรกินตามสบายเลยครับไม่มีการว่ากินถูกวิธียังไงนะครับช่วยเลือกเครื่อง CPAP หน่อยระหว่าง AirStar 10กับ AirSense Elite ทดลองใส่ประมาณ2 อาทิตย์แล้วใช้แรงลมไม่เกิน8อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะใช้แล้วแต่ชอบเลยว่าชอบแบบไหนนะครับผมว่าคุณดูที่ความสวยของเครื่องว่าคุณชอบเครื่องหน้าตาแบบไหนแล้วก็ฟีเชอร์ข้างในเป็นอะไรคุณก็เลือกตามใจชอบเลยนะ Isotretinoin ไม่ควรกินนานเกินเท่าไรกินเพื่อรักษาสิวอันเนี้ยต้องถามที่คุณหมอแล้วบางคนก็จะให้กินประมาณ3 เดือน6 เดือนอะไรเงี้ยเป็นต้นบางทีก็กินๆหยุดๆก็ได้แต่ว่าแล้วแต่รายนะครับเราไม่ควรจะไปคิดเอาเองนะว่าจะต้องกินแค่ไหนสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วอันนี้ทราบแล้วครับอยากกิน Cheetos ก็กินนะครับขอบคุณพี่แอ๋วนะครับที่สนับสนุนมานะไข่แดงจากไข่ไก่คุณกินวันละไม่เกินกี่ฟองทั่วๆไปก็ฟองเดียวครับยกเว้นถ้าคุณเป็นคนออกกำลังกายมหาศาลนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ กิน Astaxanthin ต่อเนื่องกัน3 เดือนจะมีอันตรายหรือเปล่า บางคนมีนมได้นะครับ มีหน้าอกขึ้นมาได้ โดยเฉพาะในผู้ชายนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีอันตรายอะไรนะ ลองไปฟังคลิปเรื่อง Astaxanthin ที่ผมทำไปสินะครับ เป็นวัณโรคปอดเสียหายไป3 ใน 4ส่วนตอนนี้ใช้มอร์ฟีนยาวัณโรคต้องทำยังไงถ้าไม่อยากให้แม่ทรมานมากอยากให้แกไปอย่างสงบมอร์ฟีนเนี่ยถูกต้องแล้วครับนะเป็นกำลังใจให้เลยนะครับอันนี้ถ้าปอดเสีย3 ใน 4เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับต้องใช้ออกซิเจนแล้วก็ใช้มอร์ฟีนเป็นตัวช่วยนะครับอย่าลืมเรื่องของยาถ่ายด้วยเพราะว่าพวกนี้ถ้าเราใช้มอร์ฟีนเนี่ยมันจะทำให้ท้องผูกเดี๋ยวจะปวดท้องและทรมานได้เราก็ต้องให้ถ่ายไว้ดีๆด้วยนะครับ ขอบคุณคุณลูกช้างนะครับที่สนับสนุนมานะฮะเอ่อหยุดยาเหล้าบุหรี่กะทันหันแบบหักดิบเหล้ากับบุหรี่เหล้าเนี่ยหยุดหักดิบไม่ได้ถ้ากินมาเยอะๆนะครับบุหรี่เนี่ยหักดิบได้ช่วยนะครับแต่ถ้าเหล้าเนี่ยคุณหักดิบเลยเนี่ยมันจะมีอาการคือเหล้ามันเป็นยาที่กดประสาทกดทุกอย่างไว้แล้วถ้าเกิดคุณอยู่ๆเลิกกดมันน่ะทุกอย่างก็จะออกมาหมดเลยนะครับบางคนมีอาการชักหัวใจเต้นผิดปกติความดันสูงอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับ ออกกำลังกายแล้วเกิดการปวดกล้ามเนื้อหรือมีการบาดเจ็บแสดงว่าเราใช้กล้ามเนื้อผิดท่าต้องปรับให้ถูกต้องต้องเป็นคำแนะนำจากใครมีหมอสังขาที่ตรงกับเรื่องในมีครับกายภาพไงครับหรือเทรนเนอร์ก็ได้นะครับ Pacemaker แบบไร้สายกับมีสายประสิทธิภาพต่างกันอย่างไรฮะอืมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะโดยปกติ Pacemaker ที่ผมเห็นมันจะมีสายทุกอันถ้าไม่มีสายเนี่ยต้องลองไปถามคุณหมอที่เขาดูนะครับเลเซอร์ขนแรกๆสามารถทำให้กดหยุดขึ้นของขนได้จริงเปล่าจริงสิครับ อเมริกามีแก๊งคอลเซนเตอร์ไหมครับมีครับวิธีลดความเสี่ยงจากแก๊งคอลเซนเตอร์อย่างไรบ้างก็อย่าไปยุ่งกับมันนะครับโทรมาก็ถ้าโทรมาจากแหล่งแปลกๆเราก็ต้องอย่าไปเชื่อนะครับพวกข้อความสำคัญอะไรสำคัญต่างๆเนี่ยมันไม่มีทางโทรมาอยู่แล้วนะครับอัลไซเมอร์เกิดจากสาเหตุไหนส่วนใหญ่เป็นพวกกรรมพันธุ์นะครับแล้วป้องกันได้ไหมป้องกันไม่ค่อยได้ครับส่วนใหญ่ที่เราทำได้คือออกกำลังกายสม่ำเสมอทานอาหารให้สมดุลนอนพักผ่อนไม่ให้เพียงพอไม่เครียดอย่าใช้สารเสพติดแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับสังคมนะครับ สามีทานแต่ปลาอย่างเดียวไม่ทานเนื้อสัตว์อย่างอื่นเป็นอะไรไหมครับเป็นได้ครับ Apple Watch Ultra ใช้ทั่วไปแบบใช้ได้จริงประมาณกี่วัน2วันครับแชมพูเปลี่ยนสีทำให้ผมเป็นมะเร็งหรือเปล่าไม่ครับ Michael J. Fox นี่ไม่เคยดูเหมือนกันนะครับรับรางวัลอาหาร Parkinson อาการ Parkinson ดูเยอะมากอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ได้ดูนะครับเป็นคนมีความต้องการทางเพศสูงพอมีกิจกรรมเพื่อลดความอยากบ้างหรือเปล่าทุกวันนี้ตื่นเช้าออกกำลังกาย1 ชั่วโมงอ่านหนังสือยังไม่เบาเลยอายุ21ปีอืม มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเฉพาะเจาะจงเนาะคือการออกกำลังกายคุณลองให้มันหนักเพิ่มขึ้นได้ไหมอะถ้าเกิดคุณออกกำลังกายวันละชั่วโมงอะลองเป็นออกกำลังกายชั่วโมงแบบเหนื่อยจริงจังอะนะครับมันจะได้เอาอารมณ์ทางเพศไปเผาผลาญกับตรงนั้นมากหน่อยนะครับอืมน่าจะเป็นพวกนั้นมากกว่ายาเนี่ยเราไม่ค่อยแนะนำอะไรเท่าไรเพราะว่ามันไม่ค่อยดีนะครับในกรณีนี้ Solotem วันแรกดูแลเรื่องอาการอย่างไรผมไม่รู้จัก Solotem มันคือยายี่ห้ออะไรเนี่ยนะครับ ลองเขียนมาเป็นชื่อยาสามัญนะครับอาจจะพอตอบได้บ้างนะครับปวดเท้าเวลากลางคืนเหมือนเป็นเลือดหล่อเลี้ยงไม่เพียงพอสักพักมีอาการถึงหายสาเหตุจากอะไรก็อาจจะเลือดเลี้ยงไม่เพียงพอนี่แหละนะครับหรือเป็นตะคริวพวกนี้ต่างๆก็ได้นะครับส่วนใหญ่อาจจะกินน้ำไม่เพียงพอหลอดเลือดมีปัญหา
ไม่มีการนวดขาตรงบริเวณนั้นก่อนนอนขาดเกลือแร่บางอย่างก็ได้ถ้าไม่แน่ใจลองไปตรวจดูนะครับเนื้องอกทางผิวหนังที่แขนประมาณ1เซนติเมตรไม่เจ็บควรไปหาหมอให้กำจัดออกหรือเปล่าควรไปตรวจนะครับว่ามันคืออะไรก่อน ข้อดีข้อเสียของยา Warfarin ไปฟังเรื่องนี้เลยผมเคยพูดไปแล้วนะครับเรื่องพวกเนี้ยอยู่ในไลฟ์เรื่องเกี่ยวข้องกับการเกิดริ่มเลือดนะฮะเรื่องนั้นน่ะเล่าไปทั้งหมดนะครับว่า Warfarin ต่างกับยาริ่มเลือดกลุ่มใหม่อย่างไรทั้งหมดนะครับดังนั้นเรื่องพวกนี้ผมเคยเล่าไปแล้วเราจะไม่เล่าซ้ำนะให้ไปฟังในไลฟ์อันนั้นเองนะครับการป่วยจากการเจริญเติบโตในเด็ก growing pain จำเป็นต้องให้ยาไม่จำเป็นครับถ้าเป็นรุนแรงมากๆก็อาจจะให้ NSAID ได้บ้างนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นไอ้ตรงหน้าแข้งนะครับผู้ชายเนี่ยจะเป็นเยอะตรงหน้าแข้งเราจะเรียกว่า Osgood-Schlatter syndrome นะพวกนี้มันจะเจ็บแต่มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเรากินยาแก้ปวดก็ได้นะครับความขาลั่นแล้วมีก้อนปูดขึ้นมา2วันเจ็บทำยังไงดีไปหาหมอสิครับนะมันอาจจะเป็นพอมันลั่นเสร็จปั๊บเลือดออกตรงนั้นเป็นก้อนเลือดอยู่ข้างในก็ได้นะถ้าพวกนั้นส่วนใหญ่ไม่ค่อยต้องทำอะไร มาดีแดงจริงดีจริงหรือเปล่ายังไม่ได้ข้อสรุปครับดังนั้นไม่สามารถบอกได้ว่ามันดีหรือมันไม่ดีนะครับแล้วปัจจุบันยังไม่มีใช้นะมีแค่ในการทดลองอย่างเดียวนะครับหน้าลอกเป็นแผ่นปกติทุกสัปดาห์หลังโกนหนวดควรแก้ยังไงดีอันนี้ต้องไปดูซิว่าเวลาคุณโกนหนวดแล้วคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเช่นแบบมันมีน้ำยาโกนหนวดคุณแพ้หรือเปล่านะครับหรือตัวมีดมันมีปัญหาอะไรต้องไปดูด้วยนะครับ ควันจากเทียนหอมมีอันตรายหรือเปล่า ถ้าอยู่ในที่ปิดแล้วดมเข้าไปทุกวันก็อันตรายได้ครับ แต่ถ้าที่เปิดไม่มีปัญหาไข้เลือดออกระยะฟื้นฟูทำอย่างไรให้หายได้ไวขึ้น ไม่มีครับ ทำทุกอย่างเหมือนปกติออกกำลังกายกินอาหารที่เพียงพอกินน้ำเยอะๆนะครับนอนให้เพียงพอแค่นั้นเลยนะครับอยากวิ่งเร็วต้องฝึกกล้ามเนื้อมัดไหนเป็นพิเศษอ่า ขาทั้งขาเนี่ยแหละครับต้องฝึกทั้งหมดแล้วก็ถ้าเป็นพวกสปรินต์เร็วๆเนี่ยอาจจะต้องฝึกตรงพวก gastrocnemius soleus พวกเนี้ยนะครับเพราะมันต้องใช้แรงจากข้อเท้านะครับแล้วเวลาที่เราวิ่งให้เร็วเนี่ยเราไม่ได้วิ่งลงเต็มเท้าไม่ได้เอาส้นเท้าลงแต่เราเอาปลายเท้าลงดังนั้นเนี่ยgastrocnemius soleus ต้องแข็งแรงพอสมควรแล้วก็พังผืดเท้าต้องแข็งแรงนั้นต้องฝึกตรงนั้นมากหน่อยนะครับ ปี 1คณะแพทย์มีอะไรอยากแนะนำน้องบ่อบ้างหรือเปล่าอืมลุยเลยครับเราต้องลุยลูกเดียวเรามาทางสายนี้แล้วเราบอกเลยว่ามันมีอุปสรรค100%อุปสรรคเนี่ยจะมีช่วงที่แบบรู้สึกท้อมากๆอะมันหนักเหลือเกินมันไม่ไหวแล้วเงี้ยเหมือนจะบ้าเลยนะครับตั้งแต่ตอนเรียนขึ้นไปชั้นคลินิกเดี๋ยวก็เจออาจารย์บ่นอาจารย์ด่าทำไมดุจังทำไมเราดูเหมือนกับเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับไม่ต้องสนใจความรู้สึกนั้นมันเป็นธรรมดาเข้าใจก่อนว่ามันเป็นความรู้สึกธรรมดาซึ่งจะเกิดขึ้นได้ ให้เรามองที่เป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของเราที่เราเข้ามาในขณะนี้ตั้งแต่แรกเลยดีกว่านะครับเราต้องการจะเป็นหมอที่แบบเก่งดีเท่ใช่ไหมถ้าเราต้องเป็นหมอที่เก่งดีเท่เราต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างเราต้องเก่งเราต้องอ่านหนังสือให้มันเข้าใจอ่านช้าไม่เป็นไรแต่ขอให้มันความรู้ติดอยู่กับเราตลอดเวลาลูกท้อต้องไม่ถือต้องกินมันเข้าไปถ้าท้อกินมันเข้าไปนะครับร่างกายเราต้องพร้อมที่จะรับความรู้ใหม่ไม่ใช่วันๆเราบ้าอ่านแต่หนังสืออย่างเดียวแล้วร่างกายเราไม่แข็งแรง พอร่างกายเราไม่แข็งแรงจิตใจเราก็ไม่แข็งแรงเราก็จะยิ่งเรียนแล้วไม่รู้เรื่องใหญ่ถ้าเราแข็งแรงทุกอย่างก็ดีถูกไหมครับอยู่เวรก็ถึกกว่าเพื่อนเขาอาใช่ไหมเจอเรื่องเครียดสบายเราไปเผาผลาญด้วยการออกกำลังกายได้เราอยากจะกินกล้ามเนื้อเราเยอะแยะเผาผลาญอาหารได้เราก็ไม่อ้วนเป็นหมูเหมือนเพื่อนเราใช่ไหมครับทุกอย่างก็ดีหมดดังนั้นเนี่ยทำแบบนี้เสียนะครับแมกนีเซียมมีหลายฟอร์มแมกนีเซียมออกไซด์กินได้ไหมได้ครับข้อเสียอย่างไรมันทำให้ท้องเสียได้ในบางคนนะครับ แมกนีเซียมทำวันละ2เม็ดได้ไหมได้ครับเคยทำคลิปเรื่องแมกนีเซียมไปแล้วให้ไปฟังด้วยนะครับอ้วนซึมเศร้า PMS 45ไม่ได้กินเพราะหิวกินเพราะเหงากินเพราะเครียดก็ต้องไปแก้ตรงนั้นก่อนนะครับนอนได้วันละ5ชั่วโมงแล้วร่างกายปกติไม่ง่วงเลยต้องพยายามนอนให้ได้8ชั่วโมงไหมครับควรครับวิธีจะเช็กแน่ๆว่าตัวเองต้องการนอนเท่าไรเนี่ยสมมุติว่าคุณนอนไปไม่มีนาฬิกาปลุกแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องไปทำอะไรคุณนอนกี่ชั่วโมงนั่นแหละครับคือจำนวนชั่วโมงที่คุณน่าจะต้องนอนนะครับออกกำลังกายออกระดับไหนถึงจะยืด Telomere ได้ออกแบบหนักหน่อยครับ
ให้เหนื่อยตลอดเวลาที่คุณออกกำลังกายสักครึ่งชั่วโมงต่อวันนะครับเหนื่อยแบบหายใจไม่ทันอะอันนั้นน่ะช่วยได้มากนะปวดไมเกรนทุกวันทำยังไงดีครับไปหาหมอเลยครับรายละเอียดผมเคยพูดไปในคลิปเรื่องไมเกรนเมื่อ2ปีที่แล้วให้กลับไปฟังด้วยนะครับโฆษณาหน้าเพจเลยว่าผ่าตัดมาเรียบร้อยเพราะว่าลดเองไม่ได้ผ่าตัดแล้วเดือนแรกลด5โลเลยก็เป็นอย่างงี้นะ จุกเสียดท้อหลังคานเข้าเสร็จใหม่ๆเป็นประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นมือเท้าเย็นตามืดมองไม่เห็นเป็นแบบนี้มาครั้งที่3แล้วนานๆจะเป็นเกิดจากสาเหตุอะไรมักจะเป็นจากอาหารที่คุณกินเข้าไปนี่แหละนะครับกินโดยเฉพาะอาหารที่กินเข้าไปเยอะๆเนี่ยจะเป็นแบบนั้นได้นะครับโดยเราต้องกินอาหารที่ย่อยง่ายถึงจะไม่ค่อยเป็นนะครับในบางคนโดยเฉพาะคนที่เคยผ่าตัดมาก่อนจะมีอาการแบบนั้นเรียกว่า Dumping Syndrome นะอาจจะมีอาการคล้ายอย่างนั้นขึ้นมาก็ได้นะครับหรือบางคนมีกรดไหลย้อนขึ้นมาก็จะเป็นแบบนั้นได้ต้องไปรอดูว่าคุณเป็นอะไรนะ ความดันในเด็กกิน Metoprolol มาครบอาทิตย์แล้วใจสั่นยกตัวไม่หายควรตุดไม่ควรหยุดทานครับ Metoprolol ห้ามหยุดทานเด็ดขาดให้กลับไปหาหมอถ้ามันรอ3อาทิตย์ไม่ไหวแล้วเรากังวลกลับไปตอนนี้เลยนะครับอาการของเราอะถ้ามันไม่ดีขึ้นไม่มีความจำเป็นจะต้องทนต้องกลับไปหาหมออย่าไปเปลี่ยนแปลงการรักษาเองแล้วคราวหน้าคุณไปหาหมอให้คุณถามเผื่อไว้ด้วยว่าถ้ากินแล้วเนี่ยผลของมันจะเป็นเช่นไร ถ้ามันไม่ได้ผลตามแบบนั้นให้เราทำอะไร เช่นหมอเขาอาจจะบอกว่าโอเคนะถ้าเกิดว่าคุณกินเข้าไปแล้วเกิดความดันมันไม่ลงเลยใจยังสั่นเหมือนเดิมเนี่ยให้เพิ่มขนาดยาเข้าเป็น2เท่าหมอจะให้ยาเผื่อเข้าไปเนี่ยคุณถามเผื่อไว้เลยคุณได้ไม่ต้องมานั่งกังวลแบบนี้ไงใช่ไหมครับรีวิวคนที่ไปทำบอลลูนกระเพาะอาหารไม่ง่ายเลยก็อย่างงั้นนะผมเคยทำเรื่องบอลลูนกระเพาะไปแล้วนะอืม My Muscle Connection ใช้กับทุกอย่างได้ครับกินจิบน้ำมันจะรู้สึกอยากอาหารจีนเรื่อยๆก็อย่าไปจิบสิครับอย่างนั้น ผักต้มน้ำแล้วมันมากรอกมื้อแรกก่อนโปรตีนก็ไม่มีคำว่าถูกหรือผิดครับแล้วแต่ชอบหรือไม่ชอบมากกว่าเนาะ Sleep paralysis ถ้าเป็นบ่อยๆอันตรายหรือเปล่าไม่ได้เป็นอันตรายอะไรครับแต่มันอาจจะบ่งบอกถึงว่าคุณเคยมีโรคประจำตัวอะไรสักอย่างอยู่ก็ได้ต้องไปแก้ไขตรงนั้นนะครับอัลไซเมอร์เป็นกรรมพันธุ์จริงไหมครับจริงครับความดันสูงต้องระวังอาหารอะไรบ้างครับอาหารที่มีโซเดียมครับอืมเพิ่งเริ่มกิน Lorazepam กิน0.5ไม่หลับต้องกิน2เม็ดกินยังไม่ถึงอาทิตย์มันจะติดง่ายไหมครับติดง่ายครับ เพราะถ้าเกิดเมื่อไหร่คุณต้องเพิ่มขนาดยาเนี่ยโอกาสติดก็จะสูงขึ้นตามตัวไปด้วยนะครับจำเรื่องราวช่วยเหตุการณ์ช่วง13-18ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับอาจจะเป็นช่วงนั้นคุณมีอะไรที่กระทบกระเทือนจิตใจมากๆนะครับมันทำให้เป็นแบบนั้นได้กินชาเย็นและขาแทนอ่อนแรงเกิดจากอะไรได้บ้างบางคนอาจจะมีการที่คุณได้น้ำตาลมากจนเกินไปถ้าเกิดคนไหนที่มีโรคบางโรคนะครับที่ทำให้โพแทสเซียมต่ำแล้วคุณได้น้ำตาลเยอะๆและได้คาร์โบไฮเดรตเยอะๆเนี่ยมันจะมีอาการขึ้นมาได้นะต้องไปตรวจดูนะครับ ลักษณะนิสัยความชอบของพ่อแม่จะส่งไปถึงลูกหรือเปล่ามีส่วนได้ครับเกลือชมพูกินวันละ4ช้อนโต๊ะมีปัญหากับความดันและไตไหมครับมีครับปกติไม่ควรจะกินอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเกลือชมพูไม่ได้ช่วยอะไรเลยแล้วมันก็ไม่ได้แตกต่างจากเกลือธรรมดาปริมาณโซเดียมมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับการกินโซเดียมเนี่ยเกินวันละช้อนชา2ช้อนชาเนี่ยถือว่ามันสูงเกินอยู่แล้วเราต้องกินลดลงมานะครับยกเว้นคนที่ออกกำลังกายจนกระทั่งเหงื่อออกเยอะๆคุณอาจจะกินเกลือมากกว่าปกติได้นะครับติดโควิด7วันไม่มีไข้ไออยู่บ้างเหนื่อยมีอากาศลงปอดไหมครับไม่ค่อยมีแล้วครับ อืมหมอเราว่าที่หมอทุกท่านที่เข้ามาฟังพร้อมคนไข้นั่นแหละครับเนาะเป็น MS อยากถามว่ามีถ้าทำ Rituxan Infusion เป็นเวลาหลายปีจะ have problem with immune system หรือเปล่ามีอยู่แล้วสิครับนะ Rituximab เนี่ยมันเป็น anti cluster differentiation ตัวที่20ทำให้ B เซลล์ของเราลดลงแล้ว B เซลล์ของเราเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เอาไว้สร้างไปกลายไปเป็นเซลล์ซึ่งปล่อยแอนติบอดีออกมานั่นหมายความว่าคุณจะไม่ตอบสนองต่อการฉีดวัคซีนคุณจะติดโรคอะไรก็ได้ที่มันต้องใช้แอนติบอดีเยอะๆได้นะครับต้องระวังตรงนี้รอยแตกตามผิวหนังเกิดจากความอ้วนแก้ยังไงครับอันนี้แก้ไม่ได้ครับไม่มีวิธีเลยจริงๆบอกตรงๆเลยนะต่อให้คุณไปหาหมอมันก็ไม่หายครับ แม่เป็นความดันสูงเกิดจากอาหารเสริมอะไรช่วยบ้างอาหารเสริมไม่ช่วยครับคุณต้องลดอาหารที่มีโซเดียมลงนะครับเวลาเราเป็นโรคอะไรไม่ใช่เอาอะไรเพิ่มเข้าไปในร่างกายแต่เราต้องดูว่าเราต้องเอาอะไรออกไปจากร่างกายอาหารที่คุณกินคุณทำเองหรือเปล่ามีโซเดียมไหมคุณปรุงหรือเปล่าถ้าปรุงแน่นอนต้องแก้ไขกำลังกายออกหรือยังถ้ายังไม่ออกไปทำเสียนะครับโซเดมินกินวันละ3เม็ดเป็นอะไรไหมครับอืมเป็นเหมือนกันนะมันได้โซเดียมเกินนะครับแล้วจริงๆโซเดมินไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะบอกไว้ก่อนนะครับ คนที่มีการอักเสบของกล้ามเนื้ออยู่แล้วเวลามีประจำเดือนมดลูกหดตัวบีบตัวเอ่อ
เลยปวดตรงที่มันผ่าโอเคนั่นครับโอเมกา3ทานทุกวันดีหรือเปล่าไม่ได้จำเป็นครับใจสั่นแปลกๆแรงมากเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าก็เป็นได้ครับอาหารเป็นพิษหายแล้วแต่ตอนนี้แสบกระเพาะอาหารครับกินอาหารอ่อนก่อนครับชอบทานของดิบยาถ่ายพยาธิทุกๆ4 เดือนยาถ่ายพยาธิอันตรายมีผลข้างเคียงอะไรต่อร่างกายไหมไม่มีครับถ้าเกิดกินแบบนั้นนะครับมีอาการเดินไม่นานแล้วปวดขามากต้องอยู่นิ่งๆอยู่ตลอดอันนี้ต้องไปตรวจแล้วนะครับไม่สามารถตอบได้ว่ามันเป็นอะไรนะ ถ้าเกิดเดินไม่นานแล้วปวดขามากๆเนี่ยก็ต้องลองดูว่าคุณเป็นภาวะหนึ่งเรียกว่า claudication ซึ่งมีเส้นเลือดมันอุดตันไปหรือเปล่าแต่ถ้ามันมีเส้นเลือดอุดตันในคนที่อายุ19เนี่ยอันตรายมากเพราะว่ามันแปลว่าคุณต้องมีโรคอย่างอื่นซ่อนอยู่ในร่างกายแล้วเราหามันไม่เจอนี่แหละหรือว่าบางคนมีกล้ามเนื้ออักเสบอันนี้ก็ต้องไปตรวจเพราะว่ามีโรคที่ทำให้กล้ามเนื้ออักเสบบางคนมีโรคไทรอยด์ที่ทำให้กล้ามเนื้ออักเสบก็มีนะครับดังนั้นต้องไปหาดูนะครับว่าเป็นอะไรอืมแล้ววิตามินดีจากแดดได้ยังไงเหรอ แดดไม่ได้ทำให้คุณมีวิตามินดีมันทำให้คุณสร้างวิตามินดีขึ้นมาครับขี้หลงขี้ลืมในผู้สูงอายุคุณทานยาเสริมอะไรยาไม่มีอะไรที่ทำให้ผู้สูงอายุมีความจำดีขึ้นมาได้เลยครับดังนั้นหลงลืมเนี่ยไม่สามารถแก้ไขได้สักอย่างไม่มียาที่คุณกินเข้าไปแล้วความจำดีขึ้นในโลกนี้ที่คุณทำได้คุณควรจะต้องทำการย้ำเตือนคนเหล่านี้บ่อยๆนะครับให้เขามีกิจกรรมเยอะๆมีปฏิสัมพันธ์กับคนเยอะๆมันถึงจะช่วยชะลอความจำเสื่อมของเขาได้นะครับ แฟนสมาธิสั้นแต่ไม่ยอมไปหาหมอให้ทานอาหารหรือยาเองได้ไหมครับอาหารไม่ได้ช่วยและยาก็ไม่ได้ช่วยด้วยถ้าเกิดว่าสมาธิสั้นมันจำเป็นจะต้องถามคุณหมอครับยามันไม่มีตัวไหนที่เราสามารถสั่งได้โดยที่ไม่มีใบสั่งแพทย์ครับ Temozolomide Temozolomide นี่มันก็น่าจะเป็นยาในกลุ่มที่เป็นเขาเรียกว่า carbonic anhydrase inhibitor เป็นยาขับปัสสาวะชนิดหนึ่ง มันสามารถช่วยในแง่ของอ่าต้อหินได้ แต่ผมก็ไม่เคยใช้ยาตัวนี้ด้วยตัวเองเหมือนกัน ผมไม่แน่ใจว่า Temozolomide เนี่ยมันมันเอาไว้ทำอะไรกันแน่ในกรณีของคุณเนาะงั้นต้องไปลองดูหน่อยนะครับ คือยาในกลุ่ม carbonic anhydrase inhibitor เนี่ยกินแล้วบางคนจะมีเลือดเป็นกรดได้มากขึ้นนะครับมันทำให้ไตของเราเก็บกรดไว้แล้วมันก็เป็นยาที่ขับปัสสาวะอ่อนๆด้วยนะครับดังนั้นก็จะมีผลตรงนี้แล้วก็ลดความดันในลูกตาได้ที่สำคัญมันใช้ในกรณีที่เราขึ้นที่สูงนะครับเพื่อป้องกันความเจ็บป่วยจากอ่าการที่ความกดอากาศมันลดลงนะครับอย่างเดียวกับ Acetazolamide นี่แหละนะครับ อาหารสิวผดแนะนำยาอะไรดีแนะนำว่าไปหาคุณหมอผิวหนังก่อนเลยนะครับใช้กรอบแว่นตายี่ห้ออะไรใช้กรอบแว่นตายี่ห้อ Ditta นะครับ37ประจำเดือนมาเดือนละ1-2วันเวลาเป็นแล้วจะปวดปกปกติได้เปล่าปกติได้ครับมือโดนน้ำแล้วเปื่อยง่ายไม่เคยเป็นจนเจ็บขนาดนี้มาก่อนอันนี้ผมว่าต้องไปหาหมอแล้วนะเพราะว่าบางทีมันไม่ควรจะเจ็บถ้ามันเปื่อยเฉยๆเนี่ยโอเคนะครับแต่ถ้ามันเจ็บเลยเนี่ยมันจะต้องมีอย่างอื่นเช่นคุณมีโรคเส้นเลือดมันหดเกร็งเวลาโดนความเย็นหรือเปล่าที่ว่าเราเรียกว่า Raynaud phenomenon พวกนี้จะเจ็บได้นะครับแต่ถ้ามันเหี่ยวเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกันนะครับ ยาดมส่งผลในระยะยาวหรือเปล่าไปฟังคลิปเรื่องยาดมนะครับผมเคยทำไปแล้วนะครับปากแห้งแตกตลอดเวลาเลยขาดวิตามินอะไรไม่ได้ขาดวิตามินอะไรนะครับส่วนใหญ่เป็นจากการที่คุณไม่ได้ทำคุณกินน้ำไม่พอหรือไม่งั้นก็เอาลิ้นเลียปากอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็พวกนี้ต้องแก้ไขก่อนมันไม่ได้ขาดวิตามินนะครับตื่นนอนนิ้วมือตึงงอไม่ได้ฮะพอสายๆก็เป็นปกติเพราะอะไรอันอย่างเงี้ยต้องรีบไปตรวจเลยเพราะว่ามันจะมีโรคบางโรคนะครับที่เป็นแบบนี้โดยเฉพาะโรคเกี่ยวข้องกับภูมิต้านทานผิดปกตินะครับ เราจะเรียกว่า morning stiffness นะครับคนเส้นตึงยืดเหยียดได้ไม่มากสามารถแบ่งเวลาฝึกได้บ่อยแค่ไหนไม่หนักเกินไปฝึกได้ทุกวันครับทอรีนควบคู่ไปด้วยหรือเปล่าได้ครับแต่ทอรีนไม่ได้ช่วยทำให้คุณยืดเหยียดอะไรได้หรอกนะครับตัดท่อนดีทิ้งมาเป็น1 ปีต้องติดตามอะไรบ้างไม่มีอะไรต้องติดตามแล้วครับไอมาตั้งแต่ต้นปียังไม่หายนี่ต้องไปหาหมอซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วครับไม่สามารถตอบได้ว่าทำยังไงนะครับเอ่อมะเร็งในโพรงจมูก
ถ้าเสียชีวิตขึ้นมาเป็นเพราะไม่สามารถหายใจได้หรือเปล่าครับอ่าบางไม่ใช่ครับส่วนใหญ่มันเป็นเพราะมะเร็งกระจายไปตามอวัยวะต่างๆที่ทำให้เสียชีวิตได้ครับ20 ปีเสียชีวิตจากการนอนไหลตายเส้นเลือดตีบเกี่ยวมาพฤติกรรมการใช้ชีวิตหรือเปล่ามีส่วนได้หรือบางทีมันก็เป็นจากอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับไม่สามารถตอบได้ออกกำลังกายด้วยเวตเทรนนิงเกือบทุกวัน Lean มากตรวจ LDL สูงมากมันเกิดจากอะไรพันธุกรรมครับ ถ้าเราควบคุมอาหารแล้วนะพันธุกรรมล้วนๆเลยเหงื่อออกมากบ่อยๆนอนหลับทั้งที่เปิดแอร์ไม่ร้อนแบบนี้ผิดปกติไหมครับไม่ได้ผิดปกติอะไรครับแต่ถ้ามันเป็นมาแล้วมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยเช่นน้ำหนักลดอันนี้ผิดปกติแต่ถ้าเหงื่อออกอย่างเดียวโดยไม่มีอาการอะไรอย่างอื่นนะต้องไปดูอาหารที่กินเข้าไปอาหารบางอย่างทำให้เหงื่อออกกลางคืนโดยเฉพาะพริกไทยของเผ็ดแล้วก็การกินอาหารที่เกินไปบางคนกรดไหลย้อนเวลากลางคืนก็ Delay onset muscle soreness หรือ myalgia เป็นอาการที่ปวดทุกครั้งหลังออกกำลังกายไม่ได้จำเป็นครับไม่ปวดกล้ามเนื้อก็สร้างได้นะครับปกตินอนกลางคืนวันละ6ชั่วโมงนอนไวก็ตื่นไวพอหลังอาหารชอบนั่งหลับเองแบบนี้สลบต้องแก้ไขไหมครับควรครับโรค panic เคยพูดไปแล้วครับเพิ่งจากโรงพยาบาลผ่าตัด2กล้องเอ็นข้อศอกฉีกก็หายไวๆแล้วกันนะครับไอซ์โฮคัมตัดสินใจใส่ ACD ดีแล้วครับ pacemaker lead pacemaker ไม่ต้องใส่สาย lead เข้าไปวางในห้องหัวใจก็ดีแล้วครับ ช่วงไข่ตกมีเอสโตรเจนพีกสุดแต่ทำไมช่วงมีประจำเดือนถึงบวมน้ำกว่าช่วงไข่ตกอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับ30อาหารเสริมคุณที่ทานมีอะไรบ้างไม่ควรครับควรจะกินอาหารปกตินี่แหละครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเราทำไมไม่เคยถามว่าในวัยไหนเนี่ยอาหารอะไรที่จำเป็นจะต้องกินมีแต่คนไปพยายามจะเอาวัยนี้อาหารเสริมต้องเป็นอะไร50ปีต้องกินอะไรเสริมคุณต้องมาเจาะจงว่าอาหารปกติของคุณเนี่ยมันดีหรือยังต่างหากนะครับ ถึงจะค่อยไปสนใจว่าอาหารเสริมอะไร เพราะว่าการที่เรากินอาหารที่มันไม่ครบเนี่ยนั่นแหละถึงจะไปเป็นตัวบอกว่าเราควรจะต้องกินอะไรเสริมเข้าไปแล้วถ้าเรากินอะไรเกินเราต้องเอาอะไรออกไม่ใช่กินเสริมเข้าไปอีกนะครับถ้าเรากินอันนี้เกินแล้วบอกว่าเฮ้ยเราต้องไปกินอะไรเกินเรากินตัวนี้เกินเราต้องไปกินอะไรเสริมเข้าไปอีกเพื่อจะแก้ผลของสิ่งที่ควรกินเกินมันไม่ได้ครับต้องตัดออกถึงจะดีนะครับความชื้นสัมพันธ์มีผลต่อการนอนไหมครับมีได้ครับ ผิดปกติหรือเปล่าที่เราจำได้มีแสงสว่างออกมาตอนที่เราเกิดไม่ผิดปกติครับข้อเข่าอักเสบดื่มมะนาวได้ครับแต่มันไม่หายหรอกครับนะเบาหวานตัวลงไตดูแลอย่างไรคุมเบาหวานให้ได้100%เปอร์เซ็นต์เต็มเสียก่อนเลยอาหารทำเองทุกมื้อนะครับแล้วก็ไม่ต้องปรุงอะไรนะครับโดยเฉพาะจำไว้นะไม่ต้องปรุงอะไรทำอาหารเองทุกมื้อเนื้อก็ต้องเป็นเนื้อที่มันมาสดๆนะครับผักปลาสดๆไม่ใช่เอาไปเอาที่เขาทำมานะครับพวกนั้นมันดูแลตัวเองไม่ได้ กินน้ำอย่างน้อยก็วันละ2-3ลิตรนะครับนี่เลยยาอย่าไปหามากินเองไม่ว่ายาอะไรก็แล้วแต่สมุนไพรก็ไม่ต้องกินด้วยเพราะว่ามันมีหลายอย่างอาจจะมีปัญหาต่อไตได้นะครับออกกำลังกายไม่ควรออกดึกแค่ไหนถ้าคุณนอนหลับได้เป็นปกติออกยังไงก็ได้ครับแต่คุณนอนหลับไม่ปกติเนี่ยภายใน3 ชั่วโมงก่อนที่คุณจะนอนเนี่ยอย่าไปออกกำลังกายนะครับกินขนมหวานช็อกโกแลตประมาณ4-5 วันหลังจากนั้นมีสิวรอบปากจริงหรือเปล่าไม่จริงครับผมกินยังไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย วิตามินบีกินแล้วรู้สึกคลื่นไส้เกิดจากอะไรหรือควรหยุดทานหรือเปล่าอันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับวิตามินบีนะน่าจะเกี่ยวกับสารที่อยู่ในวิตามินตัวนั้นนะครับถ้าเป็นผมนะกินแล้วคลื่นไส้จะกินมันทำไมก็หยุดกินไปดีกว่าเพราะมันไม่ต้องกินต้องกินตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับลินสีดวงภายนอกสามารถใช้ยาทาได้ไหมครับได้ครับกระดูกอ่อนไปในหูขวาหนาขึ้นไม่หยุดปกติไม่ปกติไม่ปกติสิครับนะควรหาหมอกระดูกหมอเฉพาะทางหูหมอทางหูครับ หายไม่สบายยังมีเสมหะขับไม่ออกมันไหลกลับรู้สึกแน่นหน้าอกจำเป็นต้องไปหาหมอไหมกินยาละลายเสมหะก่อนเลยอันดับแรกแล้วก็กินน้ำวันละ2-3ลิตรเพื่อให้เสมหะมันนิ่มลงเราจะได้ไอมันออกมาได้นะครับถ้าไม่หายอันนั้นถึงไปตรวจนะครับลดน้ำหนักยากมากๆปกติผมไม่ได้ดูค่า TDEE เลยครับตรวจฮอร์โมนตรวจอะไรไม่ต้องตรวจอะไรทั้งสิ้นนะครับผู้หญิงเนี่ยถ้าลดน้ำหนักยากมากๆเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องดูก็คือคุณมีภาวะถุงน้ำรังไข่เกิน PCOS หรือเปล่าถ้ามีไปฟังคลิปเรื่อง PCOS ของผมนะครับเล่ารายละเอียดไว้อยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณไม่เจอภาวะถุงน้ำรังไข่สูงนะที่เหลือเลยนะมันต้องไปดูเลยว่าการใช้ชีวิตของคุณเนี่ยคุณกินอะไรเข้าไปบ้างนะครับยิ่งกินเยอะมันยิ่งเป็นนะครับแล้วก็โรคไฮโปไทรอยด์ที่ทำให้น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นนะครับกินยาเรื่องกินกระเทียมสดชาเขียวได้ไหมครับได้ครับแต่มันไม่ช่วยอะไรนะครับงอกทั้งหัวตั้งแต่เด็กเป็นเพราะเรื่อง
เกิดเรื่องร้ายจนกระทบจิตใจเป็นไปได้ครับไม่ได้ครับยาลดไขมันสเตตินถ้าเราไม่อยากกินแล้วเราไม่กินมันจะเกิดอะไรได้บ้างครับก็จะมีไขมันที่มันสูงขึ้นมาได้แล้วไขมันที่สูงก็สามารถไปอุดตันเส้นเลือดที่หัวใจที่สมองแล้วก็เส้นเลือดใหญ่ของเราได้ครับแล้วถ้ามันอุดตันแล้วการที่จะทำให้มันหายไปไม่สามารถทำได้ครับอายุ20ผมบางขึ้นเรื่อยๆควรใช้ยาอะไรไปหาหมอเรื่องผิวโรคผิวหนังที่เขาดูแลเรื่องผมก่อนผมเคยทำคลิปเรื่องนี้ไปแล้วนะครับให้ลองไปฟังคลิปนั้นดูอาจจะเป็นพวก Finasteride Minoxidil Topical ก็ได้นะครับ มีวิธีป้องกันไม่ให้เป็นซีสต์ไหมครับไม่มีครับอายุใกล้จะ70แล้วออกกำลังกายด้วยการตีปิงปองเองอันนี้ก็ดีนะครับคิดยังไงกับ Tics นะครับคิดว่ามันเป็นโรคชนิดหนึ่งครับเวลานั่งชาขาเดียวเป็นอะไรครับมีการกดทับเส้นประสาทของขาข้างนั้นครับแต่กดทับด้วยอะไรนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันครับโดยเฉพาะบางคนอาจจะมีกดทับตรงก้นกดทับโดยการที่เรานั่งไขว่ห้างอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นตั้งแต่อายุ10ตอนนี้17ทำในทำในได้แล้วครับทำในได้แล้วก็ดีแล้วครับ ถ้าทำนอกได้ก็ยิ่งดีใหญ่นะฮะแคลเซียมสกอร์เชื่อถือได้กี่เปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยน่าเชื่อถือปกติผมไม่ได้ตรวจแคลเซียมสกอร์นะแคลเซียมสกอร์ลูกผมจะใช้ในการตรวจว่าถ้าทุกอย่างเป็นปกติแล้วเราสงสัยว่าอาจจะมีความเสี่ยงเหลืออยู่ได้เช่นประวัติในครอบครัวมันเสี่ยงนะแต่ว่าตรวจทุกอย่างของเราปกติอันนี้ผมจะตรวจแคลเซียมสกอร์แต่ถ้าอยู่ๆจะให้ไปตรวจเลยอันนี้ไม่ตรวจนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าแคลเซียมสกอร์สูงเนี่ยวิธีในการดูแลรักษามันคือ Lifestyle Modification ออกกำลังกายสม่ำเสมอกินอาหารให้มันสมดุลนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอไม่เครียดถ้ามีไขมันก็ลดไขมันลงมาถ้ามีเบาหวานก็ลดเบาหวานลงมาความดันสูงก็ลดความดันสูงลงมาเป็นโรคไตก็รักษาโรคไตให้ดีทำได้แค่นั้นมันไม่มียาอะไรไปลดแคลเซียมถ้าใครไปฟังจากที่ไหนมาแล้วเราก็บอกว่ากินยาตัวนี้สิกินสมุนไพรตัวนี้สิแล้วแคลเซียมเนี่ยมันเกาะเนี่ยมันจะหายไปอันเนี้ยโดนหลอกแน่นอนนะครับดังนั้นสำหรับผมไม่ค่อยส่งตรวจแคลเซียมสกอร์เท่าไรนะ เกาะของกีตาร์แล้วเลนส์ของอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับน่าจะเลนส์ของมันเนี่ยแหละนะครับอืมวิตามินซีควรกินตอนท้องว่างหรือกินพร้อมมื้ออาหารกินตอนมื้ออาหารครับไม่งั้นมันจะแสบท้องได้ในบางคนนะครับนัดมา2ครั้งเหมือนว่าให้ยาไม่ตรงกับอาการไอไม่หายแต่ถ้าใส่แมสอาการลดลงก็แปลว่าคุณอาจจะไปเจอฝุ่นก็ได้นะครับหรือไม่ก็คอแห้งมากๆก็จะเป็นแบบนั้นได้นะนัดพ่อโรคสมองบอกว่าทำ CT scan หมอบอกว่าไม่พบอะไรแต่ยังไม่ให้ยาเลยหมอบอกว่ายาที่หมอหัวใจให้ครอบคลุมแล้วนัดอีก3เดือนมาทำ MRI อีกทีก็ดีแล้วครับ น้ำในหูไม่เท่ากันมีคลิปไหมครับปกติน้ำในหูไม่เท่ากันน่ะมันไม่น่าใช่หรอกน่าจะเป็นหินในหูมันหลุดออกไปอยู่ที่อื่นมากกว่าเพราะถ้าน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยวิธีการแก้ไขคือกินยาขับปัสสาวะครับถึงจะหายนะแต่ถ้าเวียนหัวจากการที่หินมันไม่อยู่ในที่ปกติเนี่ยพวกนั้นต้องไปทำการกายภาพซึ่งต้องถามหมอหูนะครับเขาจะสอนให้ได้นะครับออกกำลังกายหนักแต่กินโปรตีนไม่พอจะส่งผลเสียอะไรไหมครับกล้ามเนื้อสลายครับทาน NMD เห็นผลหรือเปล่าไม่ได้เห็นอะไรครับ ลมชักถ้าไม่ได้มาจากกรรมพันธุ์มีสิ่งใดทำให้เกิดได้มีโอกาสหายขาดไหมครับมีทั้งหายขาดแล้วก็ไม่หายขาดครับถ้าไม่ได้เป็นจากกรรมพันธุ์ก็จะเป็นจากความผิดปกติของสมองของตัวเองก็ได้ครับเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ถ้ามันไปเจริญที่อื่นเช่นลำไส้ทำไมมันถึงปวดไม่พร้อมกับรอบเดือนมันปวดพร้อมกับรอบเดือนนะครับมันต้องปวดพร้อมกับรอบเดือนนะถ้ามันปวดนอกเหนือรอบเดือนก็คือมันอาจจะไปอุดตันลำไส้อย่างเงี้ยมีความเกี่ยวข้องกันก็ได้นะครับ กาแฟดำร้อนหรือเย็นเลยดีกว่ากัน คุณชอบแบบไหน ถ้าคุณชอบแบบร้อนแบบเย็นก็ไม่ดีนะครับ ถ้าคุณชอบแบบเย็นแบบร้อนก็ไม่ดีง่ายๆนะครับไมเกรนถ้ากิน Café Oat ดีขึ้นหายปวดก็แล้วแต่ก็ดีนะครับเล็บเลือนทั้ง2มือเกิดจากอะไรมีโรคอะไรแฝงหรือเปล่าถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นคนสูบบุหรี่บ่อยกินฟักทองหรือพวกแครอทเยอะๆเนี่ยก็ต้องไปดูลักษณะของเล็บผิดรูปหรือเปล่าถ้าเล็บผิดรูปในบางคนเนี่ยมันก็อาจจะมีโรคหนึ่งที่ทำให้เรื่องของน้ำเหลืองเนี่ยหรือ lymph เนี่ยมันผิดปกติทำให้เล็บมีการเหลืองจริงๆมันชื่อโรคเล็บเหลืองเลยนะภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่า yellow nail syndrome นะครับโรคนี้เป็นโรคทางปอดเป็นโรคพันธุกรรมอย่างหนึ่ง yellow nail syndrome คือมีอ่าหลอดน้ำเหลืองเนี่ยผิดปกติแล้วมันจะออกอาการที่เล็บก่อนเล็บมันจะไม่ค่อยงอกมันจะไม่ค่อยอาการแรกที่คนไข้มาหาคือเล็บมันไม่ต้องตัดเท่าไร เฮ้ยเล็บมันไม่ค่อยยาวเท่าไรนะสักพักหนึ่งเล็บเริ่มผิดรูปหลังจากนั้นมันจะเริ่มเหลืองๆนะครับพวกนี้เนี่ยเราเจอว่ามันมีความสัมพันธ์กับโรคเรียกว่าหลอดลมโป่งพอง bronchiectasis ชนิดหนึ่งนะครับถ้าเจอก็ต้องไปตรวจหาโรคปอดร่วมด้วยนะครับเคยปวดหัวเวลาต้องใช้สมองทำงานไม่เคยครับอืดื่มน้ำอะไรกาแฟครับ
ถ้าอยากไปหาเปเปอร์มาอ่านเรื่องIFMCT oil หรือผลวิจัยต่างๆแนะนำที่ไหนน่าเชื่อถือได้ PubMed ครับแต่ว่าเวลาที่คุณอ่านไม่ว่ามันจะตีพิมพ์ในที่ไหนก็ตามคุณเชื่อถือไม่ได้จนกว่าคุณจะอ่านและตีความมันด้วยตัวเองแล้วคุณต้องเข้าใจว่าการทดลองพวกเนี้ยมันทำยังไงถ้าคุณอ่านแค่ผลการทดลองไม่มีอะไรที่น่าเชื่อถือได้สักอย่างครับคุณต้องเข้าใจงานวิจัยเช่นนั้นจริงๆเพราะว่าขนาดงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารที่โด่งดังที่สุดในโลกคือ Nature นะครับ Nature นี่คือสุดยอดของทั้งหมดแล้วมันยังมีงานวิจัยขยะอยู่ในนั้นเลย คุณคิดว่ามันจะตีพิมพ์ในงานวิจัยที่ดีๆมันต้องเป็นของดีใช่เปล่าไม่คุณต้องมาอ่านอีกทีหนึ่งนะครับอ่ากำลังออกซาวนาด้วยอินฟราเรดและออกกำลังกายเพื่อหวังเอาสุขภาพ7วันต่อสัปดาห์เพราะอาจจะลืมถ้าอบ4-6วันมีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับไม่มีครับกินน้ำไม่พอแล้วกันนะครับถ้าวันไหนที่เราเพลียเนี่ยอย่าไปซาวนานานนะครับเดี๋ยวไม่งั้นจะเหมือนคุณยายที่แกเสียชีวิตในห้องสตรีมนะครับระวังให้ดีๆนะครับติดนิสัยกินตอนดึกแล้วพยายามเปลี่ยนน้ำย่อยมาตอนนี้เป็นโรคกระเพาะพยายามเปลี่ยนยังไงน้ำย่อยลดลงมาค่อยๆเปลี่ยนเวลาสิครับแล้วก็กินอะไรที่มันอยู่ท้องหน่อยอย่าไปกินอะไรที่มันมีน้ำตาลสูงเพราะอย่างงั้นน่ะมันจะยิ่งหิวนะครับถ้าถุงน้ำไขสันหลั่งฮะไม่ใช่แล้วถ้าถุงน้ำหลั่งไข่สูงคืออะไรอะไม่รู้จักมีวิธีลดความอ้วนไหมครับกินถุงน้ำหลั่งไข่สูงไม่รู้จักโรคนี้เลยครับ คืออะไรคนเรามันมีถุงน้ำที่หลั่งออกมาเป็นไข่ด้วยเหรอไม่น่าใช่นะผมไม่รู้ว่าคุณหมายความว่าอะไรนะครับคุณ Rich นะครับมีวิธีลดความอ้วนไหมครับลดอาหารการกินก่อนแล้วครับเลือกอันที่มันแคลอรีต่ำก่อนนะฟัง Anti Aging บอกว่ากินวิตามิน K2 จะช่วยลดแคลเซียมไปเกาะหัวใจอันนี้ไม่ช่วยครับแต่ถ้าคุณอยากจะกินก็ได้ครับมันไม่สามารถทำให้แคลเซียมที่เกาะอยู่แล้วหายไปไหนได้นะแต่มันลดการที่แคลเซียมไปพอกเพิ่มถ้าคุณมีอยู่แล้วมันไม่ทำให้มันหายไปไหนครับ ดื่มเบียร์ non แอลกอฮอล์แล้วช่วยลดการกินแอลกอฮอล์ได้หรือเปล่าก็แล้วแต่คนครับบางคนมันก็อยากจะกินอยู่ดีนะครับ Taurine เราสามารถรับประทานได้วันละเท่าไรครับแล้วแต่ชอบเลยครับ5กรัม10กรัมก็สามารถทานได้ครับแคลเซียมจากหัวใจไปเกาะกระดูกไม่ทำให้เป็นแบบนั้นครับคุณต้องเข้าใจก่อนนะ K2 จริงๆคือมันจะทำหน้าที่ในการเอาแคลเซียมที่กำลังจะไปเกาะสักที่หนึ่งดึงไปเกาะที่กระดูกแต่มันไม่สามารถทำให้แคลเซียมที่เกาะอยู่กับที่แล้วออกมาแล้วไปแปะไว้ที่กระดูกได้ครับเข้าใจตรงนี้ก่อนนะมันไม่ใช่อย่างเดียวกันนะครับดังนั้นอย่าไปเข้าใจผิดว่าโอ้ถ้าเกิดเรามีแคลเซียมเกาะที่หลอดเลือดหัวใจเนี่ยมันจะไปดึงออกมาแล้วหลังจากนั้นเอาไปแปะที่กระดูกอันเนี้ยมั่วชัดเจนเลยผมเคยทำเรื่องนี้ไปแล้วนะครับเรื่องของวิตามิน K2 นะครับ D3 K2 ลองไปฟังในคลิปนั้นดูแล้วผมก็มีงานวิจัยให้คุณไปอ่านตามได้ด้วยนะครับไอศกรีมเมื่อกินหลังมื้ออาหารปิดท้ายมันจะชะลอการดูดซึมก็ไม่ค่อยใช่หรอกครับนะเจาะเลือดแล้วค่า SGAT สูงบอกได้เลยไหมว่าเป็นไขมันพอกกับไม่ได้ครับต้องไปตรวจเพิ่มนะครับเอ่อ Tennis Elbow ทำกายภาพ2เดือนไม่หายไปหาหมอใหม่เลยครับวิดีโอสอนงานเปเปอร์ด้วยตัวเองขี้เกียจนะครับมันน่าจะยากนะตาเหลืองมากกินอะไรช่วยได้ครับไม่มีตัวไหนช่วยได้ครับต้องไปหาเหตุผลที่ตาเหลืองซึ่งเมื่อกี้มีคนถามเรื่องตาเหลืองไปแล้วว่าทำไมถึงตาเหลืองได้บ้างคุณต้องไปตรวจเพราะว่ามันมีหลายสาเหตุนะครับที่ทำให้ตาเหลืองนะครับท้องอืดมีลมเยอะเกิดจากอะไรได้บ้างครับเกิดจากอาหารที่มันมีลมนี่แหละครับพวกผักบางอย่างก็จะอืดนะครับถ้าคนไหนท้องผูกมันก็อืดได้นะครับนี่เลยกิน Whey โปรตีนเยอะทำให้ค่าไตสูงขึ้นไหมไม่ครับ ก่อนหน้านี้มีคนเข้ามาชมไลฟ์เกินพันไปแล้วปกติเขาเข้ามาแล้วก็ออกไปนะครับเป็นธรรมดานะครับอืมผู้สูงอายุที่ใส่สายยางให้อาหารทางจมูกหลังใส่ไปผ่าตัดลิ้นหัวใจมีการประเมินอย่างไรในการถอดสายยางออกถ้ากินได้เป็นปกตินะครับข้อแรกคุณต้องกินเองได้ปกติโดยไม่สำลักเสียก่อนแล้วข้อที่2กินแล้วก็ต้องกินได้เพียงพอมากเพียงพอด้วยนะครับถ้าทำได้ดังนี้แล้วคงที่อยู่ระยะเวลานานๆเราก็ถอดนะครับแต่ถ้าไม่ได้ดังนี้ก็ไม่ได้ครับ ฟังเพลงพร้อมกับเรียนหนังสือมีผลกับประสิทธิภาพการเรียนรู้หรือเปล่าบางคนก็มีบางคนก็ไม่มีครับ72ปีไม่ยอมเดินไปไหนเลยบอกลูกให้ขยับตัวบ้างก็ไม่เอาถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆจะเกิดอะไรขึ้นกับแม่บ้างแกก็จะแย่ลงความจำก็จะเสื่อมนะครับร่างกายก็จะถดถอยนะ
แล้วก็สุดท้ายก็จะไม่ยอมทำอะไรนั่งอยู่กับที่นะอันนั้นคือสิ่งที่จะเป็นนะครับเป็นภูมิแพ้ไปหาหมอจมูกมารักษารูปแบบเดินได้ Avamys ได้ยาแก้แพ้ Cetirizine Sudo 30 เม็ดแน่นจมูกยังไม่หายเลยผมว่าอย่างงี้ต้องกลับไปหาใหม่แล้วครับนะต้องกลับไปหาใหม่แล้วเพราะว่ามันไม่อยู่นะครับบางทีอาจจะต้องทำการล้างไซนัสด้วยตัวเองหรือบางครั้งก็ต้องเข้าไปข้างในแล้วต้องไปผ่าตัดนะครับดังนั้นต้องไปปรึกษาคุณหมอเขาดูนะครับว่าคุณมีเหตุผลอะไรอย่างอื่นที่ทำให้ไม่ดีขึ้นนะครับ Plant Style ดีจริงหรือเปล่าไม่ได้ดีจริงขนาดนั้นหรอกครับ Skincare Routine ขิงไม่มีครับมีแล้วก็ถามไม่ได้ด้วยเพราะว่าผมเอาไว้ในช่อง Member อย่างเดียวนะครับกาแฟไม่ควรทานหลังมื้ออาหารไม่จริงครับทานตอนไหนก็ได้ครับโอเคตอบคำถามหมดแล้ววันนี้ก็เกือบ3ชั่วโมงเลยเราไปดีกว่างั้นวันนี้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเรามากันใหม่เราปล่อยแสงซึ่งเราชอบอันนี้มากอยู่นะครับเรื่องอื่นเราก็ถ้าสงสัยอะไรก็ไปถามตามคลิปแต่ละอันที่ผมเคยทำไปแล้วแล้วกันนะครับว่าคลิปนั้นมันคืออะไรนะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ